นามัตถุรัตนตยัสสะขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยกราบถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการกราบขอโอกาสพระครูวิสิตกิจจาธรที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลอู่ทองเจ้าอาวาสวัดท่าพระยาจากขอนมัสการเพื่อนสหธรรมิกปันเตอาวุโสทุกรูปและสวัสดีน้องสมณเณรเจริญพรโยมพ่อโยมแม่โยมปู่โยมย่าโยมตาโยมยายโยมลุงโยมป้าโยมน้าโยมอาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาผู้ฟังผู้ชมทุกท่านขณะนี้ท่านกำลังรับฟังและรับชมรายการธรรมะสำเนียงเสียงเนอดำเนินรายการสดโดยอาตมภาพพระสรายุทธสิริสาโรพระลูกวัดท่าพระยาจากผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเผยแพร่พระพุทธศาสนาคลื่นสาธุเรดิโอ FM 101 เมกะเฮิรตซ์ประเภทบริการสาธารณะออกอากาศส่งกระจายเสียงจากวัดท่าพระยาจากหรือว่าวัดช่องลมบ้านท่าพระหมู่ที่12ตำบลอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีรหัสไปรษณีย์72160หมายเลขโทรศัพท์062-5959123พร้อมกันนั้นยังได้เชื่อมโยงสัญญาณไปยังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาในกำกับของมหาเถรสมาคมหลายคลื่นความถี่ด้วยกันและสถานีวิทยุกระจายเสียงภาคีเครือข่ายร่วมกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาหลายคลื่นความถี่ที่ท่านได้สดับรับฟังอยู่ต้องกราบขอบคุญขอบคุณครูบาอาจารย์ผู้อำนวยการผู้บริหารสถานีทุกรูปทุกท่านมาณโอกาสนี้และเจริญพรอนุโมทนาบุญญาติโยมผู้อำนวยการผู้บริหารสถานีตลอดถึงเจ้าหน้าที่เทคนิคประจำสถานีทุกคลื่นความถี่นอกจากถ่ายทอดไปยังสถานีวิทยุกระจายเสียงในภาค FM ออกอากาศแล้วก็ยังถ่ายทอดไปยังสื่อออนไลน์โซเชียลมีเดียหลายแพลตฟอร์มด้วยกันสีฟ้าสีแดงสีเขียวสีชมพูสีเหลืองสีน้ำเงินสีม่วงหลากหลายช่องทางหลายแพลตฟอร์มก็มีทั้งของสาธุเรดิโอวัดท่าพระยาจากพระสรายุทธแล้วก็ยังมีของครูบาอาจารย์และศูนย์ปฏิบัติธรรมสำนักปฏิบัติธรรมต่างๆได้ร่วมด้วยช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาสิ่งละอันพันละน้อยอันยังก่อให้เกิดสติปัญญาให้กับผู้ชมผู้ฟังไปทั่วโลกก็ยังเป็นช่องทางในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาพบกับรายการธรรมะสำเนียงเสียงเนอได้เป็นประจำทุกวันตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึงเวลา 15 นาฬิกาที่ประเทศไทยหรือเราเรียกกันว่าบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมงที่ประเทศอังกฤษยามเช้า 8 นาฬิกายุโรป9 นาฬิกาที่ตะวันออกกลางอิสราเอล 10 นาฬิกาแล้วก็มาทางเอเชียประเทศญี่ปุ่น 16 นาฬิกาพบกันวันนี้อีกเช่นเคยตรงกับวันขึ้น1ค่ำเดือน9ปีมะเมียวันศุกร์ที่14สิงหาคมพุทธศักราช2569นะวางเว้นการเข้ามาดำเนินรายการสด3วันติดต่อเนื่องกันท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็คงจะสงสัยใครรู้หายไปไหนมาก็ในวันที่11ติดศาสนกิจเทศงานชาปนกิจศพก็รวมงานชาปนกิจศพที่วัดท่าพระยาจากวัดช่องลมวันที่12ไปงานชาปนกิจศพขออภัยชาปนกิจศพโยมญาติโยมนู้นเลยที่จังหวัดพิจิตรไปเช้ากลับมาตอนค่ำๆเลยแม่สะอาดเฉลยไต่โยมมารดาของโยมนานิดก็ทำรถช่องบุญเลิศรถช่องไทยอยู่นี่แหละ
ตลาดอู่ทองนี่แหละชาวอู่ทองก็ไปกันเยอะนี่ก็เลยเรียกว่าได้ไปงานฌาปนกิจศพโยมญาติ1วันในวันที่12ซึ่งเป็นวันแม่แห่งชาตินะก็ไม่ได้ไปเยี่ยมโยมแม่วันนั้นแล้วก็ไม่ได้ไปเยี่ยมโยมพ่อนี่หลายวันแล้วนะยังไม่ได้ไปเยี่ยมเลยนอนฟังวิทยุไปก่อน ดูแต่กล้องวงจรปิดนะไม่ได้เยี่ยมไม่ได้คุยแล้วก็นะเมื่อวานก็เป็นวันพระวันอุโบสถนะลงสังฆกรรมอุโบสถนะแสดงหรือว่าสวดนะพระปาติโมกข์คนโบราณเขาบอกว่าปั้นปาติโมกข์นะอาตมาก็เป็นองค์สวดองค์แสดงองค์ปั้นตามที่เขาพูดกันนะก็เลย3วันติดต่อเนื่องวางเว้นรายการหนึ่งก็มาชี้แจงแถลงไขกันก็กลับเข้ามาดำเนินรายการในวันนี้เจริญพรท่านผู้ฟังนะที่ติดตามรับฟังทุกคลื่นความถี่ก่อนอื่นก็กราบถวายความเคารพนะนมัสการพระอาจารย์พระครูเกษมพิโสพลผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพิโสภารามผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงวัดพิโสภาราม FM 102.75 เมกะเฮิรตซ์วัดพิโสภารามตั้งอยู่ที่บ้านแกงตำบลแกงเหนืออำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้ท่านพระครูท่านไปกิจเกี่ยวกับสถานีวิทยุกระจายเสียงเรื่องใบอนุญาตตั้งสถานีใบอนุญาตใช้เครื่องส่งวิทยุคมนาคมที่ประจำสถานีซึ่งต้องไปรับที่กสทช.เขตที่ตัวอำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งห่างจากที่วัดพิโสภาราม100 กิโลเมตรนะโดยประมาณท่านก็ไปตั้งแต่เช้านะตอนนี้ก็น่าจะกลับมาถึงวัดพิโสภารามแล้วขอบพระคุณครับที่เมตตาเข้ามาทักทายก่อนจะเข้ารับฟังเนื้อหาสาระก็มาเจริญพรต้อนรับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังทางสื่อออนไลน์โซเชียลมีเดียเพราะสามารถเห็นข้อความได้ก็จะได้ช่วยกันกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเรียกว่าไปทั่วโลกเลยนะโยมเชียงใหม่สี่เฮรานี่ทราบว่าอยู่ที่กำแพงแสนนมัสการครับพระอธิการสุรชาติกิติปาโลเจ้าวาดวัดถ้ำตะเพียนทองนะที่จังหวัดลพบุรีนะก็มาทักทายด้วยนะอนุโมทนาครับได้บุญร่วมกันโยมน้อยมลฤดีมาลุนมาแล้วจากอิสราเอล10 นาฬิกากว่านะโดยประมาณโยมแม่อุ่นเรือนโมมะเกลืออยู่ทางนู้นหนองบัวลำพูจังหวัดเลยปัณณวัฒน์อยู่กับความจริงเมืองแก้วเพชรลักษณ์อันนี้ก็เป็นชื่อถ้าเป็นครูบาอาจารย์ก็นมัสการนะครับ ได้เข้ามาสาธุด้วยโยมยายบุญส่งพุ่มพันวงศ์อู่ทองก็อนุญาตทักทายอย่างรวดเร็วนะเดี๋ยววันนี้มีเนื้อหาสาระค่อนข้างยาวนะได้เตรียมไปอ่านนะพระไตรปิฎกแล้วก็อรรถกถามาในเรื่องของอุโบสถศีลครึ่งวันซึ่งอยู่กันในหัวข้อเข้าพรรษาน่ารู้ได้บรรยายเรื่องอุโบสถศีลมาตามลำดับนะก็ได้บอกญาติโยมส่วนหนึ่งที่ถามว่ารับศีลอุโบสถตอนเย็นจะได้บุญไหมอันนี้ก็กล่าวในต้นรายการก่อนนะก็มาทักทายญาติโยมครูพรทิพย์เอี่ยวเล็กทองบุญชูจากทางภาคใต้พัทลุงนะอนุโมทนาสาธุโยมเล็กส้มพรอินอำนวยบอกว่าฝั่งทางวิทยุนะอยู่อู่ทองโยมขวัญใจชาวส่วนโยมกอบกุลบัณฑิตจากสตูลโยมไส้พินช่วยเมืองนะจากภาคใต้สตูลหรือพัทลุงอาตมาขอยจะสลับ2 จังหวัดนี่แหละ โยมคัมเมเลอร์นะยามเช้าจากประเทศเยอรมนีเป็นไงบ้างเนาะอากาศนะหายร้อนหรือยังโยมบังอ่อนสุภประเสริฐกรุงเทพมหานครโยมจะรวยชมศรีบอกว่าฟังทางวิทยุอยู่อู่ทองโยมที่ใช้ชื่อแอปเศรษฐกิจโยมแม่จงรักโสพลนาด้วงจังหวัดเลยบอกว่าฟังทางวิทยุแล้วก็เข้ามาพิมพ์แล้วก็แชร์แล้วสาธุโยมแม่สำลีเล่าเมืองกลางอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีโยมเมี่ยวบุญญานุชเนียมนุชนนทบุรีพี่แดงคนเดิมอันนี้เป็นชื่อทางสื่อโซเชียลบ้านฝายโยมเฉลียงเสื้อคำอู่ทองโยมลังพันธิพาอัครพานุพัฒน์ลังวัดช่องลมโยมบุญเรือนพัดเย็น
จากบางสะพานน้อยบอกว่าวันนี้เหตุการณ์ปกตินะโยมพินทิพย์เด่นชัยประดิษฐ์ตลาดอู่ทองโยมวิชาญพลอยยอดอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีโยมสมยิ่งมีชื่อบ้านมีลพบุรีอันนี้ก็ทักทายรายชื่อรายนามก่อนจะเข้ารายการTM มงคลนี่โยมเพื่อนอยู่อู่ทองโยมเฮงสุภัตราธีปรา UPM เซอร์วิสอู่ทองโยมนวลซี่แบโรจากประเทศอังกฤษยามเช้านะอนุโมทนาโยมไส้ทำลำธารโยมพิภพโยมไส้ฝนหน่อยนักจากกำแพงเพชรโยมคมชานมาลานครนายกโยมวันเพ็ญคำพิมาบุตรพนมทวนกาญจนบุรีโยมเกษมสร้างงามอู่ทองโยมแต้วกิตวันไส้ทองอู่ทองโยมทองล่อวงราชภูเรือจังหวัดเลยแม่ใบซี่เชียงสาจากยัดธรรมวัดซี่อุดมวงศ์นะทางจังหวัดเลยรับชมยู่เจ้าค่ะนะก็เพิ่งจะเสร็จงานที่วัดซี่อุดมวงศ์อนุโมทนาสาธุโยมคำมุลเลอร์จากเยอรมนีบอกว่าอากาศร้อนเมียนเดิมนะโยมแม่บุญซี่ทวิลาจากวังสะพุงจังหวัดเลยสาธุโยมแต้วกิดาวันทรายทองโยมนวลซี่บอกแชร์แล้วโยมปลาเกษินีไมนุษนนทบุรีเอาและทักทายหมดทุกท่านเลยในระหว่างบรรยายก็อาจจะงดทักทายนะเพราะว่าเพื่อเนื้อหาสาระจะได้ติดต่อเนื่องกันแล้วก็จะมาทักทายจริงตอนครึ่งชั่วโมงหลังนะพอพูดครึ่งชั่วโมงหลังเหลืออีก10นาทีครึ่งชั่วโมงแรกทุกทีเลยโยม กว่าจะอารัมภบทพจนกถาถ้าเป็นภาษามวยก็กว่าจะไหว้ครูเสร็จนะก็กินเวลาไปครึ่งหนึ่งของรายการนะเพราะฉะนั้นวันนี้อุโบสถครึ่งวันถ้าไม่จบก็คงจะต้องมีการที่จะต้องบอกว่าโปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปนะถ้าอยากจะฟังนะเรื่องต่อก็ต้องเปิดหน้าซ่อง เหมือนเทปคลาสเซ็ตสมัยก่อนนะหรือเปล่าในเรื่องอุโบสถครึ่งวันเนี่ยโอ้ยไปอ่านในคัมภีร์อัตถกถานะขยายความจากพระไตรปิฎกแล้วก็เพลิดเพลินนะกว่าจะเริ่มเรื่องนะจะเอายังไงก่อนจะเอาแบบไปตามลำดับก็ค่อนข้างยาวนะจะเอามาที่คีย์เวิร์ดหรือว่าคำสำคัญนะอุโบสถครึ่งวันคือใครรักษาอุโบสถครึ่งวันรักษาแล้วได้นะผลได้อานิสงส์อย่างไรและทำไมเขาต้องรักษาอุโบสถศีลครึ่งวันด้วยนะญาติโยมทีนี้ก็จะมีเริ่มเรื่องก็ปารภไข่ล่ะปารภไข่เป็นเหตุปารภนางขุดชุตรานะซึ่งเป็นผู้หญิงนะที่มีชีวิตอยู่ในสมัยพุทธกาลนางขุดชุตรานะแล้วก็นางสามาวดีเป็นบุคคลที่มีชีวิตอยู่คำว่าสมัยพุทธกาลเนี่ยญาติโยมก็คือสมัยที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรามีพระชนชีพอยู่ย้อนรอยถอยหลังจากปีปัจจุบันเนี่ยที่เรียกกันว่าปีพุทธศักราช2569นับแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันปรินิพพานแล้วนะ1ปีก็นับว่าปีพ.ศ. ที่1แต่พระพุทธศาสนาในประเทศนะเช่นประเทศศรีลังกาประเทศเมียนมาหรือกัมพูชานี่เรียกว่าแบบเถรวาทแล้วก็ประเทศไทยด้วยบางประเทศนี่เขานับพ.ศ. 1ตั้งแต่ปีแรกแห่งการเสด็จดับขันเข้าสู่ปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นเขาก็จะนับปีพ.ศ. หรือพุทธศักราชเนี่ยเร็วกว่าประเทศไทยไป1ปีเช่นปีนี้นะเขาก็นับว่า2570นะอย่างนี้เป็นต้นนะทีนี้ถ้านับว่าสมัยพระพุทธเจ้ามีพระชนชีพอยู่นับแต่วันที่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์พุทธคยาเนี่ยเราก็บวกไปอีก45ปีนั่นเรียกว่านับแต่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าก่อนนั้นเรียกว่าเป็นพระโพธิสัตว์เราก็นับว่าบวกไป80ปีก็คือก่อนที่จะมีพ.ศ. 80ปีเนี่ยนับแต่พระโพธิสัตว์ได้ประสูติมานะก็นี่ถ้านับ
แต่พระพุทธเจ้าอุบัติตรัสรู้เนี่ยก็ได้2,614 ปีนี่เรียกว่าสมัยพระพุทธเจ้ามีพระชนชีพอยู่เมื่อ2,614 ปีที่ผ่านมานี่มีบุคคลสำคัญที่พระพุทธเจ้ายกย่องให้เป็นเอตทัคคะนะคือในสมัยนั้นนางขุดชุตราเนี่ยเป็นผู้หญิงนะแล้วก็เป็นคนรับใช้นะของนางซ่ามาวดีนี่นะเรื่องเอาเรื่องย่อๆก่อนแล้วก็จะไปเข้าสู่คำว่าอุโบสถศีลครึ่งวันนางขุดชุตรานี้ได้รับการยกย่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นเลิศกว่าพวกอุบาสิกาผู้เป็นพหูสูตรนะพหูสุตตะคือผู้ฟังมากนะทรงจำได้ดีนี่เรียกว่าเป็นพหูสูตรนะหรือภาษาบาลีพหุสุตตะเนี่ยนะญาติโยมแล้วก็นางซ่ามาวดีเนี่ยเป็นเลิศกว่าพวกอุบาสิกานะพระพุทธเจ้ายกย่องว่าเป็นผู้ที่มีปกติอยู่ด้วยเมตตานะแผ่เมตตานะบ่อยๆแผ่เมตตาเป็นปกติที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องทั้งสองคนเนี่ยก็จะมีความเกี่ยวข้องกันนะทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอดีตนะก็เริ่มเรื่องเนี่ยนะที่เมืองโกสัมพีเนี่ยนะญาติโยมก็จะมีนะเศรษฐีอยู่3ท่านด้วยกันนะที่เป็นเศรษฐีนะมีนะโคโคสกะเศรษฐีนะแล้วก็กุตะเศรษฐีปาวาริกะเศรษฐีที่เมืองเนี้ยในสมัยพุทธกาลเนี่ยทั้งเศรษฐีทั้ง3เนี่ยนะก็อยู่ที่เมืองโกสัมพีแล้วทีนี้เศรษฐีเนี่ยเขาตอนนั้นน่ะยังไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะแล้วทีนี้เขาก็เลื่อมใสฤาษีนะฤาษีเนี่ยที่เรานะมีภาพจำนะวันนุ่งห่มหนังเสืออยู่ป่าหิมพานต์นะแล้วก็เที่ยวประพฤติปฏิบัตินะในการรักษาศีลนะในการอยู่ป่าแต่ในสมัยนั้นเนี่ยการอยู่ป่าของฤาษีนักบวชนักพจน์ก็จะอยู่ประมาณ8เดือนด้วยกันนะแล้วก็อีก4เดือนเนี่ยจะเข้าในเมืองเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางครั้งในป่าลึกๆหน้าฝนหรืออะไรเนี่ยก็จะมีความชื้นนะเรื่องเกี่ยวกับอากาศนะแล้วทีนี้ก็จะเกี่ยวกับอาหารด้วยนะเพราะว่าฤาษีเนี่ยจะต้องมาพิฆาจารย์มารับรสเปรี้ยวรสเค็มนะเพราะเป็นสิ่งที่สำคัญนะต่อร่างกายจะทำให้ร่างกายแข็งแรงตระกูลนะของเศรษฐีเนี่ยนะก็นับถือพระฤาษีนี้นะพระฤาษีเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยนะเขาก็ออกจากป่าลึกๆมานะจะมาในเมืองนะจะมารับบิณฑบาตซึ่งเศรษฐีทั้ง3ตระกูลเนี่ยก็จะคอยถวายภัตตาหารดูแลเป็นอย่างดีเลยนะ3เดือน2เดือนหรือบางครั้งก็4เดือนทีนี้มาในครั้งนั้นนะฤาษีทั้ง500เนี่ยนะก็เดินทางกันมานะเดินทางกันมาแล้วทีนี้อาจจะมีผิดทางไปบ้างทำให้เสบียงนี่หมดนะแล้วก็หิวนะหิวอาหารเพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะในการดำรงชีพดำรงชีวิตไปพบต้นไทรใหญ่อยู่ต้นหนึ่งนะล้มนะกิ่งก้านสาขานี้นะล้มเย็นนะก็เลยไปพักผ่อนกันที่ต้นไทรใหญ่เนี่ยทีนี้ฤาษีนี่ก็พากันพูดว่าต้นไทรนะย่อยๆเนี่ยนะน่าจะมีนะรุกขเทวดาหรือว่าเทวดานะประจำต้นไทรนี้นะก็คุยกันนะทีนี้คุยกันแล้วก็จริงๆนะมีเทวดานะอาศัยอยู่นะที่ต้นไทรใหญ่นี้นะญาติโยมบางคนก็อาจจะมีประสบการณ์แล้วไปเจอต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะมีการไหว้นะการบูชานะหรือถ้าเกิดแปลกๆขึ้นมาสมัยปัจจุบันเขาก็นะไปขอหวยประมาณนั้นใช่ไหมเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะทำให้เกิดนะความประวันพันพลึงนะเวลาจะทำอะไรก็นึกถึงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทวดาที่อยู่ต้นไม้อยู่ในต้นไม้เนี่ยท่านเรียกว่ารุกขเทวดานะรุกขเทวดาเป็นเทวดาสังกัดนะที่เราเคยฟังว่าสวรรค์นี้มี
6ชั้นนะก็เป็นเทวดาชั้นที่1ชั้นจาตุ่มนะเพราะว่าอยู่ตามต้นไม้ก็มีอยู่ในอากาศก็มีอยู่ตามนะยอดหญ้าระดาวันก็มีอยู่ตามห้วยหนองคลองบึงต่างๆนี่ก็มีแล้วทีนี้อ่าฤาษีเนี่ยก็พูดกันว่านะถ้ามีเทวดาเนี่ยนะถ้ามีน้ำให้เราดื่มเนี่ยก็ดีนะเทวดานี่ก็จะทำการสงเคราะห์ฤาษีเนี่ยนะตั้ง500เนี่ยมันก็ทำให้เกิดมีท่อน้ำไหลออกมาอ้าวเป็นอัศจรรย์ฤาษีนี่ก็ได้น้ำมาดื่มนะได้น้ำมาบริโภคลูบหน้าลูบตาแล้วก็พูดกันต่อไปอีกว่านะถ้ามีอาหารก็คงจะดีนะถ้ามีเทวดาแล้วมีอาหารเนี่ยนะเทวดานี่เขาก็มีฤทธิ์นะทำให้เกิดอาหารนะให้กับฤาษีนี่ได้ซึ่งท่านก็หิวมาเพราะว่าเดินล่งทางมาแล้วก็หิวมามากแล้วอ้าวก็ได้น้ำนะได้อาหารทีนี้ก็พูดกันอีกคุยกันไปอีกว่านะเนี่ยน่าจะมีเทวดาจริงๆนั่นแหละเพราะเราอยากได้น้ำก็ได้น้ำอยากได้อาหารก็ได้อาหารเอาอย่างนี้นะถ้าเทวดามีจริงเนี่ยเราเนี่ยอยากจะเห็นเทวดานะมาปรากฏตัวให้เราเห็นหน่อยเถอะถ้าเทวดามีจริงเนี่ยนะอ้าวเทวดาก็มาปรากฏกายให้ฤาษีนี้เห็นจริงๆนะทีนี้พอฤาษีนี้เห็นโอ้ท่านเทวดาท่านมีนะสมบัติอันเป็นทิพย์มากเนี่ยนะอยากจะรู้นะว่าก่อนจะมาเป็นเทวดาเนี่ยนะท่านทำบุญใหญ่อะไรมา นะเทวดานี่ก็อายฤาษีนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเทวดาที่ไม่ได้เกิดนะบนสวรรค์ชั้นสูงเลยนะเป็นเทวดาที่มีสมบัติน้อยนะก็อายใช่ไหมเอาละทีนี้พอฤาษีถามเนี่ยนะก็ต้องบอกนะก็ต้องบอกว่าไปได้การเป็นเทวดาเนี่ยมาเพราะเหตุอะไรนะมาเพราะเหตุอะไรเทวดานี่ก็บอกว่าโอ้ยนะข้าพเจ้าเนี่ยนะทำกรรมดีไว้นิดหน่อยไม่ได้ใหญ่โตอะไรหรอกนะแค่รักษาอุโบสถนะกึ่งหนึ่งนะหรือรักษาศีลอุโบสถครึ่งวันแค่นั้นแหละอาอ้าวแล้วทีนี้เป็นมาเป็นไปยังไงล่ะเรื่องนี้นะเทวดาก็เลยเล่าว่านู่นนะที่เมืองสาวัตถีนะมีเศรษฐีชื่ออนาถบิณฑิกเศรษฐีนะคนที่จ้างลูกชายไปฟังธรรมนั่นแหละโยมจ้างลูกชายให้ไปถือศีลอุโบสถนะนายกาละนะเนี่ยท่านนี้แหละนะอยู่ที่เมืองสาวัตถีนะแล้วเทวดาเนี่ยนะก็เป็นคนรับใช้อยู่ในเรือนของท่านเศรษฐีนี่แหละแล้วทีนี้นะมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอุบัติตรัสรู้แล้วนะแล้วก็เศรษฐีนะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นพระโสดาบันแล้วทีนี้ในวันอุโบสถเนี่ยท่านเศรษฐีเนี่ยก็จะจ่ายนะค่าคนงานนะเรียกว่าให้ค่าจ้างกับคนงานแล้วก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยไม่ต้องทำงานนะให้สมาทานรักษาอุโบสถอานะทีนี้เทวดาเนี่ยก็เป็นลูกจ้างที่มาใหม่มาสมัครทำงานกับบ้านเศรษฐียังไม่รู้ธรรมเนียมนะในวันอุโบสถนะว่าทั้งบ้านเลยคนใช้คนงานท่านเศรษฐีเนี่ยจะไม่ทำงานหมายถึงว่าจะรักษาอุโบสถนะก็บริโภคอาหารกันแต่เช้านะหลังเที่ยงไปแล้วก็เว้นอ้าวคนงานนี้ขยันนะตื่นแต่เช้าไปเข้าสวนเข้าไร่ไปหาฟืนทำงานไปทีนี้ปกติก็จะกลับมานะกินข้าวในตอนบ่ายๆค่อนเย็นนะประมาณนั้นนะญาติโยมแล้วคนอื่นเนี่ยเขาก็รักษาอุโบสถกันหมดในวันอุโบสถนะหรือเราก็เรียกว่าวันพระเนี่ยนะแต่ทีนี้นายคนเนี้ยซึ่งปัจจุบันที่เขาเล่าเนี่ยเขาก็เป็นเทวดาใช่ไหมไปทำงานกลับมาเอ๊ะทำไมบ้านเงียบจังวันก่อนนี่เวลาถึงเวลาทานอาหารเนี่ยมันก็จะมีเสียงคนนั้นคนนี้ชวนกันกินแต่วันนี้ทำไมเงียบ
ท่านเศรษฐีก็บอกว่าอ๋อเลือกคนงานอีกคนหนึ่งตั้งแต่ตอนเช้าสั่งให้แม่ครัวเนี่ยทำอาหารไว้ให้คนงานคนเนี้ยนะที่ยังไม่รู้ธรรมเนียมยังไม่ได้รักษาอุโบสถเนี่ยให้กินคนเดียวนายคนนี้ก็ไปถามแม่ครัวว่าวันนี้ทำไมเงียบจังอะมันเกิดอะไรขึ้นล่ะแม่ครัวก็บอกว่านี่วันนี้เป็นวันที่นะพวกเราเนี่ยรักษาอุโบสถกันนะแต่ท่านเศรษฐีเนี่ยให้ทำอาหารไว้นะให้ท่านเพียงคนเดียวเนี่ยทีนี้คนงานนี้ก็เลยบอกว่าวันนี้เป็นวันอุโบสถเหรอโอ้แล้วผมจะรักษาอุโบสถด้วยได้ไหมแม่ครัวก็บอกหนูไปถามท่านเศรษฐีดูนะก็ไปถามท่านเศรษฐีก็บอกว่าก็รักษาได้นะแต่ก็จะเป็นอุโบสถเนี่ยนะก็เป็นกึ่งหนึ่งก็คือครึ่งวันถ้าจะรักษาก็รักษาเถิดนะคนงานนี่ก็ไม่ยอมที่จะทานอาหารใช่ไหมบ้วนปากแล้วก็ไปสมาทานนะสมาทานอุโบสถนะรักษาอุโบสถไปอย่างที่อยู่ของเขานั่นแหละนะแล้วทีนี้ก็กลางคืนนั่นก็หิวก็ซับก็ซายใช่ไหมเพื่อนคนงานก็คงจะเห็นท่านะก็มาบอกไม่เป็นไรนะเราเป็นผู้ใหม่ยังไม่ต้องนะรักษาก็ได้อุโบสถนะกินอาหารเถิดวันพระไม่ได้มีหนเดียวนะมีหลายวันนะนายคนงานคนนี้ก็ไม่ยอมนะตั้งใจแน่วแน่เด็ดเดี่ยวเลยเพราะว่ากลางวันก็ไปทำงานใช่ไหมแล้วตอนเย็นเนี่ยก็ไม่ได้ทานอาหารไม่ได้กินอาหารร่างกายก็ขาดอาหารเกิดลมกำเริบนะขึ้นมาลมมันตีอย่างนั้นนะญาติโยมแล้วในเวลากลางคืนก็นอนกระซับกระส่ายแล้วเวลาเช้ามืดก็เสียชีวิตนะเห็นไหมพอเสียชีวิตนะก็มาเกิดเป็นเทพบุตรนะเป็นรุกขเทวดาอยู่ในต้นไทรต้นใหญ่นะในดงไม้นี่แหละเนี่ยแล้วก็นะเพราะอานิสงส์นะที่ได้รักษาอุโบสถศีลครึ่งวันนะผลนะหรือของที่เป็นทิพย์ต่างๆก็ไล่มาทำให้มีการทำน้ำทำอาหารให้กับนะฤาษีนะพวกกันนั้นได้นะเนี่ยญาติโยมทีนี้ฤาษีนี้พอได้ยินว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้เกิดขึ้นแล้วนี่โอ้โหนะก็ดีใจนะเพราะว่าเคยนะบำเพ็ญบารมีมาใช่ไหมนะบำเพ็ญบารมีมาทีนี้มาเป็นนักบวชมาเป็นฤาษีพอได้ยินพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นแล้วนะตอนนี้พวกฤาษีนี่ก็เข้ามาใกล้เมืองโกสัมพีเมืองโกสัมพีนี้ปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีโบราณสถานอยู่นะที่ประเทศอินเดียนะวัดระฆังโคสิตารามนะที่นะเศรษฐีสร้างนะโคสกะเศรษฐีสร้างเนี่ยยังมีเป็นโบราณสถานอยู่นะญาติโยมนะแล้วก็ทีนี้ฤาษีทั้งหมดเนี่ยพอวันรุ่งขึ้นนะก็ไปบ้านเศรษฐีนะบ้านเศรษฐีทั้ง3นะแล้วก็ไปพิฆาจารย์แล้วทีนี้เศรษฐีนะก็ดูแลเรื่องอาหารเรื่องอะไรต่างๆฤาษีนี่ก็บอกว่าวันนี้แหละ ไม่ได้พักอยู่นานนะจะไปเมืองสาวัตถีเพราะว่าพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นแล้วทีนี้เศรษฐีนี่พอรู้ก็จะไปด้วยอีกนะทั้งที่บอกว่าจะรีบไปไหนครั้งก่อนเนี่ยมาอยู่ที่เมืองเนี้ยมาครั้งละ1เดือน2เดือน3เดือนแต่ทำไมวันนี้มาแค่คืนเดียวแล้วจะไปแล้วเนี่ยก็พอรู้ว่าพระพุทธเจ้านะอุบัติเกิดขึ้นแล้วนะเศรษฐีทั้ง3นี้ก็จะไปพร้อมกับฤาษีเลยฤาษีก็บอกว่าโอ้ยฆราวาสเนี่ยมีภาระเยอะแยะเดี๋ยวค่อยตามไปทีหลังก็แล้วกันนะฤาษีไปก่อนนะล่วงหน้าไปที่เมืองสาวัตถีก่อนนะแล้วต่อจากนั้นเนี่ยท่านเศรษฐีต่างๆเนี่ยก็มาพร้อมขบวนเกวียนนะท่านละ500เอาพวกเนยน้ำผึ้งนะเสบียงนะมาเต็มเล่มเกวียนกันเลยทีเดียวเดินทางมาเพื่อที่จะได้มาทำบุญนะได้มาฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเพราะว่าพระพุทธเจ้าอุบัติบังเกิดขึ้นแล้วนะฤาษีนะทั้ง500เนี่ยพอมาถึงเมืองสาวัตถีแล้วนะก็ได้มีโอกาสเข้าไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ฟังธรรมได้บรรลุธรรมแล้วก็ได้บวชเป็นพระในพระพุทธศาสนาได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะนี่ญาติโยมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเทวดาบอกนะเทวดาที่เคยรักษา
อุโบสถศีลกึ่งวันนะครึ่งเดียวนะครึ่งวันเนี่ยญาติโยมยังได้อานิสงส์นะในการมาเกิดเป็นเทพบุตรนะหรือรุกขเทวดาอยู่ที่ต้นไทรใหญ่นะเห็นไหมญาติโยมอานิสงส์รักษาอุโบสถศีลครึ่งวันทำให้ได้นะเกิดเป็นเทวดาได้แล้วก็ได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ฤาษีเนี่ยได้ไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ฟังธรรมได้บวชได้บรรลุธรรมต่อมาท่านเศรษฐีทั้ง3นะโคสกะเศรษฐีกุตตะเศรษฐีปาวาริกะเศรษฐีพร้อมทั้งบริวารนะก็เดินทางมาถึงนะเมืองสาวัตถีตั้งค่ายที่พักตอนจากนั้นก็ได้ทำบุญนะได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้านะได้ฟังเทศน์ได้บรรลุนะเป็นพระโสดาบันนะแล้วก็ได้ทำบุญถวายทาน แล้วก็ขอทูลอาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปโปรดนะชาวเมืองโกสัมพีนะพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าพระองค์นี้อาศัยหรือว่าอยู่ที่เรือนว่างนะก็เป็นเหมือนว่ารับนิมนต์ของท่านเศรษฐีท่านเศรษฐีก็กลับไปแล้วก็ไปสร้างวัดนะสร้างวัดแต่ละตระกูลเห็นไหมตระกูลเศรษฐีเขาสร้างวัดนะญาติโยมสร้างแล้ววัดเหล่านี้ปัจจุบันเนี่ยก็มีโบราณสถานอยู่นะเป็นนะวัดระฆังโคสิตารามนะวัดนะกุตตารามนะปาวาริการามเนี่ยเห็นไหมเศรษฐีเขาก็สร้างวัดนะสร้างวัดแล้วก็เมื่อเศรษฐีไม่อยู่แล้วนะก็ไม่มีการที่ลูกหล้านนะจะมาทวงเอาที่ดินสร้างวัดคืนเหมือนในปัจจุบันนี้ปีนี้นะมีข่าวออกมา2-3 วันแล้วนะก็มีสถานที่หนึ่งว่าสมัยพ่อนี่ถวายที่ดินนะสร้างเป็นวัดในพระพุทธศาสนาพอพ่อตายจากไปลูกบอกว่าโฉนดยังเป็นชื่อพ่ออยู่ก็แสดงว่าที่ดินนี้ก็ต้องเป็นของทายาทของลูกหลานฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลจะเอาที่ดินของพ่อคืนนี่ดูดินะความเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าในขั้นตอนนะเจตนานั้นก็สำเร็จนะทางกฎหมายก็สำเร็จนะเพราะว่าได้ถวายแล้วแม้แต่วาจายังไม่ต้องโอนนะก็สำเร็จนะมีนะเจตนาที่สมบูรณ์อันนี้ก็เป็นปกิณกะที่เกี่ยวกับเศรษฐีนะได้สร้างวัดนะแล้วก็ยังมีเรื่องนะที่เกี่ยวกับนางขุดชุตรานะแล้วก็นางสามาวดีนะที่เกิดที่เมืองโกสัมพีนี่แหละญาติโยมแต่ทีนี้วันนี้ได้บรรยายในตอนสำคัญในเรื่องสำคัญว่ารักษาอุโบสถศีลครึ่งวันนะมันก็ได้อานิสงส์มากมายเพราะว่าวันก่อนก็มีญาติโยมผู้ฟังโทรมาถามว่านะรักษาตอนเย็นเนี่ยจะเป็นอะไรไหมนะก็ได้บุญนะได้กุศลนะหมายถึงว่าอาจจะได้ไม่เต็มนะแต่นะก็ยังดีกว่าไม่ได้นะเห็นไหมญาติโยมก็มีตัวอย่างมาในคัมภีร์นะในทางพระพุทธศาสนาพระไตรปิฎกอรรถกถานี่นะในเรื่องของอุโบสถศีลครึ่งวันนะได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรนะหรือว่าเป็นเทวดาอยู่ต้นไทรนะเราได้นะถวายน้ำถวายภัตตาหารอาหารนะอันเป็นทิพย์ให้กับฤาษีแล้วก็บอกฤาษีทั้ง500นะว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วอยู่ที่เมืองสาวัตถีอยู่ที่วัดพระเชตวันนั่นแหละฤาษีก็ได้มากราบพระพุทธเจ้ามาฟังธรรมนะได้บวชแล้วเป็นพระอรหันต์ท่านเศรษฐีตามมาก็ได้ฟังธรรมได้บรรลุนะเป็นพระโสดาบันกลับไปสร้างวัดสร้างว่านะแล้วก็ยังมีเรื่องนะของบุคคลที่ชาวเมืองนี้นะนางกุดชุตรานางสามาวดีนะนางมาคันธิยานะมาคันธิยานี่ก็มีเรื่องน่าฟังนะก็คงจะได้นำมาบรรยายในวันต่อไปนะสำหรับวันนี้เนื้อหาสาระที่ได้นำมาบรรยายในรายการธรรมะสำเนียงเสียงเนอนะก็เกี่ยวกับการรักษาอุโบสถศีลครึ่งวันนะญาติโยมไม่เต็มวัน
นะครึ่งวันก็ยังมีอานิสงส์มีบุญกุศลนะมากถึงเพียงนี้เห็นไหมไปเกิดเป็นเทพเทวดาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ฟังแล้วเราก็เกิดความรู้เกิดความเข้าใจนะเรียกว่าเกิดปัญญาที่ประกอบไปด้วยอ่าศรัทธานะเกิดศรัทธาที่ประกอบไปด้วยปัญญาเกิดปัญญาที่ประกอบไปด้วยศรัทธาก็แล้วกันแล้วก็เห็นข่าวอะไรต่างๆฟังว่ามีเทวดานะมีสวรรค์นะนรกก็มีนะไม่ใช่เป็นชื่อของน้ำพริกอย่างเดียวนะนี่เราจะได้ละอายชั่วนะกลัวบาปสิ่งใดเป็นบาปนะเป็นทุจริตเป็นอกุศลพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราละเว้นอย่าไปกระทำสิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศลพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรากระทำแล้วก็จิตใจเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงสอนให้ทำให้ผ่องใสนะเห็นอะไรนะก็อย่าไปอาฆาตเครียดแค้นด้วยนะจิตที่เศร้าหมองไปด้วยความโลภความโกรธความหลงนี่ก็คือโอวาทคำสอนของพระพุทธเจ้า3ประการซึ่งเป็นหัวใจคำสอนของพระพุทธศาสนาละบาปทำบุญทำจิตใจให้ผ่องใสละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใสนะมองอะไรก็มองให้เป็นบวกมองอะไรนะก็อย่าไปเครียดนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราเห็นเยอะนะเห็นทั่วโลกเลยเห็นตรงนั้นเห็นตรงนี้ได้ยินเรื่องนั้นได้ยินเรื่องนี้คิดเนี่ยก็คิดไปเรื่องนู้นคิดไปเรื่องนี้นะพอมานึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าทำให้ผ่องใสนะฝึกทำให้ผ่องใสให้ข้าวรอบนะอย่าไปดำมืดตื้อมืดมิดอย่างเงี้ยญาติโยมอย่างนี้เราก็คงจะได้นะประคับประคองนะอัตภาพร่างกายรูปกับนามนะใจกับกายของเราเนี่ยนะอย่าให้เสื่อมนะถอยไปจากคุณงามความดีนะละชั่วทำดีนะทำจิตใจให้ผ่องใสนะก็มาถึงช่วงครึ่งหลังของรายการที่ได้บอกกล่าวญาติโยมไว้จะได้เปิดโอกาสรับสายหน้าใหม่นะรับสายหน้าใหม่แล้วก็ประชาสัมพันธ์บอกข่าวญาติโยมที่บอกว่าจะส่งเครื่องรับวิทยุนะไปให้นะก็ขอให้รออีกนิดนึงวันนี้ในช่างเทคนิคนะก็กำลังประกอบแบตเตอรี่นะชาร์จหมายถึงว่าที่ได้บอกว่าให้มีแบตเตอรี่ชาร์จได้โยมจะได้ประหยัดนะในการที่ไม่ต้องไปซื้อถ่านใส่วิทยุ 3 ก้อนนะเพราะว่าทางสถานีนะก็จัดให้มีให้โดยช่างโต้งนะกิตติภักดิ์วสุชัดแก้วเป็นช่างประจำสถานีได้คิดค้นกันนะอาตมาก็คิดค้นสูตรหนึ่งช่างโต้งก็สูตรหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวเราไปลองกันนะว่าสูตรไหนที่จะรับคลื่นดีโทรมาใหม่นะญาติโยมที่จะโทรศัพท์เข้าร่วมรายการ062 062 595123นะก็เป็นหมายเลขของสถานีวิทยุนะแล้วก็เป็นแอปพลิเคชันบ้านเขี้ยวไลน์นะเป็นพร้อมเพย์นะพระสรายุทธบุญญเกตเจริญพรนมัสการพระน้อยพระอาจารย์โยมแม่น้อยตะการพืชผลโดยพระน้อยแม่นแม่น้อยนี่ใช่ป่ะที่ถามเรื่องอุโบสถศีลแม่นพระน้อย แล้วอาตมาก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะบรรยายให้ฟังแล้วก็เว้นไป3 วันในว่าพรุ่งนี้ล่ะแม่นก็เมื่อวานพระน้อยเขาวัดนะวันศีลอุโบสถรับออกมาเมื่อเช้าอ๋อสาธุจ้ะอันก็จังว่าพระอาจารย์เพิ่นนี่เด้อเหมือนมีไงเพิ่นอยากทำบุญนำนะอ๋อเอาจังได๋โทรศัพท์มีเฮ็ดบ่เป็นดอกมีแต่โทรกับรับพระน้อยเฮ็ดอิหยังบ่เป็นไม่เป็นไรบ่เป็นหยัง เดี๋ยวจังเอาเลขมันที่อาจารย์เนาะให้ลูกหลานโอนให้เฮ็ดบ่หยังก็บ่เป็นดอกพะน้อยเจริญพรเดี๋ยวจบรายการแล้วค่อยจดเลขเด้อโดยซะหน่อยกำลังพากันออกมาจากวัดเช้ากับแม่ใหญ่หั่นล่ะคอยแล้วมางอมๆมาก็
ก็บ่หลายคนดอกเขาน้อยแม่สาว8 9คน อ๋อ ไปนอนวัดกัน 8 9คนนี่ล่ะบ้านแม่นเขาน้อย นอนวัดที่จริงโบสถ์พระอาจารย์เพิ่นก็บ่ค่อยได้อยู่เพิ่นบวชแล้วเพิ่นก็ไปลงโอโปเพิ่นนักสวดอันปาฏิโมกข์หั้นนะเขาน้อย ใช่ บ้านอยู่ ใช่ บ้าน เมื่อวานวันปฏิโมกข์ แม่นเพิ่นเป็นอาจารย์สวดนำ โอ้ ก็ เก่ บ่ ง ได้อยู่ โมทนาเด้อ กันหนุ่มอยู่ดอกเด้อเขาน้อยเพิ่นยังหนุ่มๆอยู่ดอกเพิ่นบ่ทันอิหยัง30 กว่าปีนี่ล่ะ อ๋ อา อ จารย์อยู่บ้านนี่ก็ อนุโม สวด ท ป นา ฏิโม สาก ข์ ธุ เก่ง อ่า เด้อเขาน้อยจังสิโทรไปใหม่เนาะเขาน้อย ขอ เจ เล ริญ ข พร จ้ะ สาธุ นมัสการเขาน้อย แม่น้อย บุญประสิทธิ์จากอำเภอตรการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ก็ได้โทรมา เจริญพร แม่สายพิน โอ้ยกราบนมัสการเจ้าค่ะ มาอยู่ปะทิวแล้วเจ้าค่ะ ได้ยินชัดแจ๋วเลย อ้าว ฟังจากขึ้นไหนล่ะ วัดทางซ้ายเหรอ? ไม่ขึ้นของวัดเขากล้วยนี่แหละจ้ะ อ๋อ ไปถึงปะทิวเลยนะ ไปถึงปะทิวก็อำเภอเมืองอำเภอ1ของจังหวัดชุมพรเจ้าค่ะ ปะ คุณ ทิ ยายว นี่เอาฝาหม้อชูขึ้นไปให้ลูกชายเอาฝาหม้อชูขึ้นไปที่เพดาน ก็เลยชัดแจ๋วเลยจ้ะ ทำจานรับเอง เอา ไม่ใช่จาน เอาฝาหม้อรับ อ๋อ ฝาหม้อน้อยรับ พระอาจารย์เจ้าขานี่คือลูกสาวของโยมแม่ อยากทราบว่าวิทยุเราต้องอยากได้เป็นเจ้าของต้องทำบุญเท่าไหร่คะ? อ๋อ เครื่องละร่วมบุญ400 บาท เจริญพร โอ้ เครื่องบุญ400 บาท เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย? เริ่มได้ตลอด งั้นโยมขอ2 เครื่องค่ะ อนุโมทนา แม่สายพิน นันทนวคุณ อนุโมทนา ค่ะ 2 เครื่องเจ้าค่ะ จะให้ส่งไปใช่ไหมโยม? ให้ส่งไปค่ะ ส่งมาค่ะ ได้ บ้านเลขที่ 99/9 โอ้ หมู่ 7 ค่ะ ตำบล ตำบลบางสนค่ะ อำเภอประทิวใช่ไหม? อำเภอประทิว จังหวัดชุมพร รหัส 86160 เจ้าค่ะ 81 86160 เจ้าค่ะ 160 อ้าว อนุโมทนาจดไว้แล้ว เบอร์โทรนี้เลยนะ? เบอร์โทรนี้เลยค่ะ สาธุ อนุโมทนานะ วันก่อนสร้างสถานีมา 1,500 บาท ตอนนี้ สถานีเราก็สร้างกันอยู่เรื่อย ๆ ยังไม่เสร็จนะโยม ได้ออกอากาศ โมทนานะ เดี๋ยวจัดการให้ ต้องทำต่อไปค่ะ สาธุ เจริญพร โยมให้นะเจ้าค่ะ เจริญพร แม่สายพิน นันทนวคุณเจ้าค่ะ สาธุนะ เป็นปัจจัยถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพาน สาธุ จ้ะ ขอน้อมกราบด้วยความเคารพ เจริญพร ท่านผู้ฟังเราก็ได้สูตรใหม่แล้วนะ ไม่ใช่จานรับสัญญาณ ถ้าวิทยุเราต้องใช้ฝาหม้อรับ ก็เป็นไอเดียที่ดี เดี๋ยวจะต้องทดสอบทดลองบางสถานีอยู่ทางไหน เราก็หันฝาหม้อไปทางนั้น เจริญพร ครับ สาธุ อาจารย์ โยม ครับ มีฝาหม้อเก่าๆบ้างเปล่า? มี เอามาทำจานรับสัญญาณหน่อย เอามาทำที่รับคลื่น ได้ รับสัญญาณได้ พวกพรีเมียมมันรับได้อะเนาะ ใช่ ผมไม่ต้องอันนั้นขึ้นยอดไม้เอาผมอะ ไม่ได้ไปไหนเลยช่วงนี้อาจารย์ อ๋อ เฝ้าคุณนายเขา แล้วหายดีหรือยัง? ก็ไปชั่วแล้ว ตอนนี้ก็ไปไหว้พระไหว้เจ้าได้แล้ว อ๋อ ครับ มาอยู่ที่สุพรรณแล้วนะ? ฮะ? อยู่ที่สุพรรณนี่แหละใช่ไหม? ครับ อยู่สุพรรณนี่แหละ บุญรักษานะ ครับ สาธุพระอาจารย์ เดี๋ยวดูก่อนว่า วิทยุพระอาจารย์ประดิษฐ์เองไง เอามาใส่ถ่านชาร์จ ไม่ได้ประดิษฐ์เองหรอก เอามาใส่เป็นตัวแอมป์ชาร์จใช่ไหม? ใช่ มีแบตเตอรี่ก้อน ๆ แล้วก็ชาร์จได้ ดีพระอาจารย์ เดี๋ยวยังไงจะร่วมโมทนาด้วย โมทนานะ บอกโยมผู้หญิงบุญรักษานะ ได้ ค
ครับสาธุพระ แล้ว อาจาร ก็ ย์ ไอ้ที่เราป่วยไข้ไม่ได้มาจากการทำบุญนะ บางคน เอ๊ะ ทำบุญทำไมเป็นอย่างงี้? ไม่ใช่ นั่นมันไม่ใช่ผลบุญ ครับ โมทนา เป็น นะ ผล เป็นผลกรรมใช่ไหม? บางทีมันก็เป็นกรรมเก่า บางทีมันก็เป็นเรื่อง ครับ ดินฟ้าอากาศ บางทีก็เป็นเรื่องอาหาร บางทีก็เป็นเรื่องจิตใจ 4 อย่างด้วย ค กั รั น บ นะ ครับพระอาจารย์ นั่นแหละ มันธรรมชาติธรรมดา นะ ธรรมดาเนาะ ธรรมดา ธรรมดา ครับ ครับ เจริญพร อ ครั นุ บ โม สา ท ธุ นา พระอาจารย์ สาธุ นี่ก็เป็นโยมวันดี ศรีโสภา นะ จากบางปลาม้า ได้เทคนิคนะ มีฝาหม้อเก่า ๆ เดี๋ยวแม่บ้านตื่นมา "ใครเอาฝาหม้อไปไหน?" โน่น เอาไปอยู่บนหลังคาโน่น รับคลื่น สูตรรับคลื่น เจริญพร โยมชำนาญ นมัสการเจ้าค่ะ อุ๊ย เก่งจำแม่นจัง จดไว้แล้ว จดไว้แล้ว อ๋อ ชำนาญเทพบุต ก็ ร หนองยาไซ จ้ะ วันนั้นลูกสาวมา ก็โยมก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะให้ปัจจัยเท่าไร ยายก็เลยส่งไปได้แค่100 เดียวทำวันเกิดอะค่ะ อ๋อ นี่ อนุโมทนา แล้วเมื่อกี้นี้ได้ยินว่าวิทยุได้เครื่องละ 400 นะ แล้วค่าส่งด้วยหรือเปล่าคะ? ค่าส่งด้วยนะ ค่าส่งด้วย 400 เหรอ? เจริญพร งั้นโยมจองเครื่องหนึ่ง โยมจะเอาเองอะ อ๋อ อยากได้แบตเตอรี่ชาร์จแบตอย่างงั้นมั่ง ก็จะทดลองดูว่าชาร์จค จ้ะ รั้งหนึ่งเนี่ย ออกไปนอกบ้านได้กี่วัน? โยมอยากได้สักเครื่องหนึ่ง ของโยมมันก็ชักกะกึกกักกักแล้วล่ะ เจริญพร จ้ะ แล้วต้องเอาที่อยู่เลยหรือเปล่าคะ? เดี๋ยวค่อยนั่นก็ได้ เพราะว่าจะได้ จ้ะ กระชับเวลา จ้ะ ก็จะฟังอยู่ทุกวันแหละค่ะ โมทนา นมัสการเจ้าค่ะ ตรงนั้นฟังได้หลายคลื่นใช่ไหม? จ้ะ ได้เลย คือได้รับหมดเลย ได้ทุกที่เลยอะ ได้ด่านช้าง ได้ จ้ะ วัดภูจวง วัดท่าพระยาจักร วัดสาม จ้ะ ชุก ได้ จ้ะ เยอะเลย ถ้า ได้ ของ เยอะเลย หมอวิวัฒน์ออกด้วยอย่านำมากูด ก็ฟังได้อีก โอ้ 4-5 คลื่นเลยนะ แต่ที่ชัดที่สุดก็คือด้านช้างตัวเนี้ยค่ะ อ๋อ ด่านช้างหันหน้ามาทางนั้นพอดี แจ๋วเลยค่ะ แจ๋ว ถ้า เลย เพราะโยมอยู่ตรงช่วงกลางพอดีเลย ระหว่างกลางพอดีเลย โมทนา ถ้าที่ไหนไม่ชัดก็อย่าลืมฝาหม้อ โยม ฝาหม้อผูก โอ้ สาย โฮ ไฟ เยอะแยะเลย แล้ มี ว เป็ ก็ น 100 เลยบ้านโยมเนี่ย โยงลงมาที่เสาวิทยุเรา หันมาทางสถานีฝาหม้อนะ จ้ะ โอ๊ย ไม่ต้องกลัว ของโยมฟังได้ทุกสถานี ไม่ต้องเดือดร้อนขนาดนั้น ดีแล้ว อนุโมทนานะ เจริญ น พ มัส ร การเจ้าค่ะ สาธุ นี่เป็นผู้ฟังจากอำเภอหนองยาไซ เจริญพร โยมสมพงษ์ ขอกราบนมัสการเจ้าค่ะ สาธุ โยมก็ฟังทุกวันแหละ แต่ไม่ได้โทร โมทนา ฟังชัดดีนะ จากคืนสาธุเรดิโออันนั้นนะ ชัดแจ้ว โมทนาสาธุ เวลาจะหมดแล้วนะ มีอะไรจะถามจะพูด? ไปทื่อศีลบางโยมไปไม่ไหว โยมก็ทื่อที่บ้านนี่ได้ไหม? ก็ที่บอกไว้ไง สมาทานที่บ้านก็ได้ แล้วก็วันพระเนี่ย 6 โมงเช้า มีทั้งให้สมาทานศีล 5 สำหรับคนที่รักษาศีล 5 แล้วก็สมาทานอุโบสถศีล พร้อมกับทางสถานีวิทยุนะ บอกโยมไว้แล้ว เมื่อวันพระที่ผ่านมาก็ได้เปิดออกอากาศแล้ว โยมก็สมาทานตามได้เลยนะ ยังไม่ได้ไปอยู่วันพระ เมื่อวันพระที่แล้วไป กลับมาเมื่อเช้าเนี่ย เจริญพร ยังไปไหว แล้วจะเพื่อมันไม่ไหวอะบางวันอะ เนี่ยก็รักษาอยู่ที่บ้านก็ได้โยม เหมือ นั่ น นแหละ เหมือนเรื่องของที่ได้บรรยายวันเนี้ย เขาก็รักษากันอยู่ที่บ้าน ใช่ไหม โยมก็ไม่ได้กินข้าวเย็นน่ะ อยู่บ้านน่ะ ก็องค์ 8 ประการนั่นแหละ เขาก็จะประกาศบอกให้รู้แล้ว ใช่ไหม ความหมายเราก็รู้แล้ว เราก็ประพฤติปฏิบัติอยู่ที่บ้านนะ ยังไปไหวอยู่ แต่ก็ทำอะไรไม่ค่อยไหวเท่าไรหรอกท่าน ค่อยจะเหนื่อย ก็นั่นแหละ เวลาจะหมดแล้ว แค่นี้ก่อนนะ ขอบคุณเจ้าค่ะ เจริญพร เมื่อสักครู่นะบอกเรื่องนะเทคนิคนะการรับคลื่น เจริญพร โยมวันดี ครับพระอาจารย์ ผมพี่ปัญญากตัญญูเขาทำเบอร์ของหมอวิวัฒน์หาย เขาถามผมว่า เดี๋ยวผมถามพระอาจารย์ให้ว่าผม
ผมไม่มีเบอร์เขาว่างั้นเขารู้จักกันแต่เดี๋ยวก็หาเบอร์โทรติดต่อ หมอวิวัฒน์ไม่ได้ไง อาตมาไม่ได้เอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมาเครื่องนี้ไม่ เหร มี อ เบอร์เจริญพร เพราะ ตอน พอดีพระอาจารย์ไอที่ปัญญาก็ถามผมว่ามีเบอร์เขาไหมอย่างนั้นผมเดี๋ยวผมถามอาจารย์ให้เหมือนกัน ตอนนี้คลื่น103.75กำลังทำเส้าใหม่ทำเบออกอากาศใหม่ก็เลยยังไม่ได้ออกอากาศนะ เหรอ เจริญพรบอกข่าวกันรออีกสักนิดนึง ได้พระอาจารย์ สาธุเจริญพ ครับ ร เมื่อสักครู่นี้อนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่บอกว่าสร้างสถานียังไม่เสร็จเมื่อ3 วันที่ผ่านมาก็ทีมช่างของสถานีช่างโต้งช่างบัณฑิต แล้วก็ทีมงานก็ไปติดตั้งแอร์ปรับอากาศที่สถานีธรรมจักรปูจวงวัดปูจวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี3 วันติดต่อกันมา โดยแอร์เนี่ยก็ได้รับถวายมาจากโยมมนตรีแสงปานแก้วที่คืนธรรมจักรภูจวง2 เครื่องด้วยกัน ติดเรียบร้อยเจริญพรโยมวิรินทร์ ค่ะนวัตการค่ะ อนุโมทนา ก็ได้ยินว่าวิทยุของพระอาจารย์ที่ว่าใช้เฉพาะที่สถานีของอาจารย์เท่านั้นใช่ไหมคะ อยากได้ค่ะ ฟังได้ทั่วโยม ไม่ใช่สถานีเขากล้วยนี่บางทีมันหายไม่ได้ฟังทุกวันอะค่ะ ก็ถ้าอยู่ที่ชุมพรก็ต้องฟังเข้ากล้วยหรือถ้ามีโทรศัพท์ก็โหลดแอปมาฟังได้แอปวิทยุพระพุทธศาสนาทั่วไทยในโทรศัพท์เขาเรียกว่า Android นะต้องฟังจากเขากล้วยอย่างเดียวเหรอคะมีแอปในมือถือฟังได้โยมฉันทำไม่เป็นนะคะถ้าอยู่ตรงนั้นก็ต้องรับคลื่นจากวัดเขากล้วยหรือถ้าอยู่ค้อนมาทางประจวบบางสะพานน้อยก็รับวัดทางสายอยู่ทางซ้ายค่ะถามได้ไหมคะวัดทางสาย FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ต้องลองฟังดูว่ามุ่นไปแล้วติดไหมนั่นแหละจะสั่งวิทยุของอาจารย์เผื่อคนแก่เครื่องนึงค่ะได้แกคือไม่ได้ไปวัดแล้วไปไม่ได้แล้วค่ะไปไม่ไหวแล้วจะเผื่อคนแก่สักเครื่องเอา2 เครื่องค่ะได้โยมแล้วถ้าหมุนขึ้นไปทางบางสะพานนี้จะได้ไหมคะจะได้ฟังที่พระอาจารย์เทศงานศพมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยเจริญพรต้องลองดูถ้าได้ก็ฝ่าหม้อฝ่าหม้อนี่เสียบที่ไหนนะคะคือเอาฝ่าหม้อไว้บนหลังคาแล้วก็หั่นมาทางสถานีแล้วก็เอาสายไฟทองแดงพันฝ่าหม้อไว้แล้วก็ลากสายไฟมาที่เสาอากาศเรานะโอ้ยเหลวกันทำยากทำเองไม่ทำยากอะค่ะไม่มีใครทำให้เลยที่นี่ค่ะรุ่นพิเศษก็ดีอะค่ะแต่ว่าฉันทำไม่ได้ต้องลากสายมาใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอาตมาให้ลูกศิษย์ทำให้ดูไม่ถึงว่าไม่ต้องเอาขึ้นหลังคาหรอกเอาไว้ที่ในบ้านนั่นแหละนั่นแหละถ้าทำได้เป็นอย่างนั้นแล้วก็หั่นให้มันหั่นได้หั่นซ้ายหั่นขวาได้ช่วยรับคลื่นฝาหม้อต้องเป็นอลูมิเนียมใช่ไหมคะอลูมิเนียมไม่ใช่ฝาหม้อก็ได้มั้งคะอลูมิเนียมก็อลูมิเนียมก็ไม้แขวนผ้าอลูมิเนียมก็ได้โยมนั่นเลยนะไว้ที่เสาอากาศวิทยุนะคะใช่แล้วก็ผูกไว้ที่เสาอากาศวิทยุมันจะช่วยรับคลื่นเหมือนเสาโทรทัศน์สมัยก่อนเป็นอลูมิเนียมแล้วก็มีบูสเตอร์สมัยก่อนมันจะมีบูสเตอร์ใช่ไหมพอเปิดบูสเตอร์เนี่ยอาตมาเป็นเด็กเนี่ยเคยเอาสายวิทยุสายอากาศทีวีนะมาพันวิทยุโอ้ยรับได้เยอะเลยโยมเก่งทางด้านนี้มาตั้งเด็กๆเลยนะคะหรือหมดไปหลายเครื่องวิทยุตอนเด็กๆไงโยมเก่งทางช่างจริงๆสนมาพอดวาสนามีจริงอาจารย์คุณแม่คงจะดีใจยิ้มเลยดิฉันยิ้มแทนนะเนี่ยมีอาจารย์เป็นโอ้ยตอนเด็กหรือจนเกือบถูกไฟช็อตเกือบเสียชีวิตเลยโยมแม่มายืนดูอาตมานี่แข้งไปกับพื้นแล้วมันเลือแบบทำยังไงดีเนาะมันดูติดมือนะก็เอาอีกมือนึงตบออกไปผักแต่มีสตินะบุญช่วยแน่บุญรักษาไว้เป็นได้สอนชาวโลกไงแทนองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนื้อปลายนิ้วที่ถูกไฟดูดมันเป็นแผลสุกเลยนะ
ตบ แล้ ต ว บหลุดไปอะเกือบสิ้นชื่อเลยเสื้อหรือเกือบเหลือแต่ชื่อ ฉันก็เคยถูกไฟดูดค่ะที่ ใช่ งานแต่ว่า แต่ว่าพอได้บอกเขาไฟดูดไม่งั้นเขาไม่รู้อ่ะ ไฟดูดจริง ๆ เลย4 คนน่ะถ้าไม่ ใช่ นั้นพาเพื่อนไปด้วยนั่น ใช่ แต่ฉัน มี บุญฉันยังมีนั่นเลยฉันทำบุญไม่ขาดหรอกค่ะ อ๋ ถ้าเอา อ ส่วนของเปบพี่เขาแก่แล้ว ไปวัดไม่ไหวตาก็รู้ไม่เห็น อ๋อ เอาเผื่อแกเอา2 เครื่องอะค่ะ ได้จด แล้วก็เอา จด ฝาหม้อนี่มัดไม่ต้องติดหลังคานะคะ ฉันปีนไม่ได้ ไม่ ค่ะ ต้องหรอกแล้วโยมก็พิมพ์มาบอกว่าเนี่ยเอาไว้บนหลังคาแล้วฟ้าไม่พาเหรอ กลัวอีก เอาไว้ในบ้านน่ะดีแล้ว เอาไว้ที่เสามันนะ ถ้าใหญ่กว่าฝาหม้อก็ฝาโอ่ง อุ๊ยไม่ถึงขนาดนั้นกว่าองค์ใหญ่เกิน ต้องเอาไว้ในบ้านเอาไว้นอกบ้านเดี๋ยวลมปลิวไปเนอะ เรื่องสายขึ้นดาดฟ้าขึ้นเพดานมันทำไม่ได้ค่ะ ใช่ มัน ใช่ ไม่มีใครร่วมเลย จะเอาเดี๋ยว ทำลูกหัว เดี๋ยวทำแบบเล็กๆนะเป็นที่รับ ค่ะ เป็นหนวด2 หนวดก็ได้นะคีบ ค่ะ เดี๋ยวจะลองให้ลูกศิษย์ทำดูนะ แล้วก็ฉันจะถวายไป1,000นะคะ โม เหลือก็ให้เป็นที่พระอาจารย์ให้พระอาจารย์สร้างต่อ สาธุโยม ร่วมโมทนาค่ะ บ้านเลขที่เท่าไหร่เอ่ย 23 หมู่ หมู่ 9 ตำบล ท่าแซะ อำเภอท่าแซะ ชุมพร จะแค่นี้แหละก็รู้ 86140 ฟังอีกทีเนี่ย 86140 รหัส เจริญพรเบอร์โทร แล้ว นี้ ก็ เบอร์โทรนี้นะ เดี๋ยวจะไม่รู้วันนี้ไป ไม่รู้ว่าคนที่ทำให้น่ะ ลูกไม่ทำให้ดอก ต้องไปให้คนอื่นทำให้ ไม่เป็นไร ถ้าวันนี้ก็จะต้องเป็นวันอาทิตย์อะค่ะ ไม่เป็นไรโยมนั้นก็โทรมาบอกนะ ค่ะ แต่ว่าจองไว้ก่อนอยากได้อะค่ะพอพูดอย่างนี้อยากได้เลยพอฟังเมื่อกี้ อนุโมทนา ค่ะ อยากฟังที่อาจารย์เทศงานศพงานอะไรนะตามนี้เขาไม่เทศกันหรอก พอพระเทศนี่คนไม่มีเลยคืนไหนจะพระเทศอะ มีแต่ฉันเลยที่บ้าอยู่อะ ไม่บ้าหรอก เทศทุกวันเลย ถ้าเราได้ฟังบ่อยๆ เราจะเป็นคนมีเหตุผล เพราะ แล้ว ที่เอามาพูดให้โยมฟังก็ไม่ได้จะนึกเอาเมาเองก็มีที่มา เช่นพระไตรปิฎกเนี่ย เช่น ใช่ตามพระไตรปิฎกที่พระอาจารย์ เนี่ย เรียนมา ในเรื่องที่กำลังบรรยายเนี่ย มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งของคนที่จะได้มาเป็นเศรษฐีชื่อโคสกะเศรษฐีนะว่าเขาเคยเกิดเป็นหมาเห่าพระเนี่ย คนนี้แหละ ที่สร้างวัดเนี่ย มันก็จะมีอดีตของเขาเคยทำอะไรมาก็น่าฟัง แล้วเขาก็เป็นคนที่มีบุญมาพอถึงเวลามาเกิดอีกครั้งใครจะฆ่าก็ฆ่าไม่ตาย รอดตายมาตั้งหลายครั้งที่บอกว่าเอาไปให้วัวเหยียบวัวก็ไม่เหยียบเอาไปให้เกวียนเหยียบเกวียนก็ไม่เหยียบเอาไปโยนเหวก็ลงไปเจอ จองล้างจองศาลกันถึงขนาดนั้นนะคะ เขาผูกเวรเขามีเหตุถ้าว่าทำไมถึงได้โดนฆ่าอย่างเงี้ย คนอิจฉาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะได้มาฟัง ฉันก็เหมือนเลยค่ะอิจฉาริษยารอบบ้านเลย แผ่ ที่มันยังไม่ดีเลยรกโอ้ย แผ่เมตตาไว้แผ่เมตตาแล้วก็มีเรื่องแผ่เมตตาของนางสามาวดีเนี่ยก็เนี่ย อาจารย์นี่มันจะมีหมดใช่ไหมคะ ก็หลากหลายมีหลากหลายเจริญพร โมทนาด้วยแหมความคิดของอาจารย์นี่โปร่งใสจริง โมทนานะสาธุ ๆ เดี๋ยวไม่วันนี้ก็วันอาทิตย์นะคะ เจริญพร จะส่งไป1,000แล้วก็ที่เหลือนั้นก็ให้อาจารย์ทำทุนต่อไป สาธุโมทนานะ ชอบสร้างธรรมะค่ะ โมทนาจะบอกว่าให้อนุโมทนาบุญเมื่อ3 วันก่อนที่ช่างไปติดแอร์ไปทำห้องจัดรายการเนี่ยก็ใช้งบประมาณไป 9,000 บาทนะก็อนุโมทนากันเจ้าภาพทุกท่านที่ได้ร่วมบุญมาในการสร้างวัดในอากาศของเราเนี่ย อนุโมทนานะ จะส่งไปนั่นแหละ สาธุสาธุ คนละพันกับที่นุ้ยไปบอกแกบอกบุญแกก็ทำด้วยใจ แต่นั่นแหละมันต้องให้เขาโอนให้นั่นแหละ ที่มันลำบากตรงเนี้ย ก็บอกเหตุบอกผลเขาให้บอกว่าไม่ใช่ call center นะ มันทำไม่เป็นกับเขานี่แหละ เขากลัวว่าจะโดนหลอกลวงหรือเปล่าเราก็ทำ บ้านนั้นเขาไม่ค่อยทำบุญนี่เขาก็ว่าโดนหลอกได้มั้งไปช่างหลอกไม่เป็นไรฉันยอมให้หลอกแต่นี่ฉันเป็นผีที่หลอกคนนะ อนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งนะได้บุญร่วมกันทุกคนเลย ที่ร่วมบุญมาสาธุเจริญพร
นั่นแหละ ให้ท่านอาจารย์ไปร่วมสมทบทุนที่200นั่นน่ะ สา ค่า ธุ ส่งอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ400นั่น ใช่ใช่เจริญพร เอา 2 คืน เจริญพร ฉันก็เหมือนว่าแหละนะตอนนี้คนก็เหมือนกันแหละฟาร์มก็ไม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอยากทำบุญ สาธุ เรื่องสร้างผู้ทำนี่ฉันชอบ เนี่ยแหละ ค่ะ ทำให้คนได้มีสื่อธรรมะฟังเวลาอาตมารับโทรศัพท์บางคนบอกโทรไม่ทันในรายการก็จะโทรมาบอกฟังอยู่ที่ไหนมีเพื่อนฟังไหม้แต่มาก็ถาม ก็ได้ประโยชน์เยอะ ไม่ค่อยกล้าโทรในรายการเพราะอาจารย์ฟังอยู่ อาจารย์ถือด้วยอ่ะ อ๋อเจริญพร ขอด้วยฉันก็สร้างพระไตรปิฎกอะค่ะ อ๋อสาธุ นะ อนุโมทนานะ พ่อแกทำแล้วก็แกไปตายไม่ทันได้เห็น อ๋อ เลยสร้างให้พ่อแม่ค่ะ สาธุสาธุ สาธุ อนุโมทนาเจริญพร วันนี้ก็มันวันอาทิตย์นะคะ เจริญพรจ้ะ สาธุได้ร่วมกับอาจารย์อุ่นใจดีใจ ได้บุญร่วมกัน เจริญพร พี่ว่าดีใจกับพี่ว่าพระอาจารย์เนี่ยไปอินเดียยังถ่ายทอดมาให้เลยพระคุณอย่างยิ่งเลยค่ะ อ๋อสาธุ ไม่มีใครอ่ะ พิเศษจริงๆอาจารย์เนี่ยโอ้โห ก็พยายามทำเท่าที่ทำได้ให้โยมได้ฟังได้เห็นได้ยินอะไรอย่างเงี้ย นี่ถ้าว่าเกิดญาติท่านเป็นมีเหมือนอาจารย์ยังมันก็ดีเนาะ อย่าลูกนี่แหม นั่นก็เรียกว่าญาติธรรมเป็นญาติทางธรรมได้นะอนุโมทนา ค่ะโมทนา เจริญพรอีกครั้งหนึ่ง ว่า สาธุ สาธุ นี่ก็ท่านผู้ฟังจากภาคใต้นะชุมพรนี่ก็ภาคใต้ แล้วก็ได้อนุโมทนาญาติโยมว่าสร้างวัดในอากาศสร้างธรรมาสน์บนท้องฟ้าสร้างธรรมเจดีย์สร้างสถานีวิทยุกระจายเสียงเนี่ยเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้บุญนะร่วมกันทุกท่านเลย มากบ้างน้อยบ้างนะเราก็สร้างกันไปนะเรื่อยๆนะเรื่อยๆเพราะยังไม่เสร็จนะเช่นที่สถานีคลื่นธรรมจักรภูจวงวัดภูจวง FM 102 เมกะเฮิรตซ์นี่ก็เหลือห้องเขาเรียกว่าห้องจัดรายการสตูดิโอที่ก็ทำให้ดีนะทำให้มาตรฐานนะมีอุปกรณ์ครบครันเลยนะตอนนี้ก็เหลืออีกนิดหน่อยนะนะเดี๋ยวจะเอาภาพได้ลงทางสื่อโซเชียลมีเดียให้นะผู้ร่วมบุญมาได้ชมได้อนุโมทนานะก็เป็นความคืบหน้านะแล้วก็กองบุญกองทุนในการเผยแพร่ก็มีนะในเรื่องของค่ากระแสไฟฟ้าแต่ละสถานีเช่นที่วัดท่าพระยาจักรตอนนี้5สถานีด้วยกันนะค่ากระแสไฟฟ้าก็สถานีละต่อเดือนนี่ก็ 10,000 บาทนะก็รับใส่ฐานศรัทธาญาติโยมนี่แหละได้ศรัทธาญาติโยมนะช่วยกันนะทุกเดือนโยมก็กำหนดจดจำไว้ทุกเดือนนะเดือนละ 50,000 บาท 50,000 บาท โยม 50,000 บาทนั่นใดจะเป็นเจ้าภาพเจ้าภาพรายปีก็ได้นะโยมนะปีหนึ่งก็นะ120,000 บาท 120,000 บาทโอ้ยฟังแล้วชื่นใจไหมโยมนะต้องชื่นใจสินะเพราะว่าได้ทำบุญใหญ่นะกุศลใหญ่เจริญพรโยมแม่น้อย เด้อสักหน่อยขอเลขหน่อย อ๋อเดี๋ยวโทรกลับพอดีต่อเวลายังไม่ได้จบนะอีก3 นาที อ๋อ เจริญพรนะ เด้อสัก สาธุอันนี้ก็นะได้บอกช่องทางช่องทางสวรรค์โยมหมายถึงอะไร ก็ร่วมบุญกับทางวัดได้นะบัญชีที่ออกใบอนุโมทนาบัตรลดหย่อนภาษีได้นะก็เรียกว่าเป็นบัญชีวัดในการบริหารสถานีวิทยุกระจายเสียง5คลื่นความถี่5สถานีด้วยกันมีสถานีแม่นะที่วัดท่าพระยาจักรนะแล้วก็ที่วัดภูจวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี FM 102 เมกะเฮิรตซ์เวลาญาติโยมไปทางทิศเหนือของอำเภออูทองนะก็หมุนคลื่นฝั่งไปเช่นที่อำเภอด่านช้างถนนเส้นสุพรรณบุรีชัยนาทขึ้นไปทางเหนือนครสวรรค์เนี่ยถ้าฟังในรถก็ฟังได้ FM 103.25 เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศจากคลื่นธรรมจักรด่านช้างที่วัดชนประชาเทพนิมิตรตำบลด่านช้างอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีฟังไปได้จนถึงนู่นอำเภอสั้นบุรีจังหวัดชัยนาทอำเภอ
เนินข้ามหรือที่จังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดอ่างทองก็ฟังได้เช่นที่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองซึ่งเป็นเขตติดต่อกับจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยนี่แนะนำญาติโยมนะไปทางเหนือ FM 103.25 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็จากสุพรรณบุรีบางบัวทองเข้าจังหวัดนนทบุรีนครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีก็ฟังจากคลื่นธรรมจักรเกาะแก้วFM 104.75 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งออกอากาศที่ตั้งสถานีวัดไผ่โรงวัวตำบลบางตะเถนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็ถ้าไปทางจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอท่าม่วงท่ามะกาท่าเรืออำเภอเมืองอำเภอพนมทวนแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่จังหวัดราชบุรีอำเภอบ้านโป่งอำเภอโพธารามนี่ใกล้ๆแล้วก็จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอพนมทวนแล้วอำเภอห้วยกระเจ้าอำเภอเลาขวัญนี่ก็ฟังที่ FM 91.75 เมกะเฮิรตซ์คลื่นธรรมจักรดอนตาเพชรซึ่งออกอากาศที่วัดพุทธบูชาตำบลดอนตาเพชรอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ที่วัดท่าประหยัดจากวัดช่องลม FM 101 เมกะเฮิรตซ์ก็เรียกว่าในเขตติดต่อใกล้เคียงก็รับฟังได้ FM 101หรือว่า101 เมกะเฮิรตซ์สาธุเรดิโอนี่แล้วก็ถ้าไปไกลฟ้านี้ก็ฟังทางแอปพลิเคชันวิทยุพระพุทธศาสนาทั่วไทยในระบบปฏิบัติการโทรศัพท์ Android ฟังได้ทั่วโลกแล้วก็ถ้าอยากเห็นภาพก็ไปที่บ้านแดงก็ช่องที่ใช้ชมใช้ฟังได้ YouTube คืนสาธุเรดิโอพิมพ์ว่าสาธุเรดิโอภาษาไทยแล้วก็บ้านฟ้า Facebook สาธุเรดิโอก็ได้พระสรายุทธสิริสาโรบุญยเกตก็ได้เห็นข้อมูลได้เห็นภาพอนุโมทนานี่บอกข่าวประชาสัมพันธ์รายละเอียดเช่นทันทีฟังอยู่จะร่วมบุญกับทางวัดท่าประหยัดจากบัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่725-086-7296ชื่อบัญชีวัดท่าประหยัดจากในวงเล็บสถานีวิทยุกระจายเสียงโทรศัพท์ติดต่อสอบถามหมายเลขโทรศัพท์062-59-59-123-062-59-59-123เพิ่มข้อมูลสอบถามข้อมูลได้เป็นแอปพลิเคชัน LINE ด้วยแล้วก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ด้วยประชาสัมพันธ์ข่าวสารงานบุญของวัดท่าประหยัดจากวัดช่องลมของเราปีนี้กำหนดทอดผ้าป่าสามัคคีในวันเสาร์ที่31ตุลาคมพุทธศักราช2569ผ้าป่าสามัคคีซึ่งวันนั้นตรงกับวันแรม5ค่ำเดือน11ปีมะเมียก็คือหลังออกพรรษา5วันเป็นเสาร์แรกของการออกพรรษาเสาร์แรกวันทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปีของวัดท่าประหยัดจากวัดช่องลมวันเสาร์ที่31ตุลาคมพุทธศักราช2569กำหนดการทอดกฐินปีนี้กฐินสามัคคีวัดท่าประหยัดจากวัดช่องลมของเราในวันอาทิตย์ที่1พฤศจิกายน2569ซึ่งตรงกับวันแรม6ค่ำเดือน11ปีมะเมียกำหนดการทอดกฐินสามัคคีวัดท่าประหยัดจากวัดช่องลมปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่1พฤศจิกายน2569ช่วงเช้าก็มีเจริญพระพุทธมนต์ถวายภัตตาหารเพลหลังจากถวายภัตตาหารเพลเสร็จแล้วก็แห่องค์กฐินแล้วก็เข้าสู่พิธีทอดกฐินสามัคคีประชาสัมพันธ์มาเพราะว่าญาติโยมหลายท่านก็ถามมากฐินเมื่อไหร่จะได้กำหนดจดจำแล้วก็นัดหมายในวันงานบุญทั้ง2วันพระป่าก่อนที่จะทอดกฐินแล้วก็อีกวันหนึ่งก็เป็นวันทอดกฐินสามัคคีนี่ก็ประชาสัมพันธ์ให้ศรัทธาญาติโยมชาวบ้านร้านตลาดใกล้ๆวัดท่าประหยัดจากวัดช่องลมของเราให้ได้รู้ได้ทราบอนุโมทนา
นะโยมคามมุลเลอร์นะจากเยอรมนีบอกว่าทำบุญถวายวัดทางสาย 2,000 บาท อนุโมทนาสาธุ แล้วก็นะสร้างวิทยุเข้ากองทุนวิทยุ 5 เครื่องนะสาธุ แล้วก็บอกว่าเงินที่โยมทำบุญเข้าแล้ว 9,500 บาท อนุโมทนานะเดี๋ยวอ่านรายละเอียดนะศรัทธาจากเยอรมนี บุญใหญ่กุศลใหญ่โยมคำมุลเลอร์นะบอกว่าวันนี้ขออภัยทานอาหารไม่ได้มาสนทนาโยมนวลซี่แบโลยามเช้าที่ประเทศอังกฤษบอกว่าคำว่าบุญฟังแล้วก็ชื่นใจเพราะว่าบุญเป็นชื่อของความสุขนะสาธุโยมเนลลี่ซินเวสเตอร์นะจากประเทศอังกฤษอนุโมทนาสาธุโยมนวลศรีอนุโมทนาทุกท่านโยมกอบกุลบัณฑิตนะใจบุญสุนทรทานทำบุญมาหลายวาระโอกาสได้ทราบงานที่สำเร็จแล้วก็ขอให้ปลื้มอกปลื้มใจในบุญกุศลธรรมทานนะโยมจากพัทลุงโยมกอบกุลบัณฑิตโยมนวลศรีอนุโมทนาสาธุวันนี้ฟังเรื่องอุโบสถครึ่งวันก็ยังมีนะบุคคลที่สำคัญที่ได้เกริ่นไว้จะได้มาบรรยายในวันต่อไปนะก็ส้มสะไม่ได้เวลานะที่จะจบรายการวันนี้ล่วงเลยเวลามานะพอสมควรอนุโมทนาโยมคำมุลเลอร์บอกว่าที่เหลือนะปัจจัยร่วมบุญกับพระอาจารย์ก็ขออนุโมทนานะทุกท่านในบุญทานการกุศลทานศีลภาวนานะแล้วก็บุญให้ธรรมะเป็นฐานบุญใหญ่กุศลใหญ่นะได้บุญร่วมกันเป็นปัจจัยถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานวันนี้รายการธรรมะสำเนียงเสียงเนอก็จบลงแล้วกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ผู้อำนวยการผู้บริหารสถานีทุกคลื่นความถี่ที่เมตตาเชื่อมโยงสัญญาณแล้วก็อนุโมทนาบุญญาติโยมผู้อำนวยการผู้บริหารสถานีตลอดถึงเจ้าหน้าที่เทคนิคประจำสถานีทุกคลื่นความถี่ที่ได้เอื้อเฟื้อเชื่อมโยงสัญญาณรายการธรรมะสำเนียงเสียงเนอมาออกอากาศอนุโมทนาบุญผู้อุปถัมภ์สนับสนุนนะร่วมบุญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้บุญร่วมกันทุกท่านขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ทุกท่านยิ่งขึ้นไปเป็นปัจจัยถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญถ้าไม่พูดนามเดิมเดี๋ยวเขาจะลืมนะโยมนะเหมือนอาตมาอาจารย์นิรุตอย่างเงี้ยนะพระครูจริยะไข่ นิมนต์ยึดแข้งยึดขาก่อนเดี๋ยวให้ผมส่งอาจารย์สรายุทธขึ้นธรรมะรูปนี้มาไกลให้2 ชั่วโมงเลยเอาอย่างนี้ตอนนี้เท่าไหร่3 ทุ่มครึ่งใช่ไหม4 ทุ่มครึ่ง5 ทุ่มครึ่งก็5 ทุ่มครึ่งเกินไปได้ถึงเที่ยงคืนโอ้โหเยอะไปมั้งเนี่ยไม่เป็นไรมาไกลเนี่ยท่านก็ตั้งใจนะเอาเครื่องอุปกรณ์เกี่ยวกับสถานีวิทยุมาให้อาตมาเยอะหลายอย่างและมีวิทยุด้วยนะตอนนี้กราบก่อนกราบลำดับต่อจากนี้ไปฟังธรรมะเสี่ยงเนอเนี่ยกราบนิมนต์ครับผม
นมัตถุรัตนัตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยกราบถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการกราบขอโอกาสพระครูจริยสารธรรม เจ้าวาดขออภัยเจ้าคณะอำเภอนาด้วง เจ้าวาดวัดป่าจริยธรรมโดยความเคารพขอนมัสการเพื่อนสหธรรมิกพันเตอาวุโสทุกรูปและสวัสดีน้องๆสมณเณรเจริญพรโยมพ่อโยมแม่โยมปู่โยมย่าโยมตาโยมยายญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านก็เอามือลงนะอนุญาตอาตมาภาพพระสรายุทธสิริสาโรพระลูกวัดท่าพญาจักรหรือว่าวัดช่องลมตำบลอูทองอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาคลื่นสาธุเรดิโอ FM 101 เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศจากวัดท่าพญาจักรหรือว่าวัดช่องลมบรรทพระหมู่ที่12ตำบลอูทองอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีในวันนี้ก็รู้สึกปลื้มใจภูมิใจได้เห็นบรรยากาศงานบุญเรียกว่าสมโพธิองค์กฐินที่วัดป่าจริยธรรมแห่งนี้อาตมาก็เดินทางมาจากสุพรรณบุรีในเวลา 9 นาฬิกาเมื่อเช้ามาถึงที่นี่ก็ 17 นาฬิกาหรือว่า 5 โมงเย็นเสร็จเมื่อสักครู่ก็ทำงานอยู่ที่ห้องเครื่องส่งกระจายเสียงสถานีวิทยุติดตั้งอุปกรณ์สำรองไฟพระอาจารย์พระครูท่านก็นิมนต์บอกให้มาแสดงธรรมให้ญาติโยมฟังหน่อยมาไกลแล้วก็มีรายการประจำพังสถานีวิทยุกระจายเสียงอยู่แล้วก็ขอโอกาสทักทายญาติโยมที่สดับรับฟังอยู่ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงทุกๆท้องที่ด้วยกันที่สาธุเรดิโอสุพรรณบุรีหรือว่าอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีหมอวิวัฒน์จารุเพียรเลิศหรือวัดสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีหรือวัดไร่สัทธาธรรมจังหวัดกาญจนบุรีและประจวบคีรีขันธ์ที่อำเภอ300 ยอดอำเภอทับสแกอำเภอบางสะพานแล้วก็ทุกที่ด้วยกันทางสื่อโซเชียลมีเดียวันนี้ก็เป็นวาระโอกาสพิเศษพระอาจารย์พระครูก็นิมนต์บอกให้บรรยาย2 ชั่วโมงเลยก็จะพูดอะไรล่ะเนี่ย2 ชั่วโมงเนี่ย ก็มาจากจังหวัดสุพรรณบุรีสมัยก่อนไปเทศไปบรรยายก็ไม่ได้พูดเนอตั้งแต่เขาไปเรียนที่กรุงเทพหรือว่าไปเรียนที่บางกอก ตอนจบม.3 ตอนอายุประมาณ 15-16 ปีไปเรียนที่โรงเรียนช่างฝีมือทหารแถวใกล้ๆตึกช้างแถวพหลโยธิน30นะไปวันแรกก็งงอยู่พักหนึ่งเราดูนั่งฟังเพลงดูละครดูทีวีก็ดูก็ฟังแต่ไม่ได้สังเกตว่าเขาพูดยังไงแล้วเราพูดยังไงทำไมเราพูดกับใครเข้าฟังเราไม่รู้เรื่อง เพื่อนกันก็เธอนี้มาจากภาคใต้หรือเปล่าเนี่ยภาษาสุพรรณพอพูดเร็วๆเขาก็ว่าเป็นคนใต้พูดเร็วรัวฟังไม่รู้เรื่องแล้วก็ยืนงงอยู่พักหนึ่งภาษาบ้านเราไม่เหมือนใครเลยเนี่ยก็เลยต้องปรับเสียงเป็นเสียงกลางเสียงกรุงเทพคนสุพรรณก็บอกว่าพูดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าพูดเหยื้อง
พูดแบบกรุงเทพ พูดเยื้องเขาไม่ได้ว่าพูดกลางหรือพูดเนอร์ที่สุพรรณเขาว่าพูดเยื้องบางคนก็สุพรรณบุรีสมัยก่อนเขาบอกว่าเป็นบ้านนอกคนบ้านนอกคอกนาทำอะไรก็เฉยๆใช่ไหมล่ะโดนล้อมั้งโดนเหยาบ้างถ้าใครได้ไปกรุงเทพไปบางกอกเนี่ยรู้สึกว่าโกนั่งรถกลับมาจะต้องพูดเยื้องไปไหนมาแล้วก็ว่างั้นนะไปกรุงเทพมา กลับมืดเลยก็คุยไปคุยมานะนั่งรถแอร์มาด้วยเย็นดีพอมาถึงบ้านหนาวก็หนาวผ้าห่มก็ไม่มีให้ ตกเหยื่อตกเนอขึ้นเหยื่อตกเนอจังหวัดสุพรรณบุรีท่านก็เขามีคำฟันบอกว่าอะไรนะเมืองยุทธหัตถีวรรณคดีลือเรื่องลือพระเครื่องรุ่งเรืองเกษตรกรรมงามล้ำประวัติศาสตร์แหล่งป่าศิลปินภาษาถิ่นชวนฝั่งภาษาถิ่นชวนฝั่งก็คือภาษานื้อเพราะงั้นทีนี้สมัยก่อนก็พอเอาไปเรียนก็พูดเยื้องมาบวชเป็นพระก็บรรยายธรรมก็ภาษากลางนั่นแหละภาษากรุงเทพพอทำงานเผยแพร่ไล่ๆปีครูบาอาจารย์รู้จักกันเนี้ยอยากจะฟังเสียงเนอสุพรรณบุรีโดยที่อาตมาก็อยู่ที่สุพรรณบุรีเวลาเทศเวลาบรรยายก็เป็นเสียงกลางเสียงเยื้องไม่ได้สังเกตเพราะเหมือนว่าเป็นปกติคนสุพรรณก็บางอย่างก็เวลาพูดเช่นพิธีกรโฆษกเนี่ยพูดธรรมดาก็เนอพอจับไมค์เยื้องเป็นภาษากลางนะแหล่งป่าศิลปินเห็นไหมศิลปินดังๆเยอะพุ่มพวงสายันสุรพลซ่อนเพชรโอ้โหหลายท่านด้วยกันแต่เวลาร้องเสียงกลางเขาร้องเสียงดีเป็นเสียงกลางเห็นไหมล่ะแอดคาราบาวเนี่ยยกตัวอย่างไงเมืองยุทธหัตถีขออภัยก็ดอนเจดีไงวรรณคดีลือเรื่องคุณช้างคุณแพนอย่างเงี้ยเรื่องลือพระเครื่องนะพระพงสุพรรณพระคุณแพนวัดบ้านกลางพระเครื่องที่เป็นที่นิยมเนี่ยรุ่งเรืองเกษตรกรรมทำนาเป็นที่ราบรุ่มงามล้ำประวัติศาสตร์เมืองทวารวดีอย่างเงี้ยสมัยเก่าแหล่งปราชญ์ศิลปินโอ้โหเยอะเลยนักปราชญ์ศิลปินครูบาอาจารย์พระสงฆ์ที่เป็นที่ศรัทธาที่จังหวัดสุพรรณก็หลายรูปหลายองค์ด้วยกันทั้งที่ละสังขารไปแล้วและยังมีชีวิตอยู่เนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อโสดวัดปากน้ำภาษีเจริญเนี่ยชาติภูมิสุพรรณบุรีใช่ไหมพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำจังหวัดสุพรรณบุรีโอ้แล้วก็เป็นสายเกจินะหลวงพ่อโบยอะไรอย่างนี้ขออภัยที่ไม่ได้เอ่ยนามสมณศักดิ์ท่านปัจจุบันก็เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอประยุทธ์โตก็สุพรรณบุรีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิตประยูนธรรมจิตโตวัดประยุรวงศาวาสก็จังหวัดสุพรรณบุรีอีกหลายรูปหลายท่านด้วยกันแหล่งป่าศิลปินนักร้องเยอะภาษาถิ่นชวนฟังก็เลยว่าครูบาอาจารย์อยากฟังเสียงเนอก็เลยมาบรรยายเสียงเนอพอกลับไปที่สุพรรณบุรีไปต่างจังหวัดพูดเนอกลับมาบ้านเราพูดกลางพูดเยืองบ่แม่นแนวเด้ว่างั้น บ่คือว่าคิดเองว่าก็มาประกอบกับว่าสถานการณ์โควิดไม่ได้ออกไปไหนมาเยี่ยมครูบาอาจารย์บ้างโทรคุยกันบ้างเอาจัดรายการก็ต้องพูดก็เลยว่าพูดภาษาสุพรรณนะพูดภาษาสุพรรณก็เลย
เป็นจัดรายการเอาชื่อรายการซ้ำเนียงเสียงเนอไปเลย เอาแบบลูกทุ่งไปเลย คุยกับญาติโยมเป็นแบบว่ากันเองโยมปู่โยมย่าโยมตาโยมยายที่ดีก็ดีที่สุดดีที่เลิศโยมพ่อโยมแม่ฟังอันนี้ถือว่าดีท่านก็ฟังเราบวชมาทำอะไรเรียนอะไรได้มีโอกาสในการพูดปกติก็บรรยายเทศทั่วไปงานบุญงานศพเทศสอนนาคเทศงานศพเทศงานประเพณีงานบุญบรรยายธรรมให้ความรู้อบรมผู้สูงอายุเด็กนักเรียนการเทศการแสดงที่รู้สึกว่าเป็นที่สูงสุดของชีวิตก็คือแสดงพระธรรมเทศนาที่ห่อพระมนต์เทียนธรรมวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังเมื่อ2 ปีที่แล้วเรียกว่าเทศในวัดพระแก้วประทับใจที่สุดก็เทศที่วัดพระแก้วได้รับอาราธนานิมนต์เป็นองค์พระธรรมกถึกก็ปลื้มใจก็จะทำยังไงกับความประทับใจก็เลยต้องจัดรถบัสไปเลย จัดรถบัสชวนญาติโยมพ่อแม่พี่น้องไปรถบัสเลยโอ้พาไปชมพระบรมมหาราชวังไปกราบพระแก้วมรกตพระกูบ้านคูเมืองก็ครั้งหนึ่งในชีวิตพอหลังจากนั้นก็มีสถานการณ์โควิดก็เลยยังไม่มีครั้งที่ซ่อง ก็ผ่านไปความประทับใจของการแสดงธรรมการเทศนะก็เก็บเล็กผสมน้อยอาศัยได้ศึกษาเล่าเรียนบวชหรือว่าบรรพชาตอนอายุ23 ปีปัจจุบันอายุก็43 ปีพรรษาที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะปวารณาออกพรรษาที่21 พรรษา20+1อะไร21พรรษาไวมากป๊อบแป๊บป๊อบแป๊บอะไรจะไวเท่ากับการเวลานี้ก็ค่อนข้างจะยากนะก็ก่อนบวชบางท่านก็ทราบแล้วบางท่านก็ฟังซ้ำนะก็รับราชการทหารอากาศติดยศมียศด้วยนะ3 บังไม่ใหญ่ไม่โตจ่าอากาศเอกโอ้โหแต่ตอน2 บังเนี่ยน้ำตาจ่าโทชัดๆสุรพลสมบัติเจริญ ไม่ใช่ว่าอกหักรักคุดตุ๊ดเมินอะไรหรอกคือมันเข้ากับบรรยากาศชีวิตช่วงหนึ่งของชีวิตนะก็รับราชการทหารอากาศกองทัพอากาศที่กองบิน53จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นช่างเครื่องบินช่างเครื่องหมู่ช่างประจำเครื่องบินอยู่กับเครื่องบินแล้วคิดยังไงแล้วอยู่กับเครื่องบินก็คิดถึงเรื่องความตายคิดถึงเรื่องความตายทำงานไปดีที่ทำงานดี ระบบก็ดีบรรยากาศก็ดีเป็นอะไรที่เป็นมันคล้ายๆว่าสวรรค์บนดินและสำหรับความคิดเราที่ประสบความสำเร็จนะแบบว่าคนบ้านนอกทำนาเคยมองเคยดำนานะโยมเคยดำนาเคยเกี่ยวข้าวเกี่ยวก้อยมาแล้วนี่ยังมีแผลเป็นอยู่ เกี่ยวก้อยเห็นเลือดเป็นลมต้องไปเย็บที่โรงพยาบาลมองเครื่องบินเรียนมัธยมมาทำนาเดี๋ยวถ้าได้ดีมีเงินคงได้ไปซื้อตั๋วนั่งเครื่องบินดูท้องฟ้าดูพื้นดินบ้างแหละก็เรียนไปเรื่อยสอบเข้าไปได้จับพัดจับพลู่ไปอยู่กับเครื่องบินจริงๆเนี่ยทีนี้ก็เลยว่าชีวิตมันใกล้ชิดความตายเพราะขึ้นเครื่องบินบ่อยทำไมขึ้นเครื่องบินบ่อยล่ะก็ไม่มีรถยนต์ไงไม่มีรถยนต์ต้องประหยัดเงินไม่มีรถไม่ค่อยมีเงินไปซื้อตั๋วรถทัวร์กลับเวลาวันศุกร์กลับบ้านอย่างเงี้ยต้องรอเครื่องบินฟรี
เครื่องบินฟรีกองทัพอากาศก็จะมีเครื่องบินรับราชการที่อยู่ต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพอย่างเงี้ยไปรับจากหาดใหญ่มาลงสุราษฎร์มาลงประจวบแล้วก็มาลงดอนเมืองหรือปฏิบัติงานไปกับเครื่องบินอยู่หน่วยบินฝนหลวงพระราชทานของกองทัพอากาศในโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่9อาตมาทำฝนก็เป็นหน่วยบินทำฝนหลวงหรือชาวบ้านเรียกว่าฝนเทียมบินไปทำทั่วประเทศเลยหรือว่าไปกับการฝึกบินอย่างเงี้ยบินจากประจวบไปเชียงใหม่วันนี้อย่างเราให้คนขับรถฟังลูกศิษย์บอกเนี่ยนะวัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่จังหวัดพิษณุโลกวัดพระพุทธชินราชบอกว่าสมัยอาจารย์ทำงานเนี่ยเอาเครื่องบินมาจากประจวบลงดอนเมืองเติมน้ำมันที่พิษณุโลกเวลาลงมาก็นักบินมา6 ลำไงเครื่องบินมาเยอะก็ขอรถตู้นะรถตู้ของราชการนั่นแหละพากันมากราบพระพุทธชินราชแล้วมาก็จำได้ว่าอธิษฐานขอให้ลูกได้บวชในบวรพระพุทธศาสนาเถิดอธิษฐานอย่างนี้แหละทำไมอธิษฐานอย่างนี้ล่ะเพราะว่าเราขึ้นบ่อยเนี่ยเครื่องบินเนี่ยซ่อมเองก็จริงแต่อายุมากฝ่าเราอีกใช้มาตั้งแต่สงครามเวียดนามสงครามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์แต่เขาก็ซ่อมบำรุงดีละบางทีเวลามันเสียเนี่ยมันจอดไม่ได้เครื่องบินเนี่ยจะไปจอดไม่ได้มันก็ล่นนะดิล่นก็ตายอะดิก็อธิษฐานบวชเริ่มบวชแล้วก็เริ่มซื้อมนต์พิธีเล่มสีเรื่องของหลวงพ่อพระครูอรุณธรรมรังสีหลวงพ่อเอี่ยมเล่มเล็กๆทำเป็นพกใส่กระเป๋าได้คิดว่าถ้าล่นเมื่อไหร่มีเวลาก็จะสวดมนต์หัดสวดมนต์แล้วทีเนี้ยพิจารณาความตายแล้วก็อยากบวชรู้สึกว่ายังไม่ได้บวชทดแทนพระคุณให้พ่อแม่ตามประเพณีนะกับพระพุทธชินราชก็อธิษฐานขอให้ลูกได้บวชด้วยเถิดก็เครื่องบินกราบเสร็จก็กินข้าวอะไรเสร็จก็เครื่องก็ขึ้นต่อเติมน้ำมันเสร็จไปเชียงใหม่ก็ไปอยู่หลายวันก็ไปกราบพระธาตุดอยสุเทพขึ้นไปมีรถขึ้นไปเขาอธิษฐานให้ได้บวชอีกแล้วขอให้ลูกได้บวชในบวรพระพุทธศาสนาด้วยเถิดรู้ว่ายากการจะได้โอกาสได้บวชเนี่ยสำหรับความรู้สึกนึกคิดนะเป็นความรู้สึกส่วนตัวแต่ว่าก็ราชการนี้ต้องทำงานบรรจุเกิน2 ปีขึ้นไปจึงจะลาอุปสมบทหรือบวชได้แล้วลาได้120 วันไม่หักเงินเดือนดีอันนี้ดีนมาก็พอครบ4 ปีก็เขียนลาอุปสมบทตั้งแต่ต้นปีเลยทำเรื่องไปตามขั้นตอนนั่นแหละข้าราชการนี้ต้องขอพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำไมล่ะเพราะว่าในพระวินัยเนี่ยบัญญัติไว้คนของพระราชาคือข้าราชการจะต้องได้รับอนุญาตจากพระราชาก่อนเวลาในพิธีบวชจะมีอยู่ขั้นตอนหนึ่งท่านเรียกว่าสอบถามอันตรายิกธรรมคืออันตรายที่ถ้าใครเป็นหรือมีแบบนี้ห้ามรับเข้ามาอุปสมบทหรือว่าบวชเช่นคำว่าณสิราชพโตแปลภาษาไทยว่าเจ้าเป็นคนของพระราชาหรือเปล่าถ้าเป็นต้องมีหนังสืออนุญาตไม่เช่นนั้นพระอุปชามีความผิดตามกฎหมายต้องมีหนังสือมาถึงทางวัดแล้วในพิธีอุปสมบทก็จะมีการอ่านหนังสือพระบรมราชานุญาตพระราชทานอุปสมบทก็มีอย่างเงี้ยก็ลาได้ก็ทีนี้พอ
มาอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนาก็เป็นพระใหม่พระนวกะก็ทำกิจวัตรพระรวมรุ่นพระนวกะอยู่10 รูปที่วัดมีพระรวม50 องค์50 รูปด้วยกันสวดมนต์เรียนรู้สึกว่าชอบในทางพระพุทธศาสนาก็เริ่มคิดพิจารณาความตายเวลาไปงานศพไปสวดศพไปเผาศพอีกหน่อยก็ต้องเป็นเหล่านี่ว่าต้องไปนอนในเมนเนี่ยก็เป็นอะไรที่เกิดความนึกคิดมาแบบนี้แต่จิตใจหรือว่ากิจกรรมต่างๆในระหว่างที่บวชก็อยู่ในทางพระพุทธศาสนาสวดมนต์ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าเดินจงกรมนั่งสมาธิอ่านหนังสือธรรมะด้วยอ่านหนังสือธรรมะด้วยเป็นอะไรที่ทำให้เรามีความรู้ความเข้าใจในคำสอนพระพุทธเจ้าในความจริงของธรรมชาติบุญบาปอะไรต่างๆภพภูมิต่างๆอ่านหนังสือแล้วบางเรื่องก็จะตรงกับสิ่งที่เราไม่เคยเจอหรือสงสัยหรือสงสัยเช่นหนังสือที่ประทับใจแล้วก็จำมาทุกวันเนี่ยภูมิลาสินีเกี่ยวกับความสงสัยของพระเจ้าปายาสิทธิราชพระเจ้าปายาสิราชาธิราชสงสัยเรื่องบุญบาปโลกนี้โลกหน้านรกสวรรค์อะไรเงี้ยอ่านแล้วก็เพลิดเพลินโอ้โหบางวันอ่านมากเกินเพื่อนพระด้วยกันก็ไม่ได้อ่านก็อยากจะรู้ก็ถามวันนี้ท่านอ่านอะไรก็บอกนางองค์นั้นก็ถามเราก็บอกไปบอกมาเกินลิมิตสติปัญญาถ้าเรียกอีกอย่างก็เรียกว่าอินทรีย์บารมีมันไม่ไหวไปแล้วจิตไปปุ๊บอ้าวเป็นอะไรแล้วทีนี้มันฟุ้งอะถ้าพูดง่ายๆใช่ไหมก็กำหนดไปกำหนดลมหายใจก็กำหนดจำวัดก็กำหนดแต่เพื่อนที่ท่ามอะลุกเดินไปเดินมาแล้วเอาไม่อยู่ไม่รู้สติมันนั่นไปแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงก็อ้าวเช้าก็คุยกันเมื่อคืนเป็นอะไรผมไม่รู้มันท่ามมากคุยมากมันเป็นเรื่องแบบไกลตัวไงอ๋อเป็นเหมือนกันทีแรกนึกว่าอาตมาเป็นคนเดียวก็เลยว่าเพื่อนก็เป็นเป็นเหมือนกันนี่มันเหมือนฟุ้งไปเลยไปมันออกนอกตัวไงออกนอกจักรวาลไปไหนมากไปมันขาดความสงบไปแล้วก็เลยว่าแกกลับมาใหม่เอาใหม่ก็เอาสวดมนต์กันบ้างอะไรเงี้ยก็ดูตัวอย่างหลวงพ่อเจ้าอาวาสหลวงพ่อพวนขอโอกาสเอ่ยนามถ้าญาติโยมที่ฟังที่คลื่นวิทยุก็รู้จักอดีตเจ้าอาวาสท่านเป็นพระแบบเรียบง่ายไม่มีอะไรมากมายชอบฟังธรรมะทางสถานีวิทยุฟังหลวงพ่อเจ้าคุณกิตติวุฒโธหลวงพ่อท่านชอบฟังพระอภิธรรมก็ดูแล้วก็เรียบง่ายเป็นชีวิตพระที่ไม่มีอะไรมากมายก็เริ่มเห็นแบบอย่างครูบาอาจารย์ที่ได้ให้ความรู้ได้คุยธรรมะบ้างหลากหลายความรู้เราก็ซึมซับความสงบความเรียบง่ายเราก็เริ่มพิจารณาชีวิตคนไปสุดที่ไหนอะไรบ้างที่จะได้ไปในการเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยก็พิจารณาไปพิจารณามาเอาไปสุดที่ความตายหมดเลยนอนให้เข้าเอาดอกไม้จันมาแตะสุกติสุกตังอรหังจุติจุตตังอรหังจุติภะกะอนิจจาวัตสังขาราแล้วก็มานั่งดูป่องเมนที่กุฏิจะเป็น2 ชั้นอาตมาก็อยู่ชั้นที่2แล้วก็มีเขาเรียกนอกฉานประตูเปิดดูเวลาโยมกลับหมดแล้ว
ไฟที่ป้องเมนเมรุก็ขึ้นโชยควันก็โชยบางทีก็มีกลิ่นมาแตะจมูกก็นั่งพิจารณาก็จะมีช่วงเป็นเวลาเย็นๆได้ว่างเว้นงานต่างๆกวาดวัดแล้วอะไรแล้ว นั่งดูเพื่อนพระก็ถามท่านนั่งดูอะไรดูป้องเมนดูทำไม ดูว่าอีกน้อยก็เป็นเหลาท่านมานั่งดูกับผมดิดูด้วยกันนะป่าก็พาวัยรุ่นนั่นแหละไม่เอาแล้วมาคิดอะไรท่านมาคิดอะไรอย่างนี้ไปนี่ไปแหละก็เริ่มเรียนรู้แล้วก็เริ่มฝึกเลยฝึกเดินจงกรมก็เดินไปเดินมานั่งสมาธิก็นั่งเลยอ่านหนังสือแล้วก็ฟังเทปคาสเซ็ตที่ครูบาอาจารย์บรรยายไว้หลวงพ่อไมตรีทิตปัญโยวัดทางซ้ายจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะท่านเป็นครูบาอาจารย์แล้วก็อุปชาเดียวกันบวชวัดเดียวกันคนบ้านเดียวกันโบสถ์ร่างเดียวกันที่อาตมาได้บวชเงี้ยแล้วท่านก็ท่องเที่ยวไปทั่วประเทศแล้วท่านก็ไปสร้างวัดแล้วท่านก็เผยแพร่ไงทำหนังสือทำเทปคาสเซ็ตเผยแพร่และที่วัดก็มีเยอะอาตมาก็เอามาฟังดูฟังธรรมะโอ้ดีท่านก็สอนเรื่องนั้นเรื่องนี้บรรยายเรื่องนั่งสมาธิอย่างนั้นบอกไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะตายจะเป็นบ้าถ้าตายครูบาอาจารย์ก็ตายไปหมดแล้วถ้าทำอย่างเงี้ยได้บุญอย่างเงี้ยก็ท่านก็สอนแล้วก็ฟังไปบ้างเราก็ฝึกไปบ้างเตาะแตะงูปลาไปก็เจอหนังสือก็เอามาอ่านมหาสติปัฏฐานสูตรเจอตรงตู้หนังสือในกุฏิก็เจอไปที่ตู้หนังสือประชาชนก็เจอก็เลยเล่มนี้ถ้าจะดีไปตรงไหนก็เจอ ก็เลยเอามาอ่านแปลไปอ่านทำความเข้าใจดูลมหายใจเข้ายาวก็รู้ว่ายาวลมหายใจออกยาวก็รู้ว่ายาวก็ไล่ไปอ่านมันก็ลองทำดูบ้างอย่างเงี้ยพิจารณากายอย่างนั้นอย่างนี้เวลาขวาดวัดก็จะมีโยมผู้ยิ่งเศร้าๆเห็นไหมขี่จักรยานมาแล้วก็ไม่รู้เป็นอะไรจะต้องนุ่งสั้นวัดอาตมามีถนนผ้ากลางไงจากชาวบ้านล่างวัดไปหน้าวัดไปตลาดอะไรอย่างเงี้ยคนนี้ก็จะมาประจำแล้วก็จะมาตอนที่พระนุ่มๆกวาดวัด ก็แปลกใจแต่ตอนนั้นไม่แปลกเพราะเรายังไม่ได้แบบว่าผ่านตรงนั้นมาแล้วก็ย้อนกลับไปพิจารณาหรือว่าลองคิดดูนะก็เป็นประสบการณ์ที่พูดให้ฟังก็บอกว่าดูเหมือนว่าเอาคำสอนในหนังสือเนี่ยมาพิจารณาถ้าเห็นเป็นสวยงามเนี่ยเหมือนเราเรียนกรรมฐานในโบสถ์หลวงพ่ออุปชาบอกว่าเจสาโลมานะคะทันตาตาโจพ่มโค่นเล็บฟันนั่งสิ่งทั้ง5อย่างนี้เธอจงเอาไปพิจารณาเป็นกรรมฐานในเบื่อหน่ายคลายกำนัดในกองรูปที่บอกว่าถอดผมออกช่วยไหมถอดฟันออกช่วยหรือเปล่าถอดเล็บออกช่วยไหมคนเราถอดนั่งออกช่วยหรือเปล่าทีนี้ก็คิดไงคนเราไม่ช่วยหรอกถอดผมถอดนั่งฟันเล็บ คนต่างๆออกคนนี้ซีกาผู้ยิ่งก็ขี่รถมาก็เหมือนเป็นปกติของเขาแต่ก็มาไม่กี่ปีโยมปัจจุบันไม่เห็นแล้วนะ ผ่านมาตมาก็เอาเลยมาแล้วผมโคนเล็บฟันนั่งฟาดวัดได้พอเห็นครับล็อกนั่งออกล็อกผมออกเขาท้าดีเหมือนกันคิดแบบนี้เนาะก็เลยบอกถ้าเรามองใครเป็นผีหมดเลยมันก็อยู่ได้นี่นะเนี่ย มองผู้ยิ่งให้เป็นผีไม่รู้ตอนนั้นนะนี่ก็เราเก็ตประสบการณ์ให้โยมฟังมองเป็นพี่เขาท้าดีเหมือนกันเนี่ยมองให้เป็นพี่ให้หมดเลยให้เป็นกระดูกไปเลยทีนี้เพื่อนพระอยากลองอีกแล้วคนเดิมก็บอกว่าท่านลองดูสิเนี่ยเดี๋ยวจะมีสาวๆมาเนี่ยท่านลองล็อกนั่งมันออกสิแล้วมันจะได้เห็นอะไรแปลกๆว่างั้นนะ
เอาลองดูนะ ลองดูเพื่อนพอก็ดูมาจริงๆมาจริงๆเป็นไงล่ะผมลองแล้วท่านมันหลุดแต่เสื้อผ้าแต่ผมต้องสึกผมอยู่ไม่ได้หรอก ผมยังสงสัยอยู่กับว่าท่านบวชไปก่อนนะเดี๋ยวแก่ๆเดี๋ยวผมกลับมาบวชต่อ เพื่อนรุ่นเดียวกันแล้วก็ผมทำแต่ผมทำไม่ได้หรอกมันหลุดแต่เสื้อผ้าไงเขา คนนุ่มอะเนาะคนนุ่มหลุดแต่เสื้อผ้าว่างั้นก็เลยว่าก็ไปตามวันคืนมันก็ล่วงไปเรียนกันเรียนก็อ้าวพิจารณาว่าอยู่ทางพระนี่ดีไหมคนเราไปสุดที่ไหนไปสุดที่ความตายหมดใช่ไหมล่ะแล้วเอาอะไรไปได้ล่ะทีเนี้ยลาภยศสุขสรรเสริญวัตถุสิ่งของต่างๆเนี่ยโอ้ยไม่มีเอาไปเลยนี่นะสมมติว่าอย่างกับยกตัวอย่างว่าเป็นข้าราชการมียศมันก็ต้องเลื่อนไปตามลำดับเราก็จะชอบแบบสวดมนต์ทำวัดเย็นในโบสถ์อากาศดีหน้าฝนเย็นสบายเช้ามืดแล้วคนแบบว่าคนหนุ่มสังขารร่างกายมันไม่เป็นอุปสรรคคืออยู่ในช่วงวัยที่แข็งแรงนอนดึกตื่นเช้าก็ไม่มีปัญหานั่งเดินนอนอะไรเนี่ยมันไม่ลุกโอยนั่งโอยใช่ไหมญาติโยมทำความเพียรนะท่านเลยบอกว่าต้องทำตอนอายุน้อยๆที่จริงจะเหมาะคนอายุมากๆบางทีจะมาทำความเพียรมากๆไม่ค่อยไหวก็เป็นปกิณกะความรู้เนี่ยการทำความเพียรที่นี้ก็เลยว่าอารมณ์ชอบในพระพุทธศาสนาแล้ววิถีชีวิตวัดวาอารามมันประทับใจหรือว่ามันกลมกลืนนะเห็นภาพจิตรกรรมฝ้าผนังลั่งพระประธานในโบสถ์เนี่ยต้นโพมีแม่น้ำมีภูเขานางมองหน้าพระพุทธรูปพระพักตร์นะแล้วก็มองบรรยากาศภาพวาดก็จินตนาการไปสวดมนต์ไปก็โอ้ยอินเดียพระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยใต้ต้นโพริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาเราก็คิดจินตนาการไปทำไมชอบทางนี้ล่ะทำไมรู้สึกชอบแล้วก็เนี่ยพิจารณาความตายชีวิตการเป็นพระรู้สึกชอบก็คิดไปคนเราไปสุดที่ไหนโอ้โหก็เกิดความคิดในโบสถ์นี่แหละหรือเราจะอยู่ทางพระดีไหมดีไหมท่ามตัวเองไงท่ามกับตัวเองก็ดีนะอยู่ทางเป็นพระนี่ก็ดีวันหนึ่งก็ผ่านไปอีกวันหนึ่งก็มาแล้วเราต้องมีพ่อแม่มีพี่น้องแล้วเราต้องเลี้ยงดูท่านสิพ่อแม่เนี่ยก็ผ่านไปอีกวันหนึ่งก็มาเดี๋ยวเราซึกก่อนไปทำงานเลี้ยงดูพ่อแม่ไม่มีครอบครัวหรอกเลี้ยงดูพ่อแม่เราก็พอมีโอกาสเราก็มาบวชตอนเกษียณมาบวชได้แล้วก็ผ่านไปอีกวันหนึ่ง ผ่านไปมาอีกวันหนึ่งก็แล้วออกไปใช้ชีวิตแบบฆราวาสนะการจะไม่มีครอบครัวเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ยากแล้วคนเราอยู่ไม่มีครอบครัวก็แปลกเขาก็จะยากเพราะเราต้องเจอต้องมีสังคมต้องมีส่วนเซ่เฮฮายากก็ผ่านไปมาอีกวันหนึ่งแล้วมาบวชตอนแก่ล่ะก็เป็นพระหลวงตานะดิ แล้วดูหลวงตาในวัดดิบางทีเราก็บางองค์เราก็ไม่ค่อยประทับใจใช่ไหมล่ะทำอะไรไม่ทันแล้ว
วัยชราเลยก็ผ่านไปหรือเราจะลาออกเอาเริ่มเมาแล้วครึ่งวันซ่า คิดเรียนด้วยปฏิบัติด้วยพอเข้าโบสถ์สวดมนต์ทำวัดก็ความคิดมันห้ามไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาบังคับบัญชาอะไรก็ไม่ได้ก็ไปจินตนาการไปอีกแล้วหรือจะสึกหรือจะอยู่อยู่ได้ไหมจะสึกไปทำอะไรก็ทำงานนั่นแหละดีก็รู้มีลูกมีเมียมันก็ต้องดูแลต้องเลี้ยงดูเขาอีกแล้วจะลามาบวชยังไงล่ะ คุยกับตัวเอง ไม่เอาหรือจะเอาลาออกได้ไหมโอ้ยเป็นเรื่องเลยนะถ้าลาออกพ่อแม่ให้ลาบวชจัดงานให้ย่ายโตไม่เคยคิดฟั่นเลยเอาละสิคิดมาคิดไปคิดมาก็ผ่านไปเรื่อยแต่ละวันเวลาสงสัยอะไรก็ไปเดินจงกรมในปัญหานี้จะแก้ยังไงล่ะเนี่ยเดินไปเดินมาก็เกิดความคิดขึ้นมาต้องแก้ต้องตอบอย่างนี้ต้องแก้อย่างนี้ก็แก้ได้ปัญหาถ้าจะลาออกลาได้ไหมก็เริ่มพิจารณาจะใช้ชีวิตทางนี้ก็เริ่มไปบอกพ่อแม่โยมพ่อโยมแม่ก็ตกกระใจทีนี้ก็เลยท่านก็เลยไปหาพระอุปัชฌาย์พระอุปัชฌาย์ก็เป็นญาติกับอาตมาเป็นญาติกันเป็นศักดิ์เป็นหลวงตาท่านก็บอกทำกรรมฐานต้องระวังนะไม่มีครูบาอาจารย์นะบ้าได้นะแม่ร้องไห้มาใหญ่เลยเดี๋ยวเขาว่าเป็นบ้าร้องจริงๆเลยโยมมาที่วัดมากราบหลวงพ่อเจ้าวาดนั่นหลวงพ่อก็หัวเราะบอกว่าลูกจะลาออกจากงานราชการหลวงพ่อทำไงหลวงพ่อก็ยิ้มแสนหนึ่งอยากได้สักองค์หนึ่งวะคนคิดแบบนี้หลวงพ่อบอกว่าแสนหนึ่งจะมีสักองค์หนึ่งเนี่ยเราก็เลยบอกโยมแม่ลองแบบรับอะไรไม่ได้ไม่ยอมรับฟังบางอย่างนะเอาธรรมะไปซ่อนบุญอย่างนั้นบ้าบางนี้พระพุทธเจ้าอย่างนั้นเพี้ยนแล้วเขาบอก ลาบวชมาดีๆครึ่งวันซ่าออกอาการแล้วไปโปรดที่บ้านท่านก็นอนร้องไม่ยอมคุยด้วยรับไม่ได้ก็พอท่านไปถ้ำพระอุปัชฌาย์ท่านก็ร้องมาที่วัดอีกแหละฟูมไฟแล้วเนี่ยแม่จะบ้าแล้วเนี่ยจะบ้าอะไรหรอโยมแม่ลูกเป็นพระเนี่ยจะบ้าอะไรมองพระไว้สิมองพระไว้เนี่ยลูกเป็นพระมองพระไว้มีแต่บุญทั้งนั้นเขาว่าพระครูบาอาจารย์เขาว่าเดี๋ยวทำกรรมฐานเดี๋ยวบ้าไม่มีครูได้ยังไงแล้วหนังสือหนังห้าเสี่ยงเทศครูบาอาจารย์อยู่เนี่ยก็มีไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่ว่านึกเองทำเองเมื่อไหร่แล้วทีนี้ก็เลยว่าการพูดให้โยมพ่อโยมแม่โยมญาติฟังเนี่ยบางทียังไม่ได้จังหวะคือยังแบบว่ายังเร็วเกินไปญาติประชุมกันอาตมาก็ไปในเป็นพระเนี่ยก็มารับไปก็คือหมู่ญาติเขาก็เป็นห่วงเป็นใยว่าทำไมคิดอย่างนั้นคิดจะลาออกลุงป้าก็ข้าราชการทางนั้นนะอาตมานี่ลูกพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่ใช่ลูกหลานโยมแล้วตอนนี้ไปไหนเลย ร้องไห้กันเนอะไม่เข้าใจความเหตุการณ์ตอนนั้นนะเนี่ยโยมลุงโยมป้าโยมญาติก็ฟังอยู่นะตอนนี้ก็ออกอากาศก็ขออภัยถ้าว่าไปทำให้เจ็บช้ำน้ำใจตอนนั้นนะบางทีก็ไม่ได้มีโอกาสพูดใกล้ชิดกันร้องไห้กันก็อาตมาก็เหมือนคนพูดหนักพูดแรงแต่พูดถึงก็คือพูดแรงไปไม่ค่อยอธิบายนี่ไม่ใช่ลูกหลานโยมแล้วนี่เป็นลูกพระพุทธเจ้ามาคิดตอนล่างก็ค่ำตัวเองดีเหมือนกันนะว่างั้นนะ
ก็เลยย้อนกลับมาว่าต้องพูดใหม่ พูดแบบให้เข้าได้ความคิดขึ้นมาใหม่ มาถึงตอนเหตุการณ์ที่โยมแม่มาร้องไห้ฟูมฟายเนี่ยไม่จะบ้าแล้วจะบ้ายังไงแล้วเนี่ยลูกเป็นพระลูกเป็นพระบ้านอยู่หน้าวัดแค่นี้ลูกตอนนี้จะเป็นพระแล้วก็คิดว่าอยากจะอยู่จะเป็นพระคิดแค่นี้แหละก็เสียดายอะไรงานการนะเห็นไหมตอนก้อนนะพอขึ้นเครื่องบินทีนึงอะพ่อแม่นอนหลับเปล่าไม่หลับหรอกเวลาบอกว่าจะกลับบ้านนะขึ้นเครื่องกลับก็ต้องคอยแววฟังข่าวถ้าเครื่องบินตกที่ไหนก็ลูกเราหรือเปล่ามันจริงๆนะโยมพอเวลามีข่าวเครื่องบินตกกับลูกเราหรือเปล่ามีชื่อลูกเราหรือเปล่าเป็นความห่วงเป็นความห่วงใยใช่ไหมเป็นความกังวลนะแล้วก็มันก็มีจริงๆตกตายจริงๆมีจริงๆไม่ใช่มีไม่จริงอันนั้นก็เป็นเหตุการณ์จริงก็เลยบอกเนี้ยบวชอยู่เป็นพระเนี่ยดีกว่าก็อยู่วัดแค่นี้บ้านก็อยู่หน้าวัดคิดถึงก็มาหาไม่ได้ไปไหนแล้วไปทำงานแต่ขึ้นแต่เครื่องแม่ก็ห่วงไงไหมอุบัติเหตุหรือเปล่าไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่ากลับบ้านหรือเปล่าสารพัดอย่างเนี้ยดีกว่านะเนี่ยดีกว่าเริ่มตื่นขึ้นมาทีนี้เราก็ค่อยๆพูดไปก็ไหนว่ารักลูกไม่ใช่เหรอพ่อแม่น่ะรักลูกใช่ป่ะเงียบก็เลยว่าเนี่ยสิ่งที่ลูกรักพ่อแม่ให้ได้หรือเปล่าโอ้โหทีนี้เงียบใหญ่แต่ดีขึ้นหน้าตาท่าทางดีขึ้นเนี่ยสิ่งที่ลูกรักพ่อแม่รักลูกใช่ไหมพ่อแม่รักลูกใช่เปล่าลูกอยากจะบวชเป็นพระให้ได้เปล่าเอาสิยศท่าบรรดาศักดิ์น่ะตะกอนไม่มีแล้วก็มามีเราก็จะไม่มีมันก็เสมอภาษาชาวบ้านก็เรียกเจ้ากัน ดูน้องชายดิมันไม่เห็นมีอะไรมันก็อยู่ได้เริ่มดีขึ้นมาหน่อยก็เลยรู้สึกว่าการพูดโต้ตอบแบบนี้เขาจะเข้าใจง่ายหน่อยดีว่าพระพุทธเจ้าสร้างบารมี20ประสงค์ไข่แสนมหาครับกว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระบรมสัมมาสัมพุทธเจ้าโอ้โหมนุษย์คนเรานี่กว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์นี่น่าเหมือนเต่าตาบอดในทะเลมหาสมุทรทั้งสี่พูดอย่างนี้แหละรู้สึกเขาจะเข้าใจได้ง่ายกว่านะเสียดายว่างั้นไม่ต้องเสียดายหรอกมันก็เป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็มาเป็นแบบนี้แล้วก็อยู่ไปอย่างนี้เราลูกชอบชีวิตแบบนี้ถ้าอยู่ไม่ได้ล่ะอยู่ไม่ได้ก็ไปตามการเวลาถ้าบุญหมดล่ะท่านถ้าบุญหมดเอาก็อยู่ก็ทำบุญเข้าไปสิจะให้มันหมดทำไมลูกก็สร้างบุญเข้าไปเรื่อยๆว่างั้นพูดให้เขาได้คิดสร้างบุญอยู่ก็อย่าไปอยู่อย่ากินบุญเก่าอยู่แล้วก็สร้างบุญอยู่ไม่ได้ถ้ามันถึงเวลานั้นก็ว่ากันไปมีนามีไร่อยู่ถ้ามันไปไม่ไหวก็ตึกก็มาทำนาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ปลูกผักปลูกหญ้าไปก็เรียกว่าไม่ได้ยืนก็ตายค่าเดียวทุกช่องทางตอบคำถามไปแล้วก็บอกว่าเนี่ยเช้าก็ไปบิณฑบาตผ่านแม่ก็เห็นจิตถึงก็มาห้าอยู่ที่วัดอยู่แค่นี้เองบ้านก็อยู่ใกล้วัดอยู่หน้าวัดเลยเช้าก็เดินไปบิณฑบาตกลับมาไม่ไกลแล้วก็ทำไมฉันถึงบวชอยู่ไม่ได้ล่ะฉันมันทำศาสนาเขาเสียหรือไง โยมอีกเหมือนกันเวลาโยมคนรู้จักบ้างอะไรทำไมคิดลาออกแล้วฉันจะทำศาสนาเขาเสียหรือไงหรือว่าต้องให้เกเรแล้วก็มาบวชแล้วก็โยมก็นิมนต์อยู่นานๆเจ้าค่ะถ้าอย่างนั้นถ้าย้อนเวลาได้ฉันก็คงเกเรไปแล้วแหละ
แล้วก็จะได้บวชนานๆ เริ่มไม่อยากจะคุยกับเราแล้วทีเดียว ก็ดีขึ้นพอได้คุยอย่างเงี้ยไม่มีอะไรมากหรอกชีวิตคนเราโยมแม่ก็อยู่แค่นี้แหละอย่าไปยึดถืออะไรเลยว่ายศท่าบรรดาศักดิ์หรือว่าอนาคตงั้นก็นิมนต์ท่านอยู่ไปเลยนะตรงเนี้ยวัดนี้แหละอย่าไปไหน10 ปี ดีใจกลัวแต่มาเขาป่ากลัวแบบปีกวิเวกอะอยู่เลยนิมนต์ถ้าชอบอยู่ทางเนี้ยอยู่ที่เนี้ย10 ปีอย่าไปไหนโอ้โหทีนี้ต้อง10 ปีเลยเนี่ย เจ้านายหัวหน้ารุ่นพี่ที่ห่วงใยที่ทำงานก็ได้ข่าวแหละในพรรษาก็ได้ข่าวแล้วก็ทีนี้ก็เลยว่าออกพรรษาก็รีบมาคุยก็ดีท่านก็อนุเคราะห์ดีเป็นห่วงลูกน้องหรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชาออกพรรษาก็รับไปประจวบคีรีขันธ์ไปคุยกับหลวงพ่อไมตรีวัดทางซ้ายคุยเนี่ยผู้ใต้บังคับบัญชาลามาบวชแต่ก่อนนั้นก็รู้จักหลวงพ่อไมตรีแล้วเพราะว่าตอนเด็กๆก็เคยบวชเนรกับท่านสร้างอุโบสถหรือว่าโบสถ์พระมหาธาตุเจดีย์ก็ไปรวมทอดกฐินไปทำบุญตอนที่ทำงานอยู่ที่ประจวบนะท่านก็คุยหลายเรื่องว่าชีวิตคนเราอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเป็นชีวิตนักบวชก็ต้องลองดูถ้าอยากจะอยู่ก็ลองดู3 ปีไหวไหมอยู่3 ปีแล้ว7 ปีไหวไหม10 ปีไหวไหมดูไปทีละช่วงจังหวะชีวิตในการอยู่เป็นพระเนี่ยนะก็ให้ความคำแนะนำก็กลับมาก็ตกลงเอาจริงแล้วเอาจริงก็ไปลาออกจริงๆนั่นแหละไปลาออกจริงๆก็อยู่มาเรียนมาฝึกศึกษาแล้วก็มีจังหวะหลวงพ่อท่านทำการเผยแผ่หลวงพ่อไมตรีทิตาปัญโยวัดทางซ้ายประจวบคีรีขันธ์เนี่ยทำสถานีวิทยุด้วยก็เลยได้ช่วยงานท่านได้ช่วยงานท่านได้ดูเรื่องข้อมูลต่างๆเพราะว่ามีความเป็นช่างไงมีความเป็นช่างก็พอรู้เรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆหลวงพ่อเจ้าวาดก็ให้ไปสอนนักเรียนที่โรงเรียนวัดช่องลมค้างเราติดกับวัดอะไรเป็นโรงเรียนวัดก็ไปสอนเด็กก็เพลินดีรู้สึกว่าชอบคุยกับเด็กสอนเด็กพูดให้เด็กฟังสอนศีลธรรมไหว้พระสวดมนต์ครูก็พามาวัดเป็นอะไรที่ดีเราก็ได้นำได้แสดงพรรษา3พรรษา4พรรษา5อะไรเงี้ยเรียนก็เรียนด้วยสอนนักเรียนสอนจนกระทั่งวิชาคอมพิวเตอร์เพราะสมัยนั้นเป็นข้องใหม่ก็ไปสอนเป็นวิชาเลยแหละแต่บอกว่าเราจะใช้คอมเนี่ยเราต้องมีศีลธรรมท่องคำกรศีลธรรมสอดแทรกเข้าไปเด็กก็รู้สึกสนุกก็ชอบเรียนกับอาตมาไม่เครียดเวลาครูจะพามาโรงเรียนเนี่ยดีใจขออภัยครูจะพาเด็กนักเรียนมาวัดดีใจแล้วเด็กดื้อครูจะขู่ว่าเดี๋ยวจะไม่พาไปวัดไม่ได้ไปเรียนกับหลวงพี่ต้นว่างั้นนะเด็กก็จะกลัวเอาอาตมาไปขู่เด็กได้อีกก็ผ่านไปวันเวลามันก็ผ่านไปเรื่อยเลยเนี่ยเล่าเรื่องชีวิตเนี่ยคงจะได้ไล่นาทีนะ ผ่านไปเรื่อยก็มาทำงานกับครูบาอาจารย์นี่แหละทำงานกับครูบาอาจารย์นะทำสื่อธรรมะแล้วข้อดีก็คือเราได้ฟังไงได้รู้จักหลวงพ่อครูบาอาจารย์รูปนั้นเทศอย่างนั้นก็โอ้ยเป็นคลังข้อมูลนะเก็บไว้เยอะแยะไปหมดเลยหลวงพ่อพระมหาบุญช่วยปัญญาวชิโรทำเผยแพร่รุ่นไปอินเดียมาทำแผ่นมาเผยแพร่โอ้โหทีนี้ได้ดูอินเดียจริงๆเหมือน
พุทธประวัติที่เราเรียนเนี่ยท่านก็บรรยายง่ายๆนะตรงนี้พระพุทธเจ้าบำเพ็ญทุกขกิริยาอย่างนั้นโอ้โหทราบซึ้งดูแล้วดูอีกอยู่นั่นแหละเปิดให้นักเรียนดูเปิดให้สมณเณรดูซ้ำไปทำแจกบ้างอะไรบ้างทราบซึ้งหมายถึงว่าโอ้นี่ที่จริงเป็นอย่างนี้ที่เราเรียนในคัมภีร์ท่านกล่าวว่าอย่างนั้นในหนังสือว่าอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นโอ้ก็ประทับใจโอ้หลวงพ่อมหาบุญช่วยนี่ไม่ธรรมดาท่านก็เผยแผ่ไปแต่ตอนนั้นไม่เคยเห็นตัวจริงกันอะไรกันนะท่านก็เผยแผ่เราบอกกล่าวมาเรื่อยครูบาอาจารย์ก็ประชุมสถานีวิทยุอาตมาก็ทำข้อมูลเอาไว้ถวายครูบาอาจารย์ที่ประชุมกันทั่วประเทศเลยแล้วก็เลยคิดว่าที่อำเภอของเราเนี่ยสถานีที่วัดเนี่ยก็มีนะวัดอื่นๆก็มีแต่บางทีเขาก็เปิดธรรมะเฉพาะเช้าเย็นทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นกลางวันก็เป็นเพลงแบบทางโลกถ้าเราจะทำบ้างล่ะก็เลยคุยกันแล้วก็พอดีที่วัดก็ดีมากแหละหลวงพ่อเจ้าวาดก็สนับสนุนอาตมาให้ทำให้สอนหนังสือเด็กให้เอ็นดูดีเลยแล้วก็พระรุ่นไล่ๆกันก็สนับสนุนโยมฆราวาสกรรมการก็สนับสนุนอุปถากวัดดีพอนั้นก็เชียร์เขาเรียกว่าส่งเสริมช่วยกันบอกเอาสิหลวงพี่จะทำวิทยุก็ทำที่เห็นหลวงพี่ชอบไม่ใช่เหรอเห็นทำเปิดธรรมะดังลำโพงฮอนเนี่ยเปิดเช้ามืดเปิดตอนเย็นเปิดตอนกวาดวัดมาก็ต่อลำโพงเปิดลั่นเลยเปิดเช้ามืดโอ้ยปีนต้นส้น ห่อกระจายข่าวไงที่วัดมีห่อกระจายข่าวแต่ไม่อยากไปยุ่งเพราะว่าบางทีท่านก็ไม่ได้เปิดเป็นทุกวันเนี่ยตมาก็มีทุนเนี่ยไปซื้อดอกลำโพงฮอนมาขึ้นยอดส้นเลย8 ดอก8 ทิศ โอ้ยทีนี้ละใส่เครื่องขยายตี 4 ตี 5เอาแล้วหลวงพ่อปัญญาชาวมุดญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายบัดนี้ได้เวลาฟังปาฐกถาธรรมะกันแล้วโอ้ทีนี้ก็ได้ฟังกันนั่นแหละชาวบ้านก็ฟังบ้างก็มันก็มีทั้งโอ้ยรำคาญพอเปิดตอนเย็นก็ตำรวจเข้ามาอีกแล้วหลวงพี่เนี่ยมีคนแจ้งว่าเสี่ยงไปรบกวนชาวบ้านดมาก็อะไรว่าเปิดธรรมะก็โดนร้องเรียนด้วยเลยแต่เขาก็ไม่กล้าห้ามนะตำรวจเขามีคนแจ้งว่าเนี่ยเราก็ไปเบาก็นึกแล้วว่าอีกหน่อยต้องมีปัญหาถ้าเกิดชุมชนมาล้อมใกล้ๆวัดนะหรือว่าบ้านคนนะเพราะว่าวิถีชีวิตคนจะเปลี่ยนไงบางคนทำงานกลางคืนเพิ่งออกกะมาจะนอนสักหน่อยโยมญาติกันเลยหลวงพี่เปิดลำโพงอีกแล้วมึงอย่าออกจากเวรมาใช่ไหมไปเข้าเวรคนทำงานกลางคืนนี้แล้วก็นึกแล้วอีกหน่อยต้องเป็นปัญหาแน่เลยว่างั้นนะก็เป็นจริงๆนั่นแหละพอมาที่ทำสถานีวิทยุกันเนี่ยอันนี้ดีก็เลยว่าคิดเจรณาดูดีเนาะวิทยุคือใครไม่ฟังก็ปิดไปเงียบๆมองก็ไม่เห็นด้วยตาเปล่าหูก็ไม่ได้ยินถ้าไม่มีเครื่องรับเห็นประโยชน์นี่ถ้าจะดีนะแล้วเราก็เปิดธรรมะเปิดเยอะๆว่างั้นกองเชียร์ผู้สนับสนุนก็ดีพระด้วยกันพระรุ่นน้องหลวงพ่อครูบาอาจารย์ก็มีใช่ไหมครูบาอาจารย์ก็มีสนับสนุนโยมก็สนับสนุนเราลงแรงก็พอได้ช่วยงานหลวงพ่อครูบาอาจารย์ไล่ปีไล่งานเนี่ยท่านก็เมตตาให้ไปอินเดียด้วยอาตมาก็ไม่ได้ขวนขวายอะไรหรอกคือทำแบบไม่กระตือรือร้นน่ะท่านก็บอกนิมนต์ไปอินเดียก็ยังเชยอยู่เดี๋ยวจะออกให้หมดก็เชยก็บอกแล้วท่านก็เลยทำหนังสือนิมนต์บอกอันนี้ไปยืนนะไปทำพาสปอร์ตทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็ไปทำอย่างนี้ก็ไปเสร็จสับท่านก็อุปถัมภ์ได้ไปพอไปแล้วก็เปลี่ยน
ชีวิตหมายถึงว่าก็เกิดความซาบซึ้งความประทับใจเกิดกำลังใจครั้งหนึ่งเราเคยคิดว่ายากการที่จะได้ไปกราบสถานที่จริงเนี่ยยิ่งดูสื่อวิดีโออะไรอย่างเงี้ยพอทราบว่าต้องมีค่าตั๋วค่าทัวร์อะไรเงี้ยพอกลับมาจากอินเดียก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะทำวิทยุเหมือนไปกราบบานสมเด็จพอมาแล้วมีพลังกำลังใจนั่นแหละการไปกราบสังเวชนียสถานเนี่ยเพื่อให้เกิดสังเวชเนี่ยสังเวชนีเนี่ยเพื่อให้เกิดการกระตุ้นเตือนในการทำกุศลมั่นใจว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นจริงเพราะว่าตอนที่อาตมาคุยกับโยมพ่อโยมแม่เนี่ยบางท่านก็บอกว่าเรื่องพระพุทธเจ้านะนักปราชญ์เขาแต่งทีนี้เขากับบรรยากาศว่าเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องที่นักปราชญ์บัณฑิตเขาแต่งให้คนทำความดีละความชั่วพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นจริงสถานที่จริงยังมีอยู่ที่อินเดียเนี่ยไปมาแล้วเวลามาสอนพระสอนเนรสอนนักเรียนเนี่ยจะเกิดความมั่นใจว่าได้ไปมาแล้วจริงๆหน้าที่มาสอนเรื่องพระพุทธเจ้านี่คือเป็นประโยชน์สำหรับครูบาอาจารย์ที่สอนที่เทศนาสั่งสอนถ้าได้ไปเนี่ยก็จะเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งนี่ก็เป็นประสบการณ์พอกลับมาก็เริ่มโครงการนี่แหละโครงการทำสถานีวิทยุเนี่ยก็ได้รับแรงสนับสนุนจากหลวงพ่อเจ้าวาดญาติโยมกรรมการพระด้วยกันมาช่วยกันโอ้ยเด็กวัดเด็กลูกศิษย์สามเณรพระขุดลุ่มกันช่วยกันไม่ต้องจ้างเลยอาตมานี่ทั้งออกแบบทั้งออกเหล็กองค์นี้เคยอยู่วงเชิดสิงโตมาก่อนขึ้นที่สูงไม่กลัวมาเป็นคนปีน ซื้อใส่เข็มขัดนิรภัยให้ไม่ได้ถ้าไม่ใส่เข็มขัดนิรภัยไม่ให้ปีนหรอกอาตมาเป็นคนคุมทำอย่างนี้นะขึ้นมาอย่างนี้นะสำเร็จได้ออกอากาศบางโยงก็เอาเปิดธรรมะทั้งวันใครจะฟังใครจะมาฟังธรรมะทั้งวันแล้วมาว่าไม่ได้ให้ฟังทั้งวันใครอยากฟังก็ฟังไม่ได้บังคับไม่อยากฟังก็ปิดแต่ให้รู้ว่าถ้ามุ่นมาตรงนี้ก็จะเจอแบบนี้แหละ จะเจอธรรมะคืนนี้มันเป็นอย่างนี้เอาแล้วใครจะมาสนับสนุนล่ะใช่ไหมเขามีสปอนเซอร์ผลิตภัณฑ์สินค้าร้านค้าอะไรเอาก็ลองดูว่าเปิดแบบนี้โยมชอบเปล่าถ้าโยมไม่ชอบก็ไม่มีใครมาสนับสนุนหรอกไม่มีใครมาทำบุญหรอกแสดงว่าไม่ชอบคนเขาไม่เอาแล้วท่านได้ทำยังไงก็เลิกกันสิ เลิกเลยจะไปทำอะไรแล้วก็ไปทำอย่างอื่นไปเรียนไปศึกษาไปปฏิบัติธรรมอะไรก็ว่าไปก็ลองดูสิลองดูโอ้ก็ลองดูโอ้ญาติโยมก็ตื่นตัวดีนะตื่นตัวดีกระแสคนฟังธรรมะดีขึ้นเราก็เลือกไงอาตมาก็จะเลือกครูบาอาจารย์รูปนั้นเสียงดีเนื้อห้าดีแล้วก็ต้องบอกด้วยว่าองค์ที่จะบรรยายหรือว่าเทศต่อไปเนี่ยชื่อเรียงเสียงไรอยู่ที่ไหนวัดอะไรอาตมาก็บันทึกเสียงลองพูดเองบันทึกเองตัดต่อบ้างอะไรบ้างต่อจากนี้ไปฟังใครที่จบไปแล้วนั้นคือใครรับฟังได้ไหมบอกอะไรอย่างเงี้ยก็คุกคีอยู่อย่างเงี้ยก็ดีขึ้นก็เลยว่าคนก็เริ่มสนใจธรรมะขึ้นเพื่อนพระบางวัดก็มาดูตัวอย่างต่างจังหวัดมาดูเอาไปทำบ้างก็ได้ประโยชน์ขึ้นมาได้ประโยชน์ขึ้นมาก็หมายถึงว่าเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆบางเนี้ยก็ลองดูสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับคนเราเนี่ยเขาไม่ทิ้งหรอกก็คุยคุย
แลกเปลี่ยนความเห็นกันบ้างบอกอะไรที่เป็นประโยชน์สำหรับคนเราเนี่ยเขาจะไม่ทิ้งแต่อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์คนจะทิ้งคนที่มีปัญญานะคนที่มีปัญญาเหมือนญาติโยมวันนี้รู้ว่าการปฏิบัติธรรมการมาฟังครูบาอาจารย์แสดงธรรมเทศนาสั่งสอนเนี่ยเป็นประโยชน์จะต้องไม่ทิ้งนะถ้าเห็นว่าไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่เอานะบางคนก็ไม่มาบางคนก็ไม่ทำบางคนก็ไม่ฟังก็แล้วแต่เพราะว่าเราก็จะทำแบบนี้ทำไปก็สะสมไปเรื่อยสติปัญญาความรู้ความเข้าใจโอ้ศรัทธาครูบาอาจารย์รูปในพอวันคืนล่วงไปบางรูปบางท่านเราก็ได้ไปกราบไปใกล้ชิดก็เพิ่มศรัทธาประสาทะหลวงพ่อพระครูอรุณธรรมรังสีที่ได้พระราชทานสมณศักดิ์เป็นเจ้าคุณชลาดพระราชวชิระรังสีวัดอรุณราชวรารามหลวงพ่อพระครูสมุเอี่ยมที่แต่งหนังสือสวดมนต์ในญาติโยมชาวพุทธใช้กันมากที่สุดทั่วประเทศก็ได้รู้จักท่านได้กราบท่านก็มามาเยี่ยมท่านก็มาสร้างวัดอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีโอ้ยเป็นอะไรที่ประทับใจได้ไปใกล้ชิดครูบาอาจารย์ที่ทำงานพระพุทธศาสนาหลวงพ่อพระมหาบุญช่วยปัญญาวิชิโรอยู่วัดบางยี่ขันธ์สมัยก่อนแล้วก็ฟังเทศฟังธรรมเปิดเสียงท่านญาติโยมก็ชอบว่าฟังง่ายเวลาท่านมาบรรยายที่จังหวัดกาญจนบุรีอาตมาก็ชวนญาติโยมไปฟังธรรมกันไปฟังองค์จริงมาแสดงเอารถบัสมาเลยรถบัสปรับอากาศชั้น2บ้างรถแดงก็มีบ้างไปพาโยมไปฟังเทศฟังธรรมกันโอ้ยเป็นกิจกรรมสมัยก่อนนะก็เรียกว่าคึกคักดีญาติโยมรู้จักครูบาอาจารย์ไปมาก็ได้ไปอินเดียกับหลวงพ่อพระมหาบุญช่วยปัญญาวชิโรฟังท่านบรรยายเราก็ซาบซึ้งเรื่องพุทธประวัติเรื่องธรรมะต่างๆทำไปทำมาท่านก็มาเป็นเจ้าวาดอยู่ใกล้ๆกันเลยทีนี้ก็ประทับใจก็นิมนต์อาจารย์หลวงพ่อมาอยู่นี้แหละอุทองเนี่ยช่วยสอนญาติโยมท่านก็มาก็ช่วยทำงานปฏิบัติธรรมต่างๆใช้สื่อของสถานีวิทยุที่มีหรือเครือข่ายหรือว่า Facebook YouTube ต่างๆพอมายุคโควิด19 นี้มาระบาดไปไหนไม่ได้ก็ทำออนไลน์กันแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มาเยี่ยมครูบาอาจารย์มาวัดป่าจริยธรรมว่าไม่ได้เจอกันนานและไม่มีงานประชุมครูบาอาจารย์ท่านทำงานเผยแพร่เยอะมาเยี่ยมมาดูมาให้กำลังใจบางทีทางนู้นพอทำได้พอมีอุปกรณ์ต่างๆเราก็จะได้สร้างบุญเพิ่มนะก็มาใกล้ชิดกันอีกก็เลยว่าได้ช่วยกันเผยแผ่เอาเสียงนะพระอาจารย์นิรุตไปออกทางนู้นบ้างนะญาติโยมทางนู้นก็จะได้ฟังรายการสดบ้างอะไรที่ใหม่ๆเนี่ยเรียกว่าได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟังบรรยากาศกิจกรรมที่นี่บ้างคือตัวอย่างที่ดีนะพยายามให้ทางโน้นได้เห็นได้ดูได้ฟังเนี้ยก็ไปมาห้าสู่คุ้นเคยกันเรียกว่าชอบใจปฏิปทาพาญาติโยมจัดงานปฏิบัติธรรมมาหลายปีด้วยกันนะได้เห็นมาแต่มาก็รู้จักมานานเป็น10 ปีนะรู้จักมานานนะครับตั้งแต่ตรงนี้ยังไม่ได้เป็นวัดนะเป็นสถานปฏิบัติธรรมท่านก็บรรยายพูดคุยไปเจอกันที่งานประชุมต่างๆงานสนามหลวงวิสาขบูชาก็ไปเห็นไปคุยสนทนากันแล้วก็มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ได้ทำงานกันแล้วมายุคโควิดก็ได้ใช้สื่อสารเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่อาตมาพอทำได้ทำเป็น
พอได้มีมาถวายครูบาอาจารย์ก็เลยมาเยี่ยมมาห้ามาดูมาช่วยบางสิ่งบางอย่างที่เราพอได้มีโอกาส สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้กำลังใจกันเนี่ยก็เราอยู่ทางนี้ใช่ไหมล่ะเราอยู่ทางนี้เราก็ต้องหาเรื่องสาระธรรมต่างๆที่เป็นเนื้อหาสาระที่จะได้ประโยชน์กับตัวเราเองนะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้บรรลุคุณธรรมเบื้องสูงดวงตาเห็นธรรมชั้นนั้นชั้นนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเนี่ยมันสร้างมากันมันแล้วแต่ก็เรียกบุญบารมีแต่ละคนไม่เท่ากันการสร้างส้มการอบรมมาเนี่ยบางอย่างเราอยากจะดวงตาเห็นธรรมอยากจะบรรลุใช่ไหมญาติโยมเหมือนญาติโยมมาปฏิบัติธรรมสอดแจ้งขึ้นเนี้ยสมโพธิองค์กฐินน่ะบางคนบางท่านเนี่ยโยคีนีต่างๆหรือว่าผู้บวชผู้ปฏิบัติเนี่ยอยากพ้นทุกข์เหลือเกินมันทุกข์เหลือเกินเนี่ยแต่การพ้นทุกข์การดวงตาเห็นธรรมเนี่ยมันไม่ได้อยู่อำนาจแค่แต่ความยากของเราไม่ใช่ว่ายากก็บรรลุก็บรรลุเลยไม่ใช่มันอยู่ที่การบำเพ็ญการบำเพ็ญนะคืออะไรอ่ะก็คือการกระทำมาทำแล้วทำเล่าอ่ะแล้วบำเพ็ญจนได้ที่ถึงที่เขาก็เรียกว่าบารมีเต็มใช่ไหมล่ะนั่นแหละการสะสมกรรมบำเพ็ญก็เป็นบารมีพอถึงเวลาแล้วนะก็จะมีเหตุปัจจัยที่เราจะต้องได้รับนะได้รับการเทศการสอนการบอกแล้วเราจะต้องได้บรรลุเนี่ยเหมือนพระพุทธเจ้าหรือว่าพระสาวกพระอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาหรือว่าอสีติมหาสาวกนะ80 องค์อย่างเงี้ยท่านก็บำเพ็ญมาพอฟังพิจารณาโอ้เราไม่ใช่ว่าจะอยากพ้นทุกข์อยากเป็นพระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีหรือว่าพระอรหันต์จะสำเร็จด้วยความอยากจะพ้นละพ้นทันทีพ้นปิ๊งไม่ใช่อย่างนั้นนี่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ท่านก็สอนถ้าเอาชนะไม่หมดเนี่ยก็สร้างบารมีไปเรื่อยๆทำประโยชน์ทำความดีไปทำคุณงามความดีไปบำเพ็ญไปพระภิกษุสงฆ์ก็สิ้นสมาธิปัญญานี่แหละทำไปเรื่อยๆแล้วก็ทำงานไปด้วยฟังหลวงพ่อครูบาอาจารย์หลวงพ่อพุทธทาสก็ท่านก็บรรยายบอกว่าเราจะรอให้เราเนี่ยเป็นพระอรหันต์แล้วมาเทศซ่อนถ้ารออย่างนั้นชาตินี้ก็ไม่ได้ซ่อนไม่ได้บอกใครเพราะเรายังไม่ได้บรรลุใช่ไหมล่ะท่านก็บรรยายบอกว่าเรารู้แค่ไหนก็บอกไปแค่นั้นนะซ่อนได้แค่ไหนก็ซ่อนไปช่วยกันเยอะๆทางโน้นก็ซ่อนทางนี้ก็ซ่อนใช่ครูบาอาจารย์ที่นี่ก็ซ่อนโยมที่นี้เราอยู่ที่โน้นก็ซ่อนเผยแผ่ที่โน้นเราคนเดียวไม่ไหวหรอกทั้งหมดทำไม่ได้หรอกนะญาติโยมจะให้มาศรัทธาครูบาอาจารย์รูปเดียวแล้วก็ฟังกันเป็นปุ๊บก็ไม่ใช่อย่างนั้นอ้าวที่ไหนทำดีเราก็โมทนาเอาเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างนะเก็บเอาข้องดีๆมารู้แค่ไหนก็บอกแค่นั้นซ่อนได้แค่ไหนก็ซ่อนได้แค่นั้นเราก็ทำไปเรื่อยๆแล้วเราก็ฝึกตัวไปเรื่อยๆเราก็ไม่ได้ดีเลิศประเสริฐซี่จนว่าเป็นอริยะบุคคลอะไรหรอกแต่ก็มาได้อย่างนี้มาพบอย่างนี้แล้วเราเห็นประโยชน์ว่าการได้บวชการได้อยู่ในเพศพระเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอ้โหมันอะไรเป็นอะไรที่ได้ยากนะถ้าพูดถึงนะแล้วญาติโยมก็บางคนก็ให้ความเห็นโอ้ท่านฟังอาจารย์บรรยายนี่นะเลยเข้าใจเลยท่านซาบซึ้งนะเนี่ยเสียดายถ้าท่านซึกไปนะเนี่ยเอ้าทำไมล่ะโยมมันจะต้องลำบากนะท่านจะตกนรกนะเนี่ยแล้วมาก็ร้องในใจโยมคิดโยมยังเป็นห่วงอยู่นะ20 พรรษาเนี่ยโยมที่รู้จักกันโอ้ก็อยู่ไปอย่างนี้แหละโยมมาจนปูนนี้แล้วโอ้ฟังนะแต่เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วก็อยู่อย่างนี้แหละโยมก็อยู่เป็นพระไปอย่างนี้แหละดีแล้วอย่าซึกนะ
ก็มีอะไรให้ได้คิดได้พิจารณาแต่ละคนแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะว่าเราก็อ่านดิว่าหนังสือก็อ่านบางท่องสวดฟังเราก็ฟังก็มีแต่ว่าถ้าเราทำได้แบบเนี้ยมันเป็นทางแห่งความเจริญไงมันญาติโยมเนี่ยมาฟังเทศฟังธรรมปฏิบัติธรรมกรรมฐานหมู่เห็นเพื่อนนั่งฟังนั่งปฏิบัติเราก็เพลิดเพลินไปถ้าคนเดียวบางทีไม่มีกำลังไงไม่มีกำลังแบบอย่างเนี่ยสำคัญใช่ไหมล่ะโยมสำคัญมากถ้าพูดถึงภาษาธรรมะกัลยาณมิตรญาติธรรมะเนี่ยสำคัญแล้วก็พระพุทธเจ้าของเราล่ะที่เราฟังเราศึกษาท่านก็ได้แบบอย่างพระพุทธเจ้าองค์ก่อนเห็นพระจริยวัตรของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนจึงมีความปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ผิดไม่ได้ห้ามการที่จะตั้งความปรารถนาหรือว่าความต้องการของแต่ละคนที่จะเป็นพระพุทธเจ้าไม่มีคำสอนให้ห้ามนะสาวกภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทสี่ห้ามตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าไม่มีห้ามตั้งความปรารถนาหรือต้องการจะเป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาไม่มีแต่ตัวอย่างจะเป็นอะไรก็ตั้งความปรารถนาทำความดีไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรดีหรือจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ต้องทนกับการเวียนว่ายตายเกิดโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่เลยนะเนี้ยเราทนไหวหรือเปล่าเดี๋ยวจะต้องพัดพากเดี๋ยวจะต้องเกิดเดี๋ยวจะต้องแก่เดี๋ยวจะต้องเจ็บเดี๋ยวจะต้องตายดีใจบ้างไม่ดีเสียใจบ้างแล้วศึกษาฟังประวัติของพระพุทธเจ้าสมัยบำเพ็ญบารมีเรียกว่าเป็นพระโพธิสัตว์เป็นยังไงญาติโยมส่วนมากจะเป็นฝ่ายที่ถูกเข้ารังแกใช่ปะโดนกระทำแล้วก็ต้องอดทนต้องไม่โกรธต้องให้ต้องบริจาคต้องมีสัจจะความจริงโอ้โหเนี่ยเป็นสิ่งที่เราก็พิจารณาเราได้ไหมล่ะเราทำได้ไหมแบบเนี้ยการจะปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิเอาชีวิตเข้าแลกเหมือนพระมหาบุรุษคือพระพุทธเจ้าของเราก่อนจะตรัสรู้เนี่ยเรียกว่าเป็นพระมหาบุรุษออกบวชเนี่ยยังไม่เรียกว่าเป็นพระพุทธเจ้าเลยนะโยมเรียกว่าเป็นพระมหาบุรุษพระโพธิสัตว์ในคืนวันเพ็ญที่จะตรัสรู้นะวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน6หรือว่าวิสาขะนั่นนะที่พระองค์ประทับนั่งใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ท่านก็อธิษฐานใจเลยว่าการนั่งครั้งนี้นะแม้เลือดและเนื้อจะเหือดแห้งไปถ้าไม่ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยจะไม่ลุกแล้วเอาชีวิตเข้าแรกเลยเป็นเดิมพันเลยแล้วเราทำได้ไหมอธิษฐานเลยโยมคืนนี้เราจะนั่งฟังธรรมซอดแจ้งคอยจะไม่นอนหรอก ไหวไหมไม่ไหวหรอกโอ้อายุมากแล้วท่านเวียนหัวเดินล้มปุ๊กก็ไม่รู้จะว่ายังไงไม่ดูสังขารเลยนี่เรียกว่าบารมีเรายังไม่ถึงก็จะทำยังไงล่ะก็สะสมไปทำได้แค่ไหนก็ทำไปแล้วก็ไม่ประมาทไงไม่ประมาทในวันเวลาในวัยในความไม่มีโลกความมีลาภยศอะไรเงี้ยแบบที่เราฟังเนี่ยโอ้ยแล้วท่านเราจะไปจำวัดหรือเปล่าคืนนี้มาพูดยุให้โยมปฏิบัติเนสัชชิกกัน อาตมาก็ต้องกลับไปทำงานต่อเหมือนกันแต่ก็ฟังด้วยมีวิทยุเล็กๆฟังครูบาอาจารย์บรรยายว่ายังไงอาตมาฟังมาตั้งแต่เดินทางก็ฟังตลอดนะฟังในออนไลน์ฟังในรถได้เปิดจากโทรศัพท์เข้าเครื่องเสียงในรถก็ฟังบรรยากาศถ่ายทอดนี่แหละมาตลอดพอมาเข้าเขตอำเภอเมืองก็รับวิทยุได้ก็ฟังครูบาอาจารย์รูปนั้นบรรยายว่าอย่างนั้นพระอาจารย์มหาวิชัยก็บอกว่าไม่อยากเป็นเจ้าวาดหรอกแต่ไปนิมนต์พระเพื่อนกันให้มารับตำแหน่งท่านจะเป็นผู้ควบคุมเจ้าวาดอีกทีหนึ่งก็ยังหัวเราะ
ก็ได้ฟังหลายรูปหลายท่านหลวงพ่อพระครูอุดมวรานุวัฒน์ก็เล่าประสบการณ์ พัฒนาญาติโยมชีวิตลูกน้ำเข็ม นักมวยเก่าไม่ยอมไขง่ายๆ นมาทำงานอยู่นมาก็ฟังวิทยุเนี่ยก็ประพฤติปฏิบัติกันไปชีวิตเราไม่บรรลุในชาตินี้ เราก็สร้างเหตุปัจจัยที่ดีสะสมเป็นสิ่งที่ดีๆเรียนธรรมะฟังธรรมะเรื่องกุศลอกุศลอะไรต่างๆก็พิจารณาแล้วก็ทำความชอบใจให้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยเราก็โอ้ดีนะอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าบางครั้งในการเผยแพร่ในปัจจุบันเนี้ยมีไล่แบบไล่ย่างญาติโยมก็น่าห่วงใยน่าเห็นใจญาติโยมบางครั้งผู้เผยแพร่เนี่ยก็ตัดบางหรือว่าปิดกันอย่างอื่นบางในที่อาตมาอยู่ก็มีบางคนเนี่ยนะตอนอาตมาพาสวดมนต์ก็มาสวดกันแจ้วปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิโอ้ยชื่นชมโมทนาดีนักหน้ามาได้ทุกวันตอนเย็นนะ6 โมงเย็นนะมาเลยโยมอาตมานำเองปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิ2 ทุ่มก็เลิกแต่ก่อนเลิก3 ทุ่มโยมบอกว่าดึกไปกลับบ้านแล้วมันมืดมันเริ่มขยับมา2 ทุ่มให้เลิกหมดก็ปัจจุบันบอกไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปเอาฟังอะไรมาก็ไม่รู้นี่ท่องแค่สูตรนี้ปฏิจจสมุปบาทนี้แล้วได้โซดาบันแน่นอนไม่ต้องเรื่องมากเลยนี่ไม่ต้องไหว้ไม่ต้องบูชาแล้วเจ้าที่เจ้าทางบรรพบุรุษไม่ต้องประเพณีต่างๆไม่ต้องเลยนี่ท่องแค่นี้คุณท่องแค่นี้จำได้แล้วนี่โซดาบันแน่นอนโยมก็มาเล่าให้อาตมาฟังไปใหญ่ละมั้งโยม แล้วโยมคนนั้นเขาโยมก็ห้ามเขาแล้วนะแล้วเขาว่าไงล่ะเขาว่าโยมมาเป็นพวกบัวเล่าที่ซี่คุยไม่รู้เรื่อง มันจะใช้หรืออย่างนั้นนะโอ้ถ้ามันง่ายอย่างนั้นก็ดีนะสิโยมท่องแค่เนี้ยได้บรรลุแล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วไม่ต้องไปวัดแล้วอาจารย์ต้นนี่ไม่ต้องไปทำบุญด้วยไม่ต้องไปฟังท่านเทศไม่มีประโยชน์จะมาก็ค่ำเนี่ยก็มีอะไรแปลกๆขึ้นมานะคือฟังก็ฟังเยอะๆฟังเทียบเคียงกับพระไตรปิฎกครูบาอาจารย์ที่ล้ำเรียนแบบหลวงพ่อพระมหาสมปองมุทิโตเนี่ยที่ท่านบรรยายองค์แรกๆวันเนี้ยอาตมาก็ไปเปิดเสียงท่านนะที่โน่นนะเพราะว่าที่เป็นหลักเป็นแนวทางที่มีหลักฐานอ้างอิงพระไตรปิฎกเทียบเคียงได้กับครูบาอาจารย์แล้วก็ไม่แปลกไม่แหวกแนวแบบที่ได้เล่าไว้เมื่อสักครู่เนี่ยก็คบใครไม่ได้เลยแล้วก็พระพุทธรูปก็ไม่มีไม่ไหว้แล้วจะยังไงล่ะโยมบางคนเขาก็เข้าใจนะเพราะไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ละคุณดีแล้วคนอื่นไม่ดีเนี่ยอยู่กับใครไม่ได้ละเป็นคนดีที่อยู่กับใครไม่ได้ ศึกษาก็ศึกษาให้เยอะๆให้ทั่วๆเพราะเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสสอนเลยไม่ใช่พระวจนะของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของปลอมไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ได้อย่าไปฟังอาตมาว่าโยมลงไปแย่ดูดินะแย่ให้เขาเกิดความคิดว่าพระพุทธเจ้าท่านตัดภาษาอะไรพระพุทธเจ้าพูดภาษาอะไรในสมัยพุทธกาลนะภาษาบาลีแล้วที่เขาพูดภาษาอะไรภาษาไทย ใช่ป่ะพระพุทธเจ้าตรัสสอนคำภาษาไทยหรือว่าพระพุทธเจ้าตรัสสอนคำบาลีแล้วใครแปลให้เราฟังล่ะก็พระที่ท่านศึกษาแล้วเรียนแบบวัดไวยกุลนะพระอาจารย์พระมหาสุกันมาบรรยายเนี่ยท่านสอนสามเณรพระให้รู้จักหลักการแปลภาษาที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเขาเรียกว่าภาษาบาลีนี่แหละถ้าไม่มีผู้เรียนผู้แปลเกิดวันใดวันหนึ่งคนมาอ้างวันเนี้ยคำสอนพระพุทธเจ้าจงเชื่อโหไม่ยุ่งกันเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนนี่สำคัญต้องเรียนให้รู้แล้วก็มาปฏิบัติแล้วก็จะได้ผลตามการปฏิบัติหรือว่าบุญญาวาสนาบารมีของแต่ละคนตราบใดที่ยังมีการเรียนการสอนอยู่เนี่ยก็มีการปฏิบัติ
ผู้ได้รับผลก็ต้องมีตลอด เพราะอะไรเพราะเรียนไปศึกษาไปเดี๋ยวก็จะเจอเรื่องการสอนการปฏิบัติคนพอไปปฏิบัติก็ต้องได้ผลบางแหละต้องลองปฏิบัติดูก็ต้องได้ผลเหมือนญาติโยมที่มาปฏิบัติใช่ไหมถ้าไม่ได้อะไรเลยไม่รู้เลยความสงบเป็นยังไงเดินจงกรมอารมณ์ดีได้นั่งสมาธิได้สมาธิง่ายยังไงก็ยากก็คงไม่ทนต่อการพิสูจน์ก็จะไม่มาถึงบรรยากาศแบบนี้หรอกคงเสื่อมสลายหายไปแต่คำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นสัจธรรมเป็นความจริงเนี่ยแล้วก็ครูบาอาจารย์เนี่ยสืบทอดกันมาเป็นรุ่นต่อรุ่นเนี่ยมาจนถึงเราเนี่ยแสดงว่าต้องมีประโยชน์นะมีประโยชน์มีอะไรที่น่าสนใจน่าเข้ามาศึกษาน่าเข้ามาปฏิบัติแล้วก็พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยเป็นประโยชน์กับใครล่ะเป็นประโยชน์กับพระพุทธเจ้าหรือเปล่าก็เป็นประโยชน์กับผู้รับคำสอนและปฏิบัติคือพวกเรานี่เองทำยังไงก็ได้อย่างนั้นเลยเนี่ยคำสอนที่เป็นสัจธรรมเนี่ยก็ลองดูโอ้ยนี่ก็คือว่าการเผยแพร่นะบางทีก็มีอะไรให้เราต้องมีสติมีปัญญากล้าที่จะส่งไส้หรือว่าสอบทานกับข้องครูบาอาจารย์อย่างที่ได้ยกตัวอย่างมาเนี่ยแล้วจะไปจบที่ไหนล่ะบางทีเนี่ยเชื่อแบบนี้ทำแบบนี้มันจะผิดทางได้โยมบางคนก็บอกแล้วโยมจะสวดตามที่เขาแนะนำได้ไหมล่ะบอกได้โยมแต่โยมต้องทำความเข้าใจเพิ่มว่าคำเนี้ยแปลว่าอะไรหมายความว่าอะไรอันนี้ก็ไม่ผิดไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ทั้งหมดก็ไม่ได้ห้ามทั้งหมดว่าอย่างนั้นก็พยายามคุยบ้างสอนบ้างบอกบ้างเนี่ยการประพฤติปฏิบัติต่างๆเนี่ยก็เนี่ยมันก็มีหลากหลายนะแล้วถ้าเราได้กัลยาณมิตรที่ดีแบบครูบาอาจารย์ที่ได้ศึกษาเราเรียนต้องใช้เวลายาวนานแต่ละรูปแต่ละท่านแต่ละองค์ตั้งแต่บางรูปบางท่านก็บวชตั้งแต่เยาว์วัยเรียกว่าตั้งแต่อายุน้อยๆเด็กๆเนี่ยท่านก็มีเวลาศึกษามากจนแตกฉานนะอย่างอาตมาก็ไปใช้ชีวิตทางโลกกันมาจนอายุ20กว่าแล้วอะไรเงี้ยมาบางทีก็ศึกษาไม่ใช่ไม่ศึกษาก็เรียนอยู่แต่บางทีจะเอาให้เข้าใจลึกซึ้งละเอียดนะก็ไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะก็เลยว่าทำงานไปด้วยฟังไปด้วยศึกษาไปด้วยฝึกไปด้วยก็ทำไปอย่างนี้แหละแล้วก็มาดูงานที่ตัวอย่างดีๆครูบาอาจารย์พาทำกิจกรรมต่างๆถ้าเรามีโอกาสเนี่ยก็ได้นำทำบ้างนะได้ฝึกได้อนุโมทนามานี่ก็มารวมทอดกฐินทำบุญกันการสมโภชการฉลองด้วยการปฏิบัติธรรมเนี่ยครูบาอาจารย์ใส่ปฏิบัติธรรมนะใส่กรรมฐานท่านก็พาทำกันให้คนได้มาในทางบุญกุศลปลื้มอกปลื้มใจแล้วไม่เจือไปด้วยอกุศลอบายมุขต่างๆเพราะบางทีพอมีสิ่งเหล่านั้นนะแบบที่พระครูอุดมวรานวัฒน์บอกมันก็จะมีสิ่งไม่ดีตามมาบ้างนะเรื่องราวต่างๆทะเลาะเบาะแวงต่างๆเป็นปัญหาแต่ถ้าแบบปฏิบัติธรรมแบบนี้สมาทานศีลรักษาศีลฟังเทศฟังธรรมเดินจงกรมนั่งสมาธิมาในทางบุญกุศลแล้วก็เพิ่มเติมบารมีการจะเพิ่มเติมบารมีเพิ่มเติมอย่างไรคำว่าจะเพิ่มเติมบารมีนี้เราต้องตั้งใจยังไงจึงจะเรียกว่าเป็นบารมีญาติโยมต้องตั้งใจเพื่อความพ้นทุกข์นะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ถึงความพ้นทุกข์นี่แหละบางท่านยังไม่รู้ว่าเราปฏิบัติจะให้ได้อะไรนะบางท่านก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยสะสมอะไรมาเราเนี่ยไม่มีญาณที่จะแก้กาจนกระทั่งว่าจะไปย้อนอดีตได้สักชาติเดียวก็ยังดีนะโยมนึกถึงชาติที่แล้วให้ออกอาตมาก็ว่าก็คงจะดีเหมือนกันถ้า
ถ้าย้อนได้เราจะได้ต่อบารมีถูกถ้าพูดถึงแบบผู้ปฏิบัติธรรมนะแต่ถ้าพูดถึงปุถุชนถ้าย้อนได้นี่ก็คงจะยุ่งนะดู เดินกลับบ้านฉันเคยอยู่ที่นี่เอาคุณเป็นใครล่ะเนี่ยก็ฉันไงแม่ของแกไงจำไม่ได้เรื่องไงเดินไปธนาคารฉันมาเบิกเงินของฉันหน่อยคุณชื่ออะไรคะคุณป้าชื่อนั้นไงมีอยู่10 ล้านไงไม่ใช่แล้วก็ตายมาชาติที่แล้วไงก็มาเกิดนี้ไงก็ฉันเองนี่เละยุ่งน่าดูเหมือนกันนะถ้าโยมระลึกชาติได้กันทีนี้ก็ลูกผัวเมียอะไรโอ้โหนี่ปุถุชนถ้าระลึกได้อ๋อแต่ทำไมพระอริยะท่านระลึกได้แล้วไม่มีปัญหาล่ะท่านมีตบะไงท่านมีความเข้าใจไม่ได้ยึดติดผูกพันแล้วเป็นเรื่องที่ว่าสักแต่ว่าแหละมันผ่านมาแล้วจะไปกลับให้มันมาเป็นปัจจุบันมันไม่ได้แล้วเนี่ยเราบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราอยากจะรู้เหมือนกันนะแต่เราจะได้ต่อบารมีถูกถ้าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมอ่ะเราจะได้ว่าเราตัวเราเคยพัฒนาเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาหรือเปล่าหรือว่าเป็นสาวกภูมิเป็นอรหันต์ก็พอหรือเราเคยเป็นปรารถนาแบบแม่นางวิสาขามาหรือเปล่าผู้หญิงที่งามไปด้วยเบญจกัลยาณีทั้ง5เนี่ยโอ้ยงามทั้งรูปงามทั้งกิริยามารยาทรูปสวยรวยทรัพย์นับปัญญาทำบุญมากมายสร้างวัดสร้างวาได้ทอดกฐินได้ขอพรพระพุทธเจ้าถวายพระอาบน้ำฝนอุปถัมภ์อุปถากพระทรงองค์เนนโอ้ยหรือเราเคยปรารถนาแบบนั้นหรือเปล่าเราก็อยากจะรู้เหมือนกันใช่ไหมพอย้อนไปไม่ได้รู้ไม่ได้เราก็เอาแบบขอให้เป็นปัจจัยเพื่อความพ้นทุกข์นั่นนะญาติโยมนะแต่ถ้าใครจะตั้งความปรารถนาก็ไม่ผิดนะไม่ผิดหรอกทำบุญกุศลความดีแล้วด้วยอานิสงส์เนี้ยขอให้เราสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้เราจะตั้งความปรารถนาและเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ถึงความพ้นทุกข์เนี่ยเป็นบารมีถ้าทำอะไรนะบุญกิริยาวัตถุ10ทานศีลภาวนาอ่อนน้อมถ่อมตนช่วยเหลือขวนขวายในกิจที่ชอบฟังเทศฟังธรรมให้บุญให้ส่วนบุญอนุโมทนาบุญแสดงธรรมทำความเห็นให้ถูกต้องถูกตรงแล้วให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยถึงความพ้นทุกข์นี้เป็นบารมีบารมีนี้ก็สะสมไปเลยเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปเต็มเมื่อไหร่เรามีหน้าที่บำเพ็ญไปและถ้ายังไม่ถึงล่ะยังไม่ถึงเราก็หวังว่าเราจะได้ไปสุคติไงนะไปเกิดเป็นมนุษย์ก็มนุษย์ที่สมบูรณ์รูปสวยรวยทรัพย์นับปัญญาอยากจะให้ทานทำบุญก็มีวัตถุปัจจัยนะอยากจะไปปฏิบัติธรรมเข้าคอร์สก็มีความสะดวกสบายเพราะอะไรไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องการใช้จ่ายทรัพย์สินเงินทองใช่ไหมบางคนก็มีกิจการหรือว่าเกิดมาปุ๊บก็กินไม่ไหวใช้ไม่หมดแล้วชาตินี้รวยมหาศาลเลยมีคนคอยดูแลให้มีผู้จัดการส่วนตัวเดี๋ยวจะไปคอร์สวัดป่าจริยธรรม15 วันนะสบายมากเลยเนี่ยความที่ว่าทำความดีทำบุญกุศลแล้วเรายังไม่พ้นทุกข์เราก็มาในฝั่งของสุขติไงมาดีเกิดดีมันบอกว่ามาสว่างไงมาสว่างแล้วก็ทำดีต่อไปอีกไงทำไมถึงมรรคผลนิพพานก็ไปสว่างนะไปสว่างไปเกิดเป็นเทวดาเป็นยังไงแม่ชีนึกถึงเทวดาเนี่ยเขาดูอะไรกันรู้ป่ะดูแสงเทวดาจะมีแสงเทวะเนี่ยแปลว่าแสงสว่างเทวทูตแปลว่าผู้นำแสงสว่างมาให้ทูตะทูตผู้นำมาให้เทวทูตผู้นำแสงสว่างมาให้ถ้าเรานึกถึงเทวดาเนี่ยต้องความที่ว่าเป็นแสงสว่างเนี่ยจะเกิดมาในความคิดเราเลยใช่ป่ะยังไม่ชีท่านผู้ฟังเนี่ยโอ้ยสุคติเนี่ยต้องสว่างเทวดาสว่างสวัยมีแสงมีรัศมีนี่เรียกว่าไปฟังของสุคตินึกถึงทุกขติ
นรกมืดตึ๊บเลยทีนี้ มืดทันทีเลยถ้านึกถึงสุคตินรกเป็นไงภาพในใจเราที่ไม่รู้จะเคยเห็นเคยฟังบรรยากาศมหานรก8 คุ้มอะไรก็มืดทุกทีเลยใช่ไหมแล้วไอ้แสงสว่างล่ะไฟอะดิไฟอะไรไฟนรกวูบวาบวูบวาบเนี่ยอาตมาบวชพรรษาแรกอ่านเนี่ยโอ้โหชีวิตคนพระพุทธเจ้าสอนว่ามนุษย์เราเนี่ยนะดูนะในปัจจุบันเนี้ยคนเราที่ตายเนี่ยถ้าเทียบกับวัวตัวหนึ่งอะโคนะคนที่ได้ขึ้นสวรรค์นะเท่ากับเท่าไหร่โยมคงฟังกันบ่อยแล้วแหละวัวตัวหนึ่งหรือว่าโคตัวหนึ่งอะเท่ากับเข้าโคมีซ่องเข้าเท่านั้นแหละน้อยนิดถ้าคนเรานะแล้วที่ตกนรกล่ะเทียบกับวัวในอุปมานะเท่ากับค้นโคโอ้โหมาอ่านแบบนี้กันแล้วเราล่ะเอาบุญกับบาปมาชั่งกันสินะตอนนั้นนะเอาบุญกับบาปมาชั่งกันขึ้นตาชั่งเหมือนตุลาการนะเรียกตาชั่งเนี่ยโอ้โหมันจะไปทางบาปแล้วเนี่ยนรกนี่ว่าเนี่ยโอ้ยไม่เอาอยู่ทางนี้ดีกว่าอยู่ทางพระนะทำความดีนี่ความชั่วทำบุญนี่บาปดีกว่าคิดอย่างนี้มันก็กลัวภัยในอบายนะความคิดที่ว่าได้อ่านได้ฟังเนี่ยกลัวภัยในอบายเนี่ยนะก็เป็นสิ่งที่ได้พิจารณาสิ่งหนึ่งด้วยตอนนั้นเนี่ยโอ้ยพอนึกถึงว่าไปสุคตินะก็เทวโลกสวรรค์เป็นเทวดามีความเพลิดเพลินไปด้วยกรรมคุณหรือว่าทิพยสมบัติทิพยวิมานต่างๆเนี่ยโอ้สว่างสวัยว่าเราก็ทำกันไปปฏิบัติกันไปคุณงามความดีถึงแม้ว่าเราไม่พ้นทุกข์แต่เราก็มีความเข้าใจนะการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยนะการเวียนว่ายตายเกิดภพภูมิบุญบาปบางคนก็บอกมันมีจริงเลยโลกหน้าน่ะมีจริงหรือเปล่านะโลกมีจริงหรือเปล่าเข้าซ่อนให้คนไม่ทำบาปหรือเปล่าหรือไม่เบียดเบียนกันแต่เอาสวรรค์มาล่อเอานรกมาคูหรือเปล่าก็ไม่เป็นไรถ้าไม่เชื่อแบบนั้นก็ในปัจจุบันถ้าเราไม่ทำบาปไม่ละเมิดศีลเนี่ยใครได้รับประโยชน์ญาติโยมก็เราใช่ไหมล่ะสีเลนะสุขติงยันติมีศีลแล้วมีความสุขยังไงถ้ามีศีลคือมีความปกติที่เราไม่ไปเบียดเบียนใครไม่ไปฆ่าใครคนไปฆ่าคนเนี้ยมันมีความสุขไหมล่ะนะไปฆ่าคนมาแล้วมานั่งฟังเทศอยู่เนี่ยใจจะสงบไหมมันเป็นกรรมกิเลสคนอื่นไม่รู้หรอกแต่เจ้าตัวนั่นละรู้โอ้โหเราไปฆ่าเข้ามาเราไปลักของเข้ามาเราไปผิดคู่ครองประเวณีเป็นชู้ก็เข้ามาเราพูดโกหกคนนั้นเรามุสาคนนี้เราด่าคนนั้นเราพูดเพ้อเจ้ออย่างนั้นมานั่งมันจะสงบไหมโยมไม่มีความสุขอ่ะจิตมันพอมันได้อย่างนี้มาแล้วมันก็จะมันได้แบบสงบนะมันยากเนี่ยแล้วก็จะไปเดินไปไหนแล้วถ้าไปฆ่าคนตายเนี่ยเดินได้ไหมก็ต้องคอยหลบๆซ่อนๆแล้วมีความสุขหรือมีความทุกข์ใช่ไหมเนาะเนี่ยสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทามีศีลแล้วมีโภคทรัพย์มีศีลมีความปกติไม่เบียดเบียนใครไม่ละเมิดศีล 5แล้วมีโภคทรัพย์ได้ยังไงอ้าวก็เราทำมา5เลี้ยงชีพ5กินเนี่ยถ้าเราผิดศีลไปฆ่าคนเนี่ยเราจะไปค่ายข้องน้าหลานอยู่ได้ไหมเราจะมีรถเข็นไปค่ายอาหารได้ไหมเราจะประกอบสัมมาอาชีพได้ไหมไม่ได้เราจะไปเดินถนนได้ไหมก็ไม่ได้
ต้องคอยหลบๆซ่อนๆแล้วโภคทรัพย์เงินทองข้องใช้เราจะมีพอกพูนให้พอใช้ไหมล่ะนี่ไม่พอหรอกในปัจจุบันเนี่ยถึงว่าคุณโยมไม่เชื่อนรกสวรรค์ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ปัจจุบันก็ให้เห็นได้เหมือนกันนะประโยชน์ในปัจจุบันเนี่ยที่เรารักษาศีลให้ทานเนี่ยเป็นยังไงนะสีเลนะโภคสัมปทาเนี่ยถ้าไม่มีศีลโภคทรัพย์ต่างๆเนี่ยจะทำให้มันพอกพูนขึ้นมาหรือจะได้พอกินพอใช้เนี่ยก็เป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้ยากมีเรื่องไปฆ่าคนขึ้นโรงศาลต่างๆก็ต้องเสียเงินค่าจ้างทนายว่าความแก้ต่างต่างๆโทษหนักจะได้เป็นโทษเบาติดมากจะได้ติดน้อยประหารจะได้ประหารชีวิตจะได้มาเลื่อจำคุกตลอดชีวิตนี่สี่เลยนะโภคสัมปทาไงถ้าเรามีศีลมีความปกติไม่เบียดเบียนใครไม่ทำผิดกฎหมายแบบนี้เราหากินได้ทรัพย์สินที่มีอยู่ก็ไม่ต้องเสียไปแล้วก็เสียเวลาด้วยเสียสุขภาพจิตด้วยโอ้โหสี่เลนะนิพุติงยันติเนี่ยมีศีลแล้วเป็นบันไดให้ถึงพระนิพพานคนเราจะไปสู่ความเย็นนะนิพพานเย็นความสิ้นกิเลสความพ้นทุกข์ต่างๆถ้ามัวแต่มาลบราคาฟันหรือละเมิดศีลเนี่ยมันไม่เย็นหรอกใช่ไหมมันก็ร้อนไปด้วยอกุศลที่มันเกิดในจิตใจความหลอกล่อนต่างๆคนฆ่าคนเยอะๆมันก็หลอกล่อนได้นะจิตนี่มันโอ้โหสะสมมาเคยมีรุ่นพี่นะเขาเป็นมือปืนประจำเครื่องบินติดสัญลักษณ์เป็น1,000 ชั่วโมงขึ้นเครื่องบินเพื่อยิงปืนยิงใครล่ะยิงอริราชศัตรูผู้ก่อการร้ายแล้วเวลายิงก็จะมีรายงานบอกวันนี้ยิงไปกี่ศพวัวควายก็ยิงหมดเลยถ้าเจอสมัยนั้นนะเช้ามาก็จะต้องไปไหว้พระไหว้ศาลคือต้องหาที่พึ่งมันเริ่มสะสมในสิ่งที่เขาระลึกได้แล้วมันเศร้าหมองว่าฆ่าคนเยอะเนี่ยโอ้โหจิตนี่มันโอ้โหสี่เลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายจึงควรรักษาศีลให้บริสุทธิ์โอ้ดีมากมายเลยให้ทานก็ให้ทานเล็กทานน้อยโดยเฉพาะเราเนี่ยได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาเนี่ยได้สิ่งของที่ได้ยากมากๆนะไม่ใช่ว่าได้ง่ายนะโยมเต่าตาบอดอีกแล้ว เต่าตาบอดคงเคยฟังกันบ่อยแล้วแหละอุปมาการได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยโอ้มีเต่าตาบอดตัวหนึ่งในท้องทะเล100 ปีก็จะโผล่พ้นน้ำครั้งหนึ่งแล้วก็มีชายคนหนึ่งเอาห่วงไม้แห้งเหมือนห่วงยางนั่นนะมันลอยน้ำได้ก็เวียงไปเต่านั้นก็อยู่ไหนก็ไม่รู้ห่วงนี้ก็ไปตามลมพัดไปทางเหนือมันก็ไปทางใต้ไอ้ห่วงไม้แห้งลอยน้ำเนี่ยเต่านี่ก็100 ปีเอาหัวโผล่พ้นน้ำครั้งหนึ่งตาบอดอีกต่างหากจังหวะที่เต่าจะเอาหัวเข้าในห่วงไม้แห้งลอยน้ำเนี่ยมันยากหรือง่ายล่ะยากโอกาสเกิดเป็นมนุษย์ยากยิ่งกว่านั้นอีกโอ้โหถ้าได้ฟังได้อ่านอย่างเงี้ยคนอื่นจะคิดยังไงไม่รู้อาตมาทราบซึ้งรู้โอ้โหยากเกิดเป็นมนุษย์นี่ยากตกนรกนิดยาวนานเว้ยร้อนด้วยทรมานด้วยโอ้ยเป็นพระเทวทัตเนี่ยอยู่ในอเวจีเนี่ยโอ้โหมีไฟพุ่งขึ้นตลอดข้างบนพุ่งมาข้างล่างล่างขึ้นข้างบนข้างซ้ายพุ่งไปข้างขวาข้างว่าพุ่งไปข้างซ้ายข้างหน้าพุ่งมาข้างล่างข้างล่างพุ่งไปข้างหน้าตรึงอยู่ตรงนั้นแหละสัตว์นรกตัวย่อยเหล็กที่ปักลงมาตึงให้อยู่กับที่นะเท่ากับต้นตาลไม่มีเวลาที่จะหยุดแม้แต่วินาทีหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นกวดน้ำเท่าไหร่ก็ไปไม่ถึงเพราะโดนทำโทษต้องมีทุกข์ได้รับให้ซาส้มกับกรรมที่ทำมา
ทำบาปหนักๆก็ตกลึกๆแหละอนันตริยกรรมฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำร้ายพระพุทธเจ้าให้โลหิตห่อหรือว่าห่อเลือดทำสังฆเพศอย่างส่งให้แตกแยกเนี่ยคนสมัยนี้ก็ทำได้ก็คืออนันตริยกรรมก็ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำร้ายพระพุทธเจ้าก็ไม่มีโอกาสเพราะพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วทำสังฆเพศก็ต้องเป็นผู้บวชเป็นพระเป็นผู้ทำโยมทำไม่ได้ไม่สำเร็จคนที่ถูกธรณีสูบตกอเวจีมหานรกในสมัยพุทธกาลก็5 คนด้วยกันพระเทวทัตพ่อของพระเทวทัตคือพระเจ้าสุปพุทธะตกทั้งพ่อทั้งลูกเลยแล้วก็นางจินจมานวิกานางจินจมานวิกาที่กล่าวตู่พระพุทธเจ้าว่าทำนางท้องที่วัดเชตวันแล้วก็ถูกจับได้ว่านางแกล้งท้องจะโดนประชาทันวิ่งหนีออกจากวัดเชตวันโดยเฉพาะวัดเชตวันเนี่ยญาติโยมคงได้ฟังกันบ่อยถ้าท่านได้ไปอินเดียนะโอ้ยไปวัดเชตวันนี่จะดื่มดำไปกับบรรยากาศที่เราเคยศึกษาเคยฟังไปที่จริงนะลุ่มที่ธรณีสูบนางจินจมานวิกาก็อยู่หน้าวัดพระเชตวันปัจจุบันก็ยังอยู่เป็นรอยกลมๆแล้วไม่มีอะไรขึ้นเป็นคล้ายๆบ่อน้ำเขาเรียกว่าดินบาปแล้วก็ลุ่มที่ดูดพระเทวทัตโอ้แล้วก็อีกลุ่มที่ดูดนันทมานพผู้ข่มขืนพระอรหันต์ภิกษุณีภิกษุณีอุบลวรรณาเทลีโดนนันทมานพชายหนุ่มข่มขืนธรณีสูบเป็น4 คนเลยใช่ไหมนะอีกคนก็อีกตนหนึ่งเป็นยักษ์นันทยักษ์นี้เป็นพรานเหาะมาแล้วก็พอไปถึงสถานที่พระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวานั่งเข้าฌานสมาบัติอยู่ก็ตรงนั้นมันจะเป็นสูญญากาศเหาะไปไม่ได้โมโหเอากระบองตีนั่นกรรมหนักธรณีตกเลยเหาะอยู่ก็ตกเลยพอตีเสร็จก็ธรณีสูบเนี่ยก็อยู่ในเวจีมหานรกโอ้ผู้ทำกรรมหนักก็นึกถึงพวกอบายภูมิน่าหวาดกลัวยาวนานก็เลยบรรยายให้โยมฟังบ่อยๆไล่กันไปทีละคุ้มทีละภพทีละภูมิคิดว่าถ้าเรามนุษย์เราได้ฟังเรื่องแบบนี้ผู้ที่มีอุปนิสัยคนก็เป็นมนุษย์มาด้วยบุญกุศลอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะส่วนมากด้วยสิ่งดีๆนะนุ่นเนื่องให้เราได้มาเป็นมนุษย์จนได้โอกาสแบบยากยิ่งกว่าเต่าตาบอดนั่นแล้วแต่ว่าถ้าเราไม่สร้างเหตุปัจจัยต่อเหมือนปัจจุบันญาติโยมเนี่ยบางคนก็ไม่ได้สนใจไม่ได้โอกาสหรือว่าการที่กรรมจำแนกไปต้องไปเกิดตรงนู้นธุระกันดารเพราะอดีตเคยทำมาไม่ดีมันเป็นเหตุเป็นผลทำไมคนเราต้องไปเกิดตรงนั้นเกิดตรงนี้ได้รับอย่างนั้นได้รับอย่างนี้ใครสร้างมาเป็นเทพเจ้าหรือว่าผู้ที่สามารถสร้างมนุษย์ได้ใหญ่สร้างมนุษย์มาไม่เหมือนกันถ้าพระเจ้าสร้างมาไม่ได้ปรามาสหรือว่าหลายอะไรนะคือพูดให้ชวนคิดในด้านสติปัญญาหรือว่าในการสนทนาให้การสืบหาในเรื่องเหตุเรื่องผลแล้วก็ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าของเราถ้าไม่งั้นเราก็คงจะต้องประท้วงกันทำไมสร้างเรามาไม่สมบูรณ์บางคนนะทำไมคนนั้นได้อย่างนั้นก็เกิดการว่าไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นแต่พอมาเรื่องกฎของการกระทำหรือว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยโอ้ใช่เลยนะเนี่ยจะฟังตรงไหนที่ถูกต้องก็ใช่อย่างที่ครูบาอาจารย์นำมาบรรยายที่ค้นคว้ามานะบางท่านบางคนก็บอกว่าจะลองฟังดูว่า
สิ่งที่พระพุทธเจ้ากล่าวไม่จริงมีไหมมีไหมสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสเป็นคำไม่จริงเจอบางอย่างท่ามครูบาอาจารย์บางรูปก็ยังไม่เจอเลยสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนว่าไม่เป็นความจริงยกเว้นแต่คนที่ไม่ฟังไม่ยอมรับด้วยเหตุผลของเขาถ้าใครเจอเนี่ยช่วยมาบอกหน่อยว่าตรงไหนพระพุทธเจ้าตรัสสอนไม่จริงนะแต่บางทีก็เราอาจจะคิดเองได้นะอย่างเงี้ยอาจจะไม่จริงแต่พอไปเจอครูบาอาจารย์ที่รู้ถามดิท่านก็อธิบายให้ฟังเราก็อ๋อเข้าใจเกิดขึ้นเพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยคำตัดของพระองค์เป็นหนึ่งไม่มีสองพระพุทธเจ้าตอนที่บำเพ็ญบารมีตอนอดีตการนานไกลนะท่านก็เคยทำผิดศีลตอนเป็นปุถุชนคนธรรมดาเนี่ยแต่พอเริ่มปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยสิ่งที่ไม่ผิดเลยหนึ่งอย่างศีลทั้งห้านะมีข้อเดียวที่พระโพธิสัตว์อดีตพระพุทธเจ้าจะไม่ล่วงละเมิดเลยคืออะไรรู้ไหมญาติโยมข้อไหนโยมแม่ชีโยมแม่ชีอุ่นเรือนอยู่ไหนข้อไหนทำสัญลักษณ์ก็ได้ข้อไหนโยมแม่ชีนงรักข้อไหนที่พระพุทธเจ้าจะไม่ทำผิดสิ้นเลยตั้งแต่บำเพ็ญบารมีเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้านะศีลห้านะศีลห้าโยมแม่ชีนงรักตอบสุราโยมแม่ชีบุญเรืองตอบว่าข้อกาเมท่านใดตอบอะไรแต่5 คนก็ครบแล้วเนาะ คนละข้อก็ครบแล้วข้อที่4ไม่ผิดเลยเพราะฉะนั้นคำตรัสของพระพุทธเจ้าจึงเป็นหนึ่งไม่เป็นสองอัศจรรย์ไหมโยมไม่เคยผิดเลยสัจจะมูซาเนี่ยท่านบำเพ็ญมาคำตรัสของพระพุทธเจ้าจึงเป็นหนึ่งไม่เป็นสองตอนที่บรรยายเมื่อวันก่อนนะพระเจ้าสุปพุทธะนะพระเจ้าลุงของพระพุทธเจ้าเป็นญาติกันด้วยนะแล้วก็เป็นภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าพ่อตานะของพระพุทธเจ้าหรือว่าเจ้าชายสิทธัตถะนะท่านได้ทำกรรมหนักทำกรรมหนักก็คือว่าเคืองเจ้าชายสิทธัตถะทิ้งลูกสาวท่านพระนางพิมพาเนี่ยคือลูกของท่านน่ะลูกยิ่งนะพระราชธิดาของพระเจ้าสุปพุทธะเนี่ยเคืองว่านี่ไปบวชเสียใจแล้วก็เจ้าชายเทวทัตบวชพระพุทธเจ้าไม่ยกย่องเพราะพระเจ้าชายเทวทัตพอมาบวชเป็นพระเทวทัตแล้วเนี่ยก็อยากจะเป็นพระพุทธเจ้าเองน้อยใจว่าเราก็เป็นกษัตริย์ทำไมคนอื่นไม่มาทำบุญก็เลยคิดจะปกครองพระสงฆ์เองไปข้อปฏิบัติกับพระพุทธเจ้าเช่นว่าพระตั้งแต่บวชห้ามอยู่บ้านต้องอยู่ในป่าห้ามใช้จีวรที่ญาติโยมถวายต้องใช้จีวรนุ่งห่มเนี่ยจากผ้าบางสุกุลผ้าที่เขาทิ้งผ้าที่ได้มาจากกองขยะหรือว่าซากศพต่างๆห้ามใช้จีวรที่ญาติโยมถวายห้ามฉันเนื้อห้ามบริโภคเนื้อเนี่ยออกข้อกฎแต่พระพุทธเจ้าไม่ได้ให้ตามนั้นเลยพระเทวทัตก็เลยพาพระแยกออกจากวัดที่พระพุทธเจ้าทรงจำพรรษาอยู่ก็เรียกว่าทำสร้างกเพศแล้วก็ลอบปลงพระชนพระพุทธเจ้าทีแรกไปข้อนายขมั่งธนูจากพระเจ้าชายชาติศัตรูมาก่อนทีแรกท่านพระเทวทัตเนี่ยมีฤทธิ์นะญาติโยมก็มีบุญมาเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นเวรีบุคคลเป็นบุคคลผู้เคยผูกโกรธพระพุทธเจ้ามาแต่อดีตก็เลยเกิดมาเป็นศัตรูที่จะไม่ถูกกันแล้วก็มาข้อนายขมั่งธนูจะให้มาลอบปลงพระชนพระพุทธเจ้านายขมั่งธนูก็ทำไม่สำเร็จจนตัวเองต้องมากลิ้งหินเอาหินว่างจะให้ทับพระพุทธเจ้าที่เข้าคิชกูฏ
จุดที่พระเทวทัตกิ้งหินยังอยู่จริงนะญาติโยมถ้าใครเคยไปเข้าคิดจะกูดเห็นไหมมองขึ้นไปก่อนถึงทำพระโมคคัลลานะนะจะมีจุดหนึ่งเขาเรียกว่าจุดที่พระเทวทัตกลิ้งหินลงมาแต่ว่าหินเนี่ยไปโดนจะงอนหินแล้วก็แตกเป็นสะเก็ดก้อนหินมาโดนฝ่าพระบาทพระพุทธเจ้าพอหลังจากนั้นไม่นานพระเทวทัตก็ถูกธรณีสูบแล้วก็พระเจ้าสุปาพุทธานี่เคืองว่าทิ้งลูกสาวไปบวชนะครับเจ้าชายเทวทัตออกบวชก็ไม่ยกย่องแถมยังโดนพระพุทธเจ้าตำหนิหรือว่าไม่อนุญาตตามที่พระเทวทัตขอก็เลยวันหนึ่งก็เลยนึกแกล้งพระพุทธเจ้าไปกับทหารเอาน้ำจันทร์เนี่ยคือสุราหรือว่าเหล้าเนี่ยปิดถนนเลยปิดถนนไม่ให้พระพุทธเจ้าออกมาบิณฑบาตได้ทหารก็วิ่งมาบอกว่าพระพุทธเจ้ากำลังเสด็จมาจะบิณฑบาตก็ไม่สนใจดื่มเสวยน้ำจันทร์อยู่งั้นแหละพระพุทธเจ้าก็เสด็จมาแล้วก็กลับวัดนิโครธารามวัดนิโครธารามปัจจุบันก็ยังอยู่นะที่ประเทศเนปาลญาติโยมอาตมาก็ได้ไปมาแล้วแหละนะแล้วก็วังก็กรุงกบิลพัสด้วยโอ้โหมีสถานที่อยู่จริงนะก็พอพระพุทธเจ้าเสด็จกลับวัดนิโครธารามก็พระเจ้าสุปาพุทธะเนี่ยก็สงสัยว่าพระพุทธเจ้าจะพูดว่าอะไรบ้างพระพุทธเจ้าก็ส่งแย้มพระโอษฐ์นิดหนึ่งแล้วก็บอกกับพระนนท์ว่าภายในวันที่7เนี่ยนะพระเจ้าลุงเนี่ยพระเจ้าสุปาพุทธะเนี่ยที่ปิดถนนไม่ให้พระพุทธเจ้าเดินไปบิณฑบาตเนี่ยจะถูกธรณีสูบที่บริเวณเชิงบันไดนะที่ปราสาทของพระองค์นั่นแหละมีปราสาท7 ชั้นนะพระเจ้าสุปาพุทธะเนี่ยให้ทหารมาแอบฟังว่าพระจะพูดอะไรกันพอทหารกลับมาบอกแล้วก็เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าภายในวันที่7เนี่ยพระเจ้าสุปาพุทธะจะถูกธรณีสูบบริเวณที่เชิงบันไดในมหาปราสาทของพระองค์เองโอ้พระเจ้าสุปาพุทธะก็ตกพระทัยเนี่ยว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าคำตรัสของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นจริงหมดเลยยังไม่เคยเลยตั้งแต่รู้จักมาเนี่ยตั้งแต่เล็กตั้งแต่เป็นกุมารเลยเนี่ยไม่เคยเลยนะที่พระพุทธเจ้าตรัสแล้วจะไม่เป็นจริงก็หวั่นไหวทีนี้ด้วยความเคืองไม่ชอบใจเนี่ยก็เลยว่าเอาละถึงเราจะโดนธรณีสูบก็จริงคิดแล้วแต่จะไม่ตายไม่สิ้นพระชนม์แบบคำตรัสพระพุทธเจ้าหรอกจะต้องทำให้คำตรัสของพระพุทธเจ้านะผิดให้ได้เลยก็เลยคิดแผนแล้วก็บอกกลับไปที่วังอะบอกกับทหารเอาร่างกายใหญ่กำยำมาเลยจะทำให้คำตรัสของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่เป็นจริงจะขึ้นไปอยู่บนปราสาทชั้นที่7แล้วก็สั่งให้ล็อกประตูทุกชั้นเลยให้มีนายทวารบาลผู้ร่างกายกำยำมาเฝ้าประตูแล้วก็บอกเลยนะตรัสบอกเลยถ้าเราจะลงมาเนี่ยอย่าให้ลงมาเด็ดขาดต้องให้เกินวันที่7ไปก่อนถ้าจะโดนธรณีสูบวันที่8ก็ยอมเพราะคำตรัสพูดของพระพุทธเจ้าจะได้ไม่เป็นจริงโอ้โหความคิดเนี่ยนะพระเจ้าสุปาพุทธะนี่นะก็เลยว่าบอกเลยเราจะลงยังไงก็อย่าให้ลงเด็ดขาดทุบก็ได้ตีก็ได้ชกก็ได้อนุญาตพระเจ้าแผ่นดินพูดอย่างนี้เลยอย่าให้ลงมาเด็ดขาดเลยผ่านไปวันที่1วันที่2วันที่3วันที่4วันที่5วันที่6วันที่7โอ้ยจะผลแล้ววันที่7หมาทรงของพระองค์อะดิหมาตัวโปรดอยู่ข้างล่างเกิดพยศร้องแล้วใครก็เอาไม่อยู่พระองค์ก็นึกถึงได้ก็ว่าถ้าหมาตัวเนี้ยถ้าพยศถ้าพระองค์ไม่ลงไปกำราบเนี่ยไม่มีใครเอาอยู่หรอกมันเราลงเลยไม่ได้นึกถึงแล้วว่ายังไม่พ้น7 วันใช่ไหมล่ะประตูที่ล็อกอยู่ก็เปิดเองปุ๊บนายทวารบาลผู้เฝ้าประตูก็ตะลึงงึงงันเลยไม่ทำอะไรเลย7 6 5 4
3 2 1ลงยังกระลิบเลยไหม พอพระบาทถูกธรณีเท่านั้นแหละธรณีก็แยกสูบเลย โอ้คำตรัสคำซ่อนคำพูดของพระพุทธเจ้านี่เป็นหนึ่งไม่มีซ่องเนี่ยก็ไปใช้กรรมเพราะได้ทำกรรมหนักฟ้างขว้างทางเดินพระพุทธเจ้าบิณฑบาตทำไมเป็นกรรมหนักอ่ะท่านไม่ได้ทำพระโลหิตฮ้อนะทำไมโดนธรณีสูบล่ะเพราะว่าขัดขว้างการทำพุทธกิจของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าต้องมีพุทธกิจด้วยนะสิ่งที่พระพุทธเจ้าต้องทำมีเท่าไหร่มี5กิจของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะตอนเช้าต้องเสด็จบิณฑบาตตอนเย็นสอนธรรมะญาติโยมตอนหัวค่ำอบรมให้ธรรมะโอวาทพระภิกษุตอนดึกเที่ยงคืนตอบปัญหาเทวดาหรือพระราชามหากษัตริย์มีราชกิจในตอนกลางวันมากก็จะมาเฝ้าพระพุทธเจ้าตอนกลางคืนหรือเทวดาก็จะมาตอนกลางคืนเช่นพระสูตรต่างๆที่เราได้สวดสาธยายศึกษาเช่นมงคลสูตรเนี่ยเราเทวดาก็มาตอนกลางคืนมาตอนเที่ยงคืนเมื่อราตรีปฐมยามผ่านไปแล้วเทวดาก็มาท่ามปัญหาพระพุทธเจ้าตอนเช้ามืดพระพุทธเจ้าจะต้องเล็งค่ายพยานว่ามีใครที่มีบารมีพอที่จะฟังเทศแล้วได้บรรลุธรรมหรือว่าดวงตาเห็นธรรมอยู่ทิศไหนพระพุทธเจ้าถ้ามาปรากฏในค่ายพยานเนี่ยก็จะเช้าก็จะไปเทศโปรดคนนั้นเช่นไปเทศโปรดพระองคุลิมานใช่ไหมเป็นจอมโจรชื่อดังเลยนักล่ามาลัยนิ้วมือเชื่อเพื่อนขออภัยเชื่อครูบาอาจารย์ที่เพื่อนเนี่ยใส่ความนะว่าอาจารย์ก็บอกว่ายังเหลืออีกวิชาหนึ่งที่ยังเรียนไม่จบนะแต่ต้องไปเอานิ้วมือไปฆ่าคนให้ได้ 1,000 คนก่อนอาจารย์ก็ให้ดาบฟ้าฟื้นมาเลยให้ดาบมาเล่มหนึ่งว่าก็เท่าไปล่าแล้วบารมีที่เคยสั่งสมมาเข้าในข่ายพยานพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็จึงไปโปรดคือการไปขว้างกิจของพระพุทธเจ้าเนี่ยคนที่เขาจะได้ใส่บาตรทำบุญกับพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ไม่ได้ใส่บาตรทำบุญนะเสียโอกาสนั้นไปหรือบางคนจะได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าเนี่ยแล้วก็โดนขว้างเนี่ยเท่ากับขว้างมรรคผลของคนที่จะได้บรรลุธรรมหรือว่าดวงตาเห็นธรรมจึงเป็นกรรมหนักถึงกับขั้นธรณีสูบเลยเนี่ยโอ้โหนี่บุญบาปเรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าใครพิจารณาดูว่าฟังอ่านศึกษาตรงไหนที่พระองค์สอนไม่เป็นความจริงมีบ้างหรือยังเอามาปฏิบัติเราก็ได้ประโยชน์ทั้งนั้นเลยความสุขความเบาใจความคลายจากความกังวลความยึดมั่นถือมั่นต่างๆคลายได้เบาใจได้ทำใจได้ปรงใจได้เนี่ยโอ้โหอ่านตัวออกบอกตัวได้ใช้ตัวเป็นวางลงปลงตกโอ้ยเห็นตัวเราเข้าใจการทำงานของธาตุขันธ์ต่างๆดินน้ำไฟลมเสื่อมไปสลายไปแก่งอมไปแล้วก็ละจากไปวัตถุสิ่งของไม่ติดไม้ติดมือเราไปเลยเห็นไหมแบมือให้เขาลดน้ำศพเขาเอาเงินใส่ปากสัปเหร่อก็หลวงออกบอกว่าเผาไปก็ไม่เกิดประโยชน์เอาไปไม่ได้เขาก็ซ่อนเป็นธรรมะเอาเชือกมาผูกคอผูกมือผูกเท้าตอนมีชีวิตอยู่บางทีจะไปให้ทานทำบุญอะไรก็เป็นห่วง
นะเป็นห่วงลูกกลัวลูกไม่มีกิน ต้องเก็บหอมรอมริบไว้อีกผูกคอผูกมือภรรยาสามีจะให้ทานก็นึกถึงเดี๋ยวเมียจะว่า เดี๋ยวผัวจะว่าอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นอุปสรรคอีกในการสละในการทำบุญ จะไปวัดทำบุญไปงานบุญห่วงบ้านห่วงทรัพย์ผูกเท้าอย่างเงี้ยบางคนก็กังวลมีแล้วก็เป็นห่วงบางคนก็ห่วงบางคนก็ป้องกันแลกไว้ด้วยชีวิตโอ้ยชีวิตคนเราเนี่ยก็เป็นอย่างนี้เราถ้าเราได้เห็นตัวเห็นความอนิจจังความเปลี่ยนไปของคนเราเนี่ยเราก็จะเบาจะคลายแล้วก็มองมาทางด้านสิ่งที่เราจะพอจะเอาไปได้อะไรล่ะท่านเรียกว่าทรัพย์ภายในบุญกุศลนี่ไงเราแล้วมันตามเราไปยังไงล่ะแปลกไหมทำมากมายแต่ว่าไปก็ไปตัวเปล่าบุญมันไปตรงไหนกายเราก็ทิ้งไว้อะไรที่ไปจิตใจไปในจิตใจนี่มันก็มีบุญมีบาปเป็นประดุจเงาอะนะตามไปได้เหมือนกันนี่มันละเอียดญาติโยมไม่มีรูปร่างแต่ไปได้บรรจุไว้อยู่ในนั้นแหละนะในจิตที่มันสืบอารมณ์กันไปว่าไปถือกำเนิดเรียกว่าปฏิสนธิในตามแรงบุญแรงกรรมที่เราทำกันนี่แหละภพภูมิมนุษย์เนี่ยมนุษย์แปลว่าผู้มีใจกล้าเนี่ยนะกล้าทำทั้งบุญกล้าทำทั้งบาปภพภูมิของมนุษย์เนี่ยกล้าทำทั้งบุญกล้าทำทั้งบาปใจกล้าจริงๆมนุษย์เนี่ยทำบุญก็ทำได้โอ้ยเยอะแยะหมดเลยสละทรัพย์สละวัตถุสิ่งของได้หมดนะกล้าบำเพ็ญบารมีเอาชีวิตเข้าแลกมนุษย์ก็กล้าทำไม่เสียดายหรอกชีวิตนี้จะตายก็ขอให้ตายดูตัวอย่างพระพุทธเจ้าพระอัครสาวกพระสาวกต่างๆเนี่ยหรือว่าครูบาอาจารย์ที่บำเพ็ญขั้นอุกฤษนะเอาจริงเอาจังมนุษย์นี่กล้ามากหรือว่ากล้าทำบาปโอ้โหใจบาปหยาบช้าฆ่าพ่อก็ได้ฆ่าแม่ก็ได้ฆ่าพระก็ได้โอ้ฆ่ามนุษย์ก็ได้มนุษย์เนี่ยก็ใจกล้าแล้วก็เป็นภพภูมิที่จะมาเป็นจุดที่เรามาเจอกันแล้วก็จะต้องแยกกันไปจำแนกแล้วทีนี้แบ่งพวกบางทีก็เหมือนว่าเข้าสู่ตะแกรงร่อนตะแกรงใครจะไปติดตาตะแกรงพี่เลยติดตาตะแกรงย่อยละเอียดยังไงก็ร่อนกันอะไรเป็นการร่อนล่ะการกระทำของเรานี่ไงก็จะจำแนกให้เป็นจำพวกเมื่อญาติโยมทั้งหลายที่มาทำบุญในค่ำคืนวันนี้มาปฏิบัติธรรมเนี่ยก็เหล่านี้ก็จะได้มาอยู่กลุ่มเดียวกันนี่ก็เป็นพวกไฟทานสิ้นภาวนาไฟความพ้นทุกข์ก็นี่แหละก็กลุ่มหนึ่งแหละเอาคนชอบสนุกสนานลื่นเริงเขาก็ไปกลุ่มหนึ่งนี่กรรมเริ่มจำแนกแล้วตามการกระทำไปแล้วพอมาเป็นบุญมาเป็นบาปมันก็ตามลงไปในจิตเนี่ยมันเล็กมันละเอียดตาเราเนี่ยมองไม่ออกหรอกแต่พระอริยเจ้าผู้ทรงปัญญาหรือว่าทรงคุณพิเศษมองออกพระพุทธเจ้ามองออกทอดพระเนตรดูด้วยทิพยจักษุคือตาทิพย์เห็นอดีตของคนนี้เห็นอนาคตของคนนี้เห็นปัจจุบันคนนี้ทำอย่างนี้เดี๋ยวตายไปจะไปเกิดตรงไหนพระพุทธเจ้าเห็นอย่างนี้อย่างเราญาติโยมทั้งหลายนะพอเจอครูบาอาจารย์หรือผู้ที่มีความสามารถแบบนี้โอ้โหอัศจรรย์เนาะตัวเรายังไม่รู้เลยบางเรื่องบางอย่างครูบาอาจารย์ท่านรู้
เราเคยไปทำกรรมอะไรมา ท่านรู้ได้ไงเนี่ยในปัจจุบันก็มีอย่างนี้ หรือในสมัยพุทธกาลเนี่ยคนนี้ทำในปัจจุบันนะดีมีแตบุญทั้งหมดเลยแต่ทำไมตายถูกเผาตายถูกก็เอาไฟเผาล่ะคนก็เริ่มสงสัยไปถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็บอกว่าสมควรแล้วแหละนางคนนี้ที่ถูกไฟเผาตายเนี่ยพออดีตเนี่ยเคยเอาไฟไปซุ่มเผาพระปัจเจกพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าอย่างทรงรู้ทรงเห็นแบบนี้แต่เราเนี่ยไม่ได้รู้ไม่ได้เนี่ยบางญาติโยมก็ถามว่าเทวดากับมนุษย์เนี่ยใครระลึกชาติได้ใครรู้อดีตแล้วพวกก็เทวดานี่รู้สิเขารู้เราไหมพวกเทวดาเนี่ยพวกเทพเนี่ยรู้ไหมรู้ดิเอาแล้วเราเขารู้เราได้ไงเอาก็เขาก็มีความเป็นทิพย์ไงเทวดาเกิดปุ๊บเขาก็ระลึกได้ชาติที่แล้วทำบุญกรรมอะไรมาแต่เรามาเกิดปุ๊บนึกไม่ได้เลยจะไปซ่าอะไรกับการนึกอดีตเมื่อวานเราทำอะไรบางทีเรายังลืมเลยเดือนที่แล้วทำอะไรพูดอะไรคิดอะไรกินอะไรนึกแค่นี้ยังไม่ได้เลยอย่างเงี้ยทำไมเราทำไม่ได้ล่ะเราไม่มีปัญญาญาณขนาดนั้นเราก็มารู้อย่างนี้ว่าภพภูมิมนุษย์เนี่ยโอ้ยเรามาเจอกันอย่างเงี้ยแล้วก็มาเดี๋ยวก็จะต้องแยกจากกันไปแล้วมีเวลาก็จำกัดด้วยไม่เกิน100หรอกถ้าเกิน100ไปเนี่ยก็มีไม่กี่คนใช่ไหมเกิน100ไปเนี่ยก็มีไม่กี่คนน่ะแล้วที่มีเกิน100เนี่ยจะอยู่แบบแข็งแรงแบบหนุ่มสาวกลางวัยกลางคนเนี่ยก็ยากบางทีก็จะลุกก็ไม่ไหวเห็นไหมเดี๋ยวเราก็ต้องแยกย้ายกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้ภพภูมิมนุษย์เนี่ยมาเป็นจุดเจอกันแล้วก็จะจากกันนะมาเจอกันแล้วก็เดี๋ยวจะต้องจากกันนะทำบุญกุศลกันไว้ทำความดีกันไว้ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนครูบาอาจารย์มาถ่ายทอดมาบรรยายข้ออัดข้อธรรมต่างๆเราต้องน้อมเข้ามาแล้วก็ปรับปรุงตัวเราอะไรยังย่อนยังประมาทเนี่ยก็เตือนทำยังไม่เต็มที่ก็แต่ก็ขอให้มีการกระตุ้นเตือนไว้เราจะทำเมื่อมีโอกาสเราจะพัฒนาตัวเราให้ดียิ่งขึ้นไม่ยอมหยุดอยู่กับสิ่งที่ดีที่เราทำแล้วเราจะต้องทำดียิ่งขึ้นไปแล้วเราก็จะไม่ติดความดีของเราอยู่แค่นี้แล้วเราก็จะไม่เอาดีของเราเนี้ยไปว่าก้าวคนอื่นว่าไม่ดีเลยเพราะแกนั้นมันเป็นคนบาป เราก็ต้องมองแบบเมตตาเห็นใจเข้าคนบางคนก็ยังต้องอยู่ตรงนั้นนะยังออกจากตรงนั้นไม่ได้บางทีมันก็เป็นวิบากของเขาจะต้องทำอย่างนั้นจะไปดึงให้มาออกทั้งหมดเลิกทำบาปอย่าทำเลยแล้วเขาจะกินอะไรเราแล้วแกจะเลี้ยงฉันบ่ล่ะถ้าไม่ให้ฉันทำแบบนี้แต่บางทีก็ให้เขาได้ทำบุญบ้างให้เขาได้ทำโอกาสทำบุญบ้างมันก็จะได้หรือบางครั้งเขาก็อาจจะมาประทับใจในบุญเนี่ยถึงมันจะไม่มากไม่บ่อยอะไรนะก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้นะโยมยกตัวอย่างเรื่องงูเลื่อมฟังธรรมนะในอดีตการสมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆโน้นมีวัดแห่งหนึ่งเป็นวัดป่าท้ายวัดเนี่ยก็มีป่าไม้มีกอไผ่คล้ายๆวัดป่าจริยธรรมเหมือนกันนะแล้วก็มีพระอยู่หลายรูปเป็นสำนักเรียนพระปริยัตินะการเล่าเรียนศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเรียกว่าเรียนปริยัติเพราะเนนท่านก็เรียนพระอภิธรรมแล้วท่านก็สวดสาธยายท่องจำต่างๆเนี่ยเพราะว่าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะญาติโยม
การทรงจำที่ดีที่สุดคือท่องจำได้ เก็บไว้ในสมองแต่พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยตอนที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเนี่ยไม่มีการจดเป็นตัวหนังสือนะสมัยพระพุทธกาลไม่มีการจดบันทึกเป็นตัวหนังสือไม่มีเขียนใส่แผ่นหินไม่มีจำพระอรหันต์ก็ท่องแล้วก็จำทรงจำมาเรียกว่าทรงจำไว้เรียกว่ามุขคปาฐะจำได้ท่องได้คล้องปากจำขึ้นใจสืบกันมาเรื่อยมาจารึกเป็นคัมภีร์อักษรใบลานเนี่ยตอนประมาณพศ500แล้วญาติโยมที่ประเทศศรีลังกาทำเป็นที่แรกจารึกคำสอนพระพุทธเจ้าลงในคัมภีร์ใบลานเพราะว่าเริ่มมีภัยสงครามจากการสู้รบกันทำให้พระเนี่ยเป็นอยู่ไม่ผาสุกไม่ค่อยมีเวลามาท่องทรงจำคำสอนพระพุทธเจ้าต้องนี่ทับบ้างโยมนี่ทับไปทางนู้นทางนี้แล้วก็คนรุ่นล่างๆเริ่มจะจำอะไรได้ไม่มากท่านก็เลยประชุมทำสั่งคายนาแล้วก็จารึกลงในใบลานจานเป็นตัวอักษรประมาณพศ500เนี่ยคือว่าพระสมัยก่อนต้องทรงจำต้องเรียนจากครูบาอาจารย์แล้วก็ครูบาอาจารย์บอกว่าท่องให้ได้นะสูตรนี้คำสอนพระพุทธเจ้าว่าอย่างนี้ก็สวดสาธยายกันแล้วก็ต้องซ้อมให้ว่าพร้อมกันให้ว่าพร้อมกันพอมีเวลาเย็นๆก็มาลั่งวัดมาสวดสร้างวัดทยายกันสวดพร้อมๆกันเนี่ยแล้วก็มีงูเลื่อมย่อยตัวหนึ่งนอนอยู่แถวกอไผ่นะแถวนี้ก็กอไผ่เยอะไหมฟังพระเนรสวดพระอภิธรรมไม่รู้เรื่องหรอกว่าหมายความว่าอะไรแต่รู้สึกเสียงที่เข้ามากระทบหูหรือว่าได้ยินเนี่ยประทับใจชอบหูเลื่อมเนี่ยก็ฟังไปวันก็ผ่านไปเย็นๆพระเนรก็จะมาสวดอย่างเงี้ยแหละเป็นประจำเลยงูเลื่อมเนี่ยก็ฟังไปพอมาวันหนึ่งงูเลื่อมเนี่ยป่วยงูเลื่อมนี่เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นภพภูมิที่ไม่ดีเรียกว่าอบายภูมินี่มี4อย่างนรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานนรกก็มีคุ้มนรกเป็นสถานที่โดนลงโทษต่างๆคุ้มใหญ่ๆเรียกว่ามหานรกมี8คุ้มในมหานรกก็มีบริวารอีกรอบๆลงมา128คุ้มแล้วก็ในบริวารของนรกนั้นก็มีบริวารเข้าไปอีกเขาเรียกว่าอุสธนรกแล้วก็มายมโลกนรก500ทั้งหมดนรกทั้งหมดมัน547คุ้มนะโอ้มีเป็นอบายภูมิแบบนรกเนี่ยมีเป็นคุ้มที่อยู่เปรตก็หลายประเภทนะมีหลายประเภทอสุรกายเนี่ยคล้ายๆเปรตนะจะคล้ายๆกันกับเปรตอสุรกายเนี่ยสัตว์เดรัจฉานก็หมู่ม้ากาไก่เนี่ยพวกงูพวกอะไรเงี้ยก็อยู่กับมนุษย์ของเรานี่แหละที่เห็นกันเนี่ยเปรตเนี่ยก็อยู่ไม่เป็นที่ไม่มีคุ้มเปรตไม่มีอยู่ได้หลายที่นะเปรตกับอสุรกายเนี่ยเราเรียกว่าพี่ก็ได้อย่างนี้งูเลื่อมนี่ก็ฟังป่วยแต่ก็นึกถึงเสียงพระสวดพระอภิธรรมแม้แต่ไม่รู้ความหมายนะตายไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ได้นะเว้ยทิพยสมบัติอยู่นานแล้วก็โอกาสหนึ่งก็ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ในตระกูลของพราหมณ์มหาศาลรวยได้นามวชรสานาชีวกรวยมากด้วยอุปนิสัยที่เคยสั่งสมมาก็เลยออกบวชแต่เป็นนักบวชแก้ผ้าเหตุการณ์นี้ก็หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพาน200 กว่าปีในสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช
แล้วท่านเป็นนักบวชแล้วเป็นชีวกเป็นอาเจลกะเนี่ยเป็นนักบวชแก้ผ้าชื่อว่าชรสานาชีวกเป็นที่เลื่อมใสของพระเจ้าอโศกมหาราชวันหนึ่งท่านอยากจะพบท่านชีวกนักบวชเนี่ยก็ให้ทหารไปนิมนต์มาจากในป่าระหว่างทางที่ทหารไปแบกเสลียงวอทองมาเนี่ยท่านก็เห็นว่ามีสำนักสงฆ์มีพระอยู่เป็นพระอรหันต์ด้วยท่านก็แวะเยี่ยมเยือนหน่อยนักบวชด้วยกันก็จะทักทายกันท่ามสารทุกข์สุขดิบพระอรหันต์นั้นท่านมีฤทธิ์ท่านรู้และท่านมีบารมีพวกสัตว์ป่าต่างๆอยู่หลายล้อมท่านมากมายเลยแต่ชีวกท่านเนี้ยนะเห็นเสื้อก็รู้พวกสัตว์ดุร้ายต่างๆแต่บางตัวไม่รู้พอพบกับพระอรหันต์เนี่ยอัสสคุตเทระเจ้าพระอรหันต์เนี่ยก็เลยถามว่าสัตว์บางอย่างที่ไม่รู้จักเนี่ยชื่ออะไรพระอรหันต์ท่านก็บอกว่าชื่ออายตนะอายตนะทีนี้ด้วยบุญบารมีที่เคยสะสมมานี่มากระตุ้นเตือนนึกถึงพระอภิธรรมที่เคยฟังในตอนเป็นงูเลื่อมนะเกิดส้นใจแล้วก็มองตัวเองเกิดอายว่าตัวเองแก้ผ้าพระอรหันต์เทระท่านก็ยืนพระอาภให้ท่านก็นุ่งปิดบังร่างกายเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาข้อบวชเป็นพระแล้วก็บอกทหารที่ไปรับไม่ไปแล้วไม่เข้าเมืองไม่ไปเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินแล้วตั้งกลับไปเถอะทหารก็แค้นนิมนต์ยังไงก็ไม่ไปบอกว่าเราเป็นนักบวชในพระพุทธศาสนาแล้วไม่ปรารถนาจะทำความเพียรแล้วหลังจากนั้นท่านก็ปฏิบัติธรรมทำความเพียรได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นี่ญาติโยมจากเดรัจฉานภพภูมิที่ต่ำไม่สบายยังพัฒนาจิตวิญญาณขึ้นมาเป็นมนุษย์บวชได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พ้นทุกข์ได้ยังมีถึงเพียงนี้ในการฟังเทศที่ไม่เข้าใจแต่ประทับใจรู้สึกสบายใจรู้สึกสุขใจนี่เป็นบุญเนี้ยจิตไปจับเป็นอารมณ์ขึ้นมาดับจิตไปเกิดในที่ดีได้เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายเราทั้งหลายเนี่ยจะอยู่ที่นี่ก็ดีที่ฟังอยู่ที่บ้านก็ดีเนี่ยเราควรทำความพอใจในบุญที่เราได้ทำแล้วเราอย่าคิดว่ามันน้อยมันด้อยวาสนามันไม่มีเหมือนคนอื่นเข้าใครมีเยอะทำเยอะเราอนุโมทนาฝึกจิตให้ยินดีอย่าให้จิตไปคิดลิษยาอิจฉาเข้าถ้าเห็นเนี่ยรีบเตือนจิตเลยเตือนตัวเองเลยอย่างนี้ไม่ดีนะเนี่ยฟังครูบาอาจารย์มาท่านบอกมันเป็นจิตอกุศลจะพาไปอบายหรือให้เป็นคนที่ตกต่ำคนอิจฉาคนอื่นนะไม่ค่อยได้เป็นเจ้าใหญ่นายโตนะไม่ดีนะเพราะความอิจฉาริษยาเข้าเกิดในตระกูลต่ำก็พอประโยชน์จากการฟังธรรมเนี่ยตนเตือนตนของตนให้ผลผิดตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือนตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือนตนแชร์เชือนใครจะเตือนให้ป่วยการเตือนตัวเองสิ่งที่เราจะเอามาเตือนตัวเองก็คือความรู้ความเข้าใจที่เราได้จากการสดับรับฟังครูบาอาจารย์มาบรรยายมาเทศมาให้กำลังใจญาติโยมผู้ปรารถนาความพ้นทุกข์บางคนก็ยังไม่รู้จะพ้นยังไงอะไรยังไงแต่ไม่รู้แต่เราต้องทำไปเพราะในดวงจิตที่มันสะสมอะไรไปต่างๆทั้งบาปกรรมทั้งบุญกรรมเนี่ยเหมือนเม็ดมะม่วงลูกหนึ่งเม็ดหนึ่งเนี่ยโยมใครจะไปรู้ว่าในเม็ดมะม่วงเมล็ดเดียวเนี่ยมันมีต้นมะม่วงอยู่ในนั้นมีกิ่งก้านใบมีลูกมะม่วงอยู่ในนั้นไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่เนี่ยมันอยู่ที่ไหนก็อยู่ในนั้นแหละมันจิตของคนเราที่มันสะสมบุญบาปต่างๆเนี่ยก็ตามเราไปแต่แถมว่าทั้งบุญบาปพอเราทำเนี่ยไปเป็นสวรรค์ไปเป็นวิมานรอเราอีกไปบังเกิดเป็นวิมานรอเราแล้วรอแต่ว่าเราจะทิ้งล้าง
วางขั้นนี้ไปเมื่อไหร่เราก็ไปเสวยเพราะเราเนี่ยบางทีเราก็รู้แหละยังเป็นปุถุชนอยู่เรายังไม่ถึงหมดกิเลสหรอกชาตินี้เราก็มาทำที่พึ่งกันที่พึ่งของเราเนี่ยญาติโยมมานั่งปฏิบัติธรรมฟังธรรมเนี่ยก็มาทำที่พึ่งของเรานะเมื่อเราจะอยู่ในบ้านเราก็ต้องสร้างบ้านให้แข็งแรงพื้นที่ที่น้ำจะท่วมถึงเราก็ต้องยกให้สูงก็ถือว่าก็เป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่พึ่งในการป้องกันภัยของเรามาทำบุญทานการกุศลแบบญาติโยมเนี่ยก็ป้องกันภัยในวัฏฏะสงสารไงในการที่เราจะต้องตายจากชาตินี้เรารู้แน่แท้เลยว่าตายแน่นอนคนเราเนี่ยเกิดแล้วไม่ตายไม่มีจะตายแล้วก็ต้องเกิดถ้าตายแล้วไม่เกิดก็แสดงว่าท่านนั้นเป็นพระอรหันต์ดับหมดแล้วเรามาทำที่พึ่งบุญกุศลตายปุ๊บเราจะได้เกิดปั๊บเลยเพราะเด่นมุ่งไปทางบุญกุศลก็ไปสุคติเลยเกิดเลยบางคนเด่นไปทางบาปตายปุ๊บก็ไปอบายไปอเวจีมหานรกแบบตัวอย่างพระเจ้าสุปาพุทธะเนี่ยพระเทวทัตนางจินจามานวิกรเนี่ยนันทมานพนันทยักษ์เนี่ยปุ๊บไปเลยเด่นไปทางด้านบาปแต่ว่าอีกจำพวกก็พวกบุญไม่ทำกรรมไม่สร้างบาปก็ไม่ค่อยทำบุญก็ไม่ค่อยทำพวกกลางๆนี้ต้องไปยมโลกนรกไปพบพญายมราชตัดสินท่านก็จะถามด้วยความเมตตาสงสารเอ็นดูช่วยเหลือนี่คนนี้นะตอนอยู่เป็นมนุษย์เนี่ยเคยเห็นคนเกิดไหมสัตว์นั้นก็ต้องตอบตามความเป็นจริงเห็นพระเจ้าข้าเห็นแล้วคิดยังไงไม่คิดอะไรเลยบางคนก็ไม่คิดแต่บางคนได้มาทางบุญกุศลก็คิดว่าคนเราเนี่ยมีความเกิดเป็นทุกข์คนเกิดก็ร้องไห้ถ้าไม่ร้องหมอผู้ทำคลอดพยาบาลผู้ทำคลอดก็ร้องไห้คนร้องไห้ก็เป็นความทุกข์ใช่ไหมคนเกิดเป็นความทุกข์อะไรเงี้ยเคยเห็นคนแก่ไหมเคยเห็นคนเจ็บป่วยไหมเคยเห็นนักโทษไหมเคยเห็นคนตายไหมเห็นแล้วคิดยังไงคนที่นึกอะไรไม่ได้ก็นึกบุญก็ไม่ออกใครนึกบุญไม่ออกก็ไปทางบาปแล้วทีเนี้ยพวกกลางๆนึกบุญไม่ออกก็ไปอบายคือไปนรกเลยไปโดนลงโทษยมโลกนรกก็มีบางท่านบางคนพญายมราชเมตตาสงสารเอ็นดูนึกอะไรไม่ออกแต่เคยทำบุญกรวดน้ำอุทิศบุญให้เจ้าพญายมราชท่านอนุโมทนาท่านก็จะเตือนนึกสิยกตัวอย่างว่าเคยไปทำบุญวัดป่าจริยธรรมทำผ้าหม้อน่ะตอนนั้นน่ะยังกรวดน้ำอุทิศบุญมาให้เราเลยจำได้ไหมจำได้แล้วโอ้ไปเกิดสวรรค์เลยไปแวบไปเลยแวบไปสวรรค์เลยจำได้เปล่ากรวดน้ำให้เรานะตอนนั้นน่ะนี่พวกกลางๆเพราะฉะนั้นเราทำบุญเราก็อุทิศบุญให้เจ้าพญายมราชพระแม่ธรณีนะก็อุทิศได้บุญกิริยาวัตถุ10นะญาติโยมเพื่อเลือกเพื่อคาดไว้เพื่อบางทีมันใกล้จะดับจิตไม่รู้ว่าเราไอ้บาปนี้เราไม่ปรารถนาอยู่แล้วแหละแต่บางทีมันจะมาให้พ้นน้อยกรรมนิมิตอารมณ์คตินิมิตเพราะฉะนั้นญาติโยมมาสร้างมาทำเนี่ยมาสร้างอารมณ์ที่ดีมาสร้างกรรมที่ดีมาสร้างทางที่จะไปสุคตินะคตินิมิตคือเครื่องหมายที่จะเป็นทางจะไปเนี่ยอย่างญาติโยมมาค่ำคืนวันเนี้ยก็คงเห็นคตินิมิตทางที่จะไปทางศีลทานภาวนาโอ้ยดีแน่นอนตรงกันข้ามคนที่ไปทำบาปกรรมทำทุจริตผิดบาป
ทางที่จะไปเป็นยังไง ก็เหตุมันไม่ดีแล้ว มันก็ต้องไปไม่ดีแน่ๆถ้าคิดอย่างนี้ได้เราก็เลิกกลับจิตกลับใจกลับกายกลับตัวกลับห้างให้เป็นหัวกลับชั่วให้เป็นดี มันก็ยังพอมีโอกาสได้บ้าง บุคคลที่เพ้อพลาดประมาทไปแล้วมาคิดได้มาในทางบุญทานการกุศลเนี่ยก็ยังมีโอกาสนะยังไม่หมดเวลาเท่าไหร่แต่ถ้าหมดลมหายใจก็หมดเปรียบเหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนที่เขาทิ้งไว้แล้วทีนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วในปรโลกเนี่ยเมื่อตายจากไปแล้วเนี่ยการบวชถือศีลอะไรเนี่ยไม่มีการทำไร่ไถนาเป็นถ้าลือว่าเปตโลกโลกของเปรตเนี่ยจะไปทำอะไรได้มากมานั่งฟังเทศฟังธรรมสงบก็ยากเพราะหิวโหยอยู่ตลอดเวลาบางจำพวกก็กรรมมันทำให้เป็นไปจิกกินเนื้อตัวเองไม่เป็นเทวดาก็เพลิดเพลินสนุกสนานลื่นเริงบางทีก็เทวดาก็ประมาทก็มีในกรรมคุณเพลิดเพลินเนี่ยเขาไม่มาห่วงใยอาหารหยาบๆแบบมนุษย์เลยเพราะเขามีอาหารอันเป็นทิพย์แล้วก็ไม่มีกาบเกิดก็โตเลยไม่ได้ไปนอนในท้องแม่ในครรภ์เลยปิ้งเท่าอายุ16เป็นหนุ่มเป็นสาวเลยลื่นเริงในกรรมคุณเลยเทวดาตายจากเทวดาส่วนมากก็ไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์ก็เยอะตกนรกก็เยอะเขาก็ต้องประมาทได้ทำอกุศลได้นี่เราก็สร้างทางของเราเนี่ยครูบาอาจารย์ก็สร้างบารมีสร้างทางของเราเหมือนกันอาตมาก็สร้างเหมือนกันสร้างไปทำไปอย่างกับอดีตของพระพุทธเจ้าของเราก็จากปุถุชนคนธรรมดานะคนธรรมดาเนี่ยเจ็บถักหักฝืนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไปลงเรือสำเภาจะไปค้าค่ายเรือล้มพาแม่ว่ายน้ำจะขึ้นฝั่งนะใจจะคิดช่วยเหลือสัตว์โลกผู้อื่นเนี่ยแหละเป็นใจของพระโพธิสัตว์ก็เริ่มคิดมาก็เริ่มทำความดีมาบำเพ็ญเนี่ยเรียกว่าบำเพ็ญทำแล้วทำอีกบำเพ็ญบารมีนะบารมี10ทานบารมีศีลบารมีเนคขมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีเริ่มบำเพ็ญจากธรรมดาให้ทานธรรมดาด้วยวัตถุสิ่งของให้ทานด้วยอวัยวะเป็นอุปบารมีให้ทานแม้กระทั่งสละชีวิตเป็นปรมัตถบารมีจึงเรียกว่าเป็นการสั่งสมเพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อยชาติแล้วชาติเล่าเมื่อเราเนี่ยมาชาตินี้เรามาพบมาเจออย่างเงี้ยเราจะดูหมิ่นดูถูกว่ามันน้อยนิดโอ้โหเป็นมหาศาลในการได้สละออกจากบ้านเรือนเรามาญาติโยมเนี่ยมาสมาทานรักษาศีลและยังมีโอกาสสละทรัพย์สละปัจจัยในการฉลองสมโภชองค์กฐินในค่ำคืนวันนี้คือทำให้มีคุณค่าทางจิตใจบุญอยู่ที่ไหนโยมบุญอยู่ที่ต้นกล้วยนั้นหรือเปล่าบุญอยู่ที่คุ้มปัจจัยนั้นหรือเปล่าบุญเกิดตรงไหนล่ะบุญเกิดที่ใจนะใจปลื้มใจแล้วการกระทำที่ทำให้โอฬารขึ้นน่ะการประดิษฐ์ประดอยพิธีกรรมเนี่ยก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุญมันเกิดขึ้นในใจของเราเนี่ยมันทวีมากยิ่งขึ้นนะการทำบุญให้ทานถ้าจิตใจเราไม่ปลื้มไม่เลื่อมใสไม่ปีติไม่ประดิษฐ์ประดอยแบบเนี้ยระดับของบุญก็ต่างกันอีกนะระดับของบุญก็ต่างกันอีกเนี่ยทำแต่ว่าง่ายๆมันก็ทำได้อยู่แต่ว่าการ
ซาบซึ้งการปลื้มการให้ผลให้อานิสงส์ต่างๆเนี่ยก็จะต่างกันไปเพราะฉะนั้นการทำบารมียกตัวอย่างของพระพุทธเจ้าอ่ะจังแบบดังธรรมดานะโอ้ยสาระอวัยวะดวงตาหัวใจแค้นข้ามากเพราะทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ยากจึงได้สิ่งที่คนอื่นได้โดยยากนะพระพุทธเจ้าเป็นหนึ่งเป็นเอกไม่มีสองเพราะท่านทำสิ่งที่คนอื่นทำได้ยากคำว่าเป็นเอกเป็นหนึ่งไม่มีสองหมายถึงว่าเฉพาะเวลาที่พระพุทธเจ้ามาอุบัติตรัสรู้แต่พระพุทธเจ้ามีหลายพระองค์นะอย่างกับโลกของเราที่เราอยู่เนี่ยตั้งแต่โลกเกิดจนโลกจะแตกเนี่ยตอนโลกเศษใหม่ๆเนี่ยด้วยธรรมชาติในอากาศเนี่ยมีดอกบัวพุดขึ้นมา5 ดอกเป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายว่าจะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้5 พระองค์จุดที่ดอกบัวขึ้นมา5 ดอกเนี่ยเรียกว่าปฐพีมณฑลหรือว่าจุดศูนย์กลางของโลกจะเป็นจุดที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จะทรงมาประทับนั่งตรัสรู้ปัจจุบันจุดนี้ก็คือที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์พุทธคยาประเทศอินเดียพระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะต้องมาตรัสรู้ที่นี่เป็นจุดที่รองรับการสั่นสะเทือนเมื่อตอนพระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้จุดอื่นจะรองรับไม่ได้พระพุทธเจ้าบำเพ็ญบารมีมาก็มาตรัสรู้แล้วก็นิพพานไปแต่จะไม่เกิดพร้อมกัน2 พระองค์นะพระพุทธเจ้าเนี่ยมาเป็นหนึ่งไม่มีพระพุทธเจ้ามาเกิดอุบัติพร้อมกัน2 พระองค์เพราะโลกธาตุจะรับไม่ได้เพราะบารมีของพระองค์เนี่ยก็เป็นนานาสาระธรรมความรู้โลกธาตุจะกระจัดกระจายแล้วถ้าเกิดมีพระพุทธเจ้า2 พระองค์เนี่ยญาติโยมก็จะเป็น2 ฝ่ายศรัทธาพระพุทธเจ้าองค์นี้ไม่ศรัทธาพระพุทธเจ้าองค์นั้นไม่เป็นหนึ่งเดียวในโลกใบนี้ของเราพระพุทธเจ้าจะมา5 พระองค์เป็นยุคที่เจริญที่สุดเรียกว่าภัทรกัปของโลกบางกัปตั้งแต่โลกสร้างเสร็จจนโลกแตกสลายเนี่ยมีพระพุทธเจ้ามาแค่พระองค์เดียวบางกัปบางอายุของโลกมีพระพุทธเจ้ามา2 พระองค์บางกัปมา3มาอุบัติตรัสรู้แต่มาทีละพระองค์จะไม่มา2มา3พร้อมกันมาตามลำดับบางกัปมี4ของเรามี5จึงเรียกว่าภัทรกัปเจริญที่สุดภัทระเจริญที่สุดจะไม่มีเกิน5นะกัปที่จะมีพระพุทธเจ้ามา6 พระองค์ไม่มีแล้วปัจจุบันนี้พระพุทธเจ้าตรัสรู้ไปแล้ว4 พระองค์เราท่านทั้งหลายอยู่ในอายุพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ที่4พระสมณโคดมเนี่ยพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะมีพระพุทธเจ้ามาอุบัติตรัสรู้ในโลกใบนี้ถึง5 พระองค์ดีอย่างไรบางคนบางท่านพบพระพุทธเจ้าพระองค์ที่1แต่ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ไม่ถึงพระนิพพานก็หมายใจว่าจะไปพบพระพุทธเจ้าพระองค์ที่2ได้อีกบางท่านพบองค์ที่2ยังไม่ได้บรรลุพ้นทุกข์ไม่ได้จะต้องไปเวียนว่ายตายเกิดก็ยังหมายใจว่าจะได้เกิดทันพระพุทธเจ้าพระองค์ที่3พระองค์ที่3พอมาอุบัติตรัสรู้บางท่านพบแล้วไม่สามารถที่จะพ้นทุกข์ไปได้ยังรู้ว่าจะต้องเวียนว่ายตายเกิดทนเกิดแก่เจ็บตายอีกไม่รู้เท่าไหร่ก็หมายใจตั้งความปรารถนาจะได้พบพระพุทธเจ้าพระองค์ที่4บางท่านพบพระองค์ที่4แล้วไม่พ้นทุกข์ไปได้ดวงตาไม่เห็นธรรมไม่ถึงพระนิพพานก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกก็หมายใจว่าจะได้พบพระพุทธเจ้าพระองค์ที่5
พระสี่อริยเมตไตรที่ยังไม่มาอุบัติตรัสรู้เนี่ยเพราะฉะนั้นบางญาติโยมก็จะชอบฟังเทศน์มหาชาตินะ13 กันเนี่ยเพราะท่านใดท่านสอนไว้ถ้าฟังจบจะได้ไปเกิดในยุคพระสี่อริยเมตไตรจะได้ฟังธรรมของท่านจะได้พ้นทุกข์อย่างเงี้ยก็ยังไม่ใจอย่างนั้นแต่ถ้าหมดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะกระจัดกระจายกันไปทางไหนบุญธรรมกรรมแต่งจะเวียงเราไปไหนก็ไม่รู้ขึ้นสวรรค์หรือลงนรกตราบใดที่เรายังเป็นผู้ชุชนเนี่ยนะยังไม่มีเครื่องประกันแต่ถ้าเป็นอริยชนเป็นพระโสดาบันขึ้นไปหรือว่าดวงตาเห็นธรรมเนี่ยปิดประตูอบายตั้งแต่ได้ดวงตาเห็นธรรมไม่ตกนรกไม่เกิดเป็นเปรตไม่ไปเกิดเป็นอสุรกายไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานปิดจะมุ่งหน้าตรงไปสู่พระนิพพานหรือว่าเข้าสู่กระแสพระนิพพานเนี่ยอันเนี้ยเป็นอริยภูมิหรือว่าโลกุตระภูมิที่เราก็ควรจะฟังควรจะศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจให้ถูกต้องว่าจะเป็นได้ด้วยอย่างไรประพฤติปฏิบัติธรรมก็มีเป้าหมายเพื่อความพ้นทุกข์การจัดงานประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อฉลองสมโภชองค์กฐินทำไมต้องฉลองต้องสมโภชด้วยล่ะทำความยินดีให้เกิดขึ้นไงโอ้โหเราเนี่ยพอจะเกิดมาเป็นมนุษย์ได้เนี่ยไม่ใช่ง่ายพอจะได้มีโอกาสมาทำบุญนี่ก็ไม่ใช่ง่ายบางยุคบางสมัยไม่มีพระไม่มีพระศาสนานาบุญที่ดีไม่เจอหรอกจะไม่ได้เจออย่างนี้นะมีตัวอย่างตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปโปรดพระพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อ่ะคือมารดาคือแม่ของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้แค่7 วันเท่านั้นทำไมท่านต้องสิ้นชีวิตสิ้นชีพสิ้นพระชนสวรรคตล่ะเพราะเป็นปกติของผู้เป็นมารดาของพระโพธิสัตว์ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าไม่ควรที่จะมีท้องอีกอ้าวแล้วท่านไม่เสียใจเลยไม่ได้เสียใจเพราะท่านตั้งความปรารถนามาในอดีตการสมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆท่านทำบุญถวายทานแล้วอธิษฐานว่าขอให้ได้เป็นมารดาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งเนี่ยความที่เป็นแม่ของพระโพธิสัตว์ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าท่านก็ตั้งความปรารถนามาเนี่ยลูกผู้ยิ่งไม่ต้องเสียใจไม่ได้บวชเป็นพระญาติโยมเป็นมารดาพระโพธิสัตว์ได้หรือใครอยากจะเป็นเพศบุรุษก็อธิษฐานได้เวลาสร้างบารมีตั้งความปรารถนาได้พระพุทธเจ้าไปเทศน์โปรดในพรรษาที่7เพราะพระพุทธเจ้าก็ทรงพิจารณาว่าพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆท่านแสดงยมกปาฏิหาริย์แสดงฤทธิ์ต่อนักบวชศาสนาอื่นๆแล้วทำอะไรต่อก็เห็นว่าท่านขึ้นไปโปรดพระพุทธมารดาบนสวรรค์พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยก็ขึ้นไปในโลกมนุษย์เนี่ย3 เดือนแต่บนดาวดึงส์เทวโลกสวรรค์น่ะแป๊บเดียวทีนี้มีอยู่ตอนหนึ่งเทวดาที่มาเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยชื่ออินทกะเทพบุตรนั่งอยู่ไกลพระพุทธเจ้าแสงสว่างมากแล้วเทวดาอีกท่านหนึ่งชื่ออังกุระเทพบุตรนั่งอยู่ก้อยลิบๆเลยแต่ทีแรกนะตอนพระพุทธเจ้าประทับนั่งใหม่ๆนะอังกุระเทพบุตรเทวดาที่ว่านั่งไกลเนี่ยท่านนั่งอยู่ไกลก่อนเทวดานี่เขาเทียบกันด้วยอะไรจึงจะรู้ว่าใครบุญมากบุญน้อยญาติโยมเทียบกันด้วยแสงหรือว่ารัศมีใครมีรัศมีงามกว่ากันคนนั้นมีบุญมากกว่าใครรัศมีน้อยแสงน้อยก็ต้องถอยไปล้นไปเรื่อยเลยแล้วก็เป็นเหตุให้พระพุทธเจ้าได้ถามเทวดาเนี่ยว่าทำบุญอะไรมาจึงไม่ต้องขยับที่หลบ
หนี้ที่นั่งไปไกลตถาคตเลย อินทกะเทพบุตรก็บอกว่าตอนเป็นมนุษย์เนี่ยได้ใส่บาตรทัพพีเดียวเองกับพระอรหันต์แต่ท่านออกจากนิโรธสมาบัติท่านตักบาตรทัพพีเดียวได้ทิพยสมบัติอันโอฬารเลยแล้วอังกุลเทพบุตรโอ้โหทำบุญมากมายแต่มาไม่ได้นาบุญที่ดีเกิดเป็นเศรษฐีในตอนเป็นมนุษย์มีสมบัติเยอะแยะเลยตั้งโรงทานยาวรวม200 กิโลเมตรให้คนใช้หุงห้าอาหารเลี้ยงแจกคนที่มาข้อทานทำอยู่ตั้งหลายปีแต่ได้นาบุญที่ไม่มีสิ้นเป็นนาบุญที่ไม่ดีคนไม่มีสิ้นไม่ได้ถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเลยมาเกิดก็เป็นเทวดาแต่ว่ารัศมีก็เลยน้อยนะให้ทานตั้งเยอะแยะเนี่ยเพราะฉะนั้นเราโอกาสดีญาติโยมได้พบพระพุทธศาสนาได้เกิดเป็นมนุษย์ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ยการอุบัติบังเกิดของพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องยากมากญาติโยมเราท่านทั้งหลายก็ได้มาแล้วจะทำบุญสุนทรทานจะรวมทอดกฐินทานเป็นกาลทานจำกัดไปด้วยเวลาจำกัดไปด้วยผ้าจำกัดไปด้วยภิกษุสงฆ์ที่จะรับเราก็จึงต้องมีการฉลองสมโภชกันทำให้โอฬารขึ้นจะได้มีคุณค่าทางจิตใจบุญก็เกิดในใจของเราแล้วจะได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราท่านทั้งหลายเนี่ยพบความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปวัตถุสิ่งของต่อไปในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าเนี่ยเราก็จะได้พบผลบางอย่างทำมากตั้งใจแรงบางอย่างบุญกุศลอาจจะให้ผลในชาตินี้ได้หรือไม่ก็ชาติหน้าหรือไม่ก็ชาติต่อไปแต่ถึงกระไรก็ดีบุญความดีต่างๆต้องให้ผลดีแน่นอนบางคนน้อยอกน้อยใจสงสัยว่าทำบุญตั้งเยอะทำไมบุญยังไม่มาช่วยสักทีทำไมยังลำบากอยู่อย่างนี้ทำไมจงปวดไข้อกอันนั้นยังไม่ใช่เป็นผลของบุญนะญาติโยมความทุกข์ความเดือดร้อนความลำบากต่างๆมันเป็นวิบากของที่มันไม่ดีมันยังให้ผลอยู่แต่ผลของบุญมันต้องเป็นความดีเป็นความสุขเป็นความเจริญแต่ให้ถึงเวลาก่อนเถอะเราก็สร้างกันไปเรื่อยๆสร้างบารมีกันไปเรื่อยๆนะมีงานบุญก็ให้เป็นบุญที่บริสุทธิ์นะเป็นน้ำก็เป็นน้ำที่สะอาดนะเป็นบุญที่งานบุญที่ปลอดอบายมุขต่างๆอบายมุขนี่แปลว่าอะไรโยมปากทางปากเหวแห่งอบายไงมุขะแปลว่าปากทางอบายก็ที่ไม่สบายไงหรือว่าจะเป็นอบายภูมิก็ได้อบายเมื่อไปสู่ปากทางมาแล้วเลยล่นลงไปในนั้นมันก็เป็นเหวเป็นที่ไม่ดีเป็นทางแห่งความเสื่อมเพราะฉะนั้นญาติโยมมาทำแบบนี้ก็เป็นทางแห่งสบายสุคติทางแห่งความดีไงก็อนุโมทนาสาธุการเลี้ยวดูเวลาแล้วก็พอสมควรแก่เวลานะอันโน้นนิดอันนี้หน่อยปกิณกะ เริ่มจากประวัติใครก็ไม่รู้ประวัติเราเท่าตัวเราใช่ไหมก็ได้รู้จักกันก็นาสาระธรรมะวันนี้หากสิ่งใดผิดพลาดไปก็ขออภัยอย่าไปถือสาอย่าเอาเป็นสาระท้ายที่สุดแห่งการแสดงธรรมบรรยายให้แก่ท่านญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านในค่ำคืนวันนี้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาสาธุการกับครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ที่ได้สร้างสมอบรมบุญญาบารมีและชี้ทางสวรรค์ให้ญาติโยมบอกทางถูกชี้ทางออกบอกทางถูกให้ญาติโยม
บำเพ็ญบุญทานบารมีทานศีลภาวนาก็ดีเป็นทางสู่มรรคผลนิพพานขออนุโมทนาสาธุการเป็นที่ยิ่งขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณงามความดีบุญญาบารมีของครูบาอาจารย์กรรมฐานทุกรูปทุกองค์คุณบุญญาบารมีของครูบาอาจารย์ที่ได้เผยแผ่สั่งสอนพระพุทธศาสนามาตลอดถึงบุญกุศลที่อาตมาภาพได้บำเพ็ญเพียรมาดีแล้วและบุญกุศลที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกฝ่ายทุกท่านได้บำเพ็ญเพียรมาดีแล้วข้อจงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยเป็นวร่มพุทธธรรมปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองให้คณะญาติโยมทั้งหลายทุกฝ่ายทุกท่านเป็นผู้ที่มีความสุขความเจริญส่งยิ่งขึ้นไปเจริญไปด้วยอายุก็ขอให้มีอายุยืนยาวนานวรรณะให้มีผิวพรรณผ่องใสสุขะให้มีความสุขกายสบายใจพละให้มีกำลังกายกำลังใจแข็งแรงจะคิดนึกปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบได้ทำแล้วไซขอให้ความคิดความนึกความปรารถนาทั้งหลายเหล่านั้นจงพันสำเร็จขอให้ทุกท่านเป็นผู้ที่มีศีลดีมีสมาธิดีมีปัญญาดีทุกขณะจิตทุกขณะอารมณ์ดับทุกข์ได้และแก้ปัญหาได้ง่ายๆในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อขอให้ทุกท่านได้ศึกษาธรรมะได้ฟังธรรมได้ปฏิบัติธรรมนำตนในพ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูรณ์กล่าวคือมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกตนนั้นด้วยเถิดสาธุกราบคารวะองค์แสดงธรรมพร้อมแล้วกราบกราบสาธุที่รับฟังจบลงไปแล้วนั้นเป็นการแสดงธรรมธรรมปฏิสันฐานจากท่านพระอาจารย์สรายุทธสิริสาโรผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่นสาธุเรดิโอ FM 101 เมกะเฮิรตซ์ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีวัดพิกุลยายหนูในแสนสดยายสานอาสานอกแม่จวนสิงป้องแม่สุมนทาแตงอ่อนแล้วก็เชิญได้มาถวายกันเทศกันแล้วก็ท่านใดมีความประสงค์ตั้งจิตตั้งใจจะทำบุญร่วมกับท่านพระอาจารย์สรายุทธซึ่งท่านก็เดินทางมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีตั้งแต่มายังไม่ได้หยุดเลยโยมนะไปทำเครื่องให้อาตมาอยู่ในเครื่องห้องส่งนะกุกกักกุกกักกุกกักนะอาจารย์ต้นเป็นว่าไม่มีช่างเทคนิคก็จะยากแต่ว่าท่านอาจารย์ต้นเป็นทั้งพระแล้วก็เป็นทั้งช่างเทคนิคด้วยก็เลยทำให้งานด้านเผยแผ่ของคณะสงฆ์นั้นเป็นไปด้วยความสะดวกนะเป็นไปด้วยความสะดวกเพราะนั้นก็กราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์สรายุทธสิริสาโรมาณโอกาสนี้นะณที่นี้ว่าท่านมีเมตตากับทางวัดป่าจริยธรรมและวัดอื่นๆที่เป็นสถานีวิทยุท่านเอาเครื่องระบบหลายอย่างนะโยมเอามาที่วัดนี้แม้แต่ไฟสำรองที่ใช้ก็อยู่ในศาลาที่เคยกระพริบนะมีปัญหาก็อาจารย์ต้นก็เอามาติดตั้งให้ไปขนบอกให้อาตมาไปขนอาตมาไปที่วัดท่าพญาจักรแล้วไปขนของมาแล้วท่านอาจารย์ต้นยังถวายค่าน้ำมันอาตมาอีกโยมเวลาไปถวายค่าน้ำมันอาจารย์ 5,000 ว่าอย่างนั้นเอาโอ้ยอาจารย์ให้มาเอาของตัวเองมาใช้ที่วัดป่าแล้วยังถวายค่าน้ำมันอีกนะเนี่ยครูบาอาจารย์
วันนี้ก็เอาวิทยุมานะให้อาตมาอีกนะท่านก็เป็นห่วงว่าญาติโยมอยากจะได้วิทยุ แต่ว่าวิทยุเอาไว้วันพรุ่งนี้ถ้าใครอยากได้ค่อยนะค่อยเวลาอาตมาไปที่กุฏิก็นะค่อยไปเอาแต่ว่าต้องช่วยกันนะ เอาใครเอามันนะนะทนมา380 บาทนะถ้าไม่ถอนก็400นะอีหยังล่ะโอ้เดี๋ยวเพิ่นกำลังจะมาเทศอยู่บ่าย3 ไอ้ตี 3อ๋อกลัวจะไม่ไหวแล้วทำไมไม่ฝากอาจารย์ธรรมวลีสาธุอาจารย์มหาลพันธ์มาตอนนี้ครบหรือยังไม่ต้องหรอกยายนภาวัวแพงรู้แล้วอย่าไปให้ทิศยงไว้ทิศยงมารับไว้หน่อย500เนาะถอดไปยังไม่หมดไปนอนไหนเดี๋ยวความดันมันจะขึ้นไปพักบ้างเท่าแล้วเดี๋ยวความดันขึ้น เดี๋ยวมันไม่ไหวนะแก่แล้ว น่าเห็นบ่ก็ให้ค่อยๆไปเดี๋ยวล้มโยมตอนนี้โยมกำลังถวายนะยังไม่จบนะอาตมาก็เลยคุยกับคุณยายนภาวัวแพงซึ่งอายุมากเท่าไหร่แล้วเนี่ย86บ่มันบ่ยายคุณยายเนี่ย86แล้วนะถ้าจำไม่ผิด แต่แฟนคลับตั้งแต่สมัยตั้งสถานีใหม่ๆนั่นนะนิมนต์ท่านอาจารย์ได้ให้พรญาติโยมเป็นภาษาบาลีครับนิมนต์ครับแต่บุญแล้วนะญาติโยมอุทิศบุญนะอุทิศบุญให้ญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายเปรตทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายอสุรกายทั้งหลายเจ้าพญายมราชพระแม่ธรณียะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสักครังห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครในบริบูรณ์ได้ฉันใดเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้นอิจิตังปฏิตังตุมหังขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปเมวะสมิจจตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสาเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงของท่านจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณิโชติระโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความจันใดทั้งปวงจงบำราดไปสัพพโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยอันตรายมีแก่ท่านสุขีทีกายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังธรรม4ประการคืออายุวันนาสุขภละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสทิภวันตุเต
ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด สาธุกราบคารวะองค์แสดงธรรมกราบกราบกราบสาธุนะครับขอบพระคุณท่านพระอาจารย์สลายุทธสิริสาโรนะซึ่งท่านเดินทางมาถึงท่านก็เข้าห้องส่งเลยนี่มันปิดใหม่ไว้หน่อยครับท่านอย่างเมื่อกี้นี้อาตมาไปนิมนต์ท่านมาท่านยังอยู่ในห้องส่งอาตมาอยู่เลยนะหรืออุปกรณ์ระบบไฟในห้องส่งเพราะว่าไฟมันตกบ่อยกับขอบพระคุณนะครับพักผ่อนก่อนก็ได้นะครับ อาจารย์แล้วก็ช่วงเช้ามืดเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีเพราะมีครูบาอาจารย์อีกหลายรูปนะท่านอาจารย์ที่มาจากอุทัยธานีเนี่ยก็มีหลายรูปจะนิมนต์ท่านพระสมุอำนวยจิตตทันโตเจ้าอาวาสวัดอุดมสุขอยู่ที่ตำบลบ้านใหม่คลองเคียนอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีซึ่งเดินทางมากับท่านพระอาจารย์มหาลำพันธ์ปุญญามโนได้ขึ้นแสดงธรรมเป็นรูปต่อไปกับนิมนต์ครับผมแล้วต่อจากนั้นก็จะได้รับฟังพระครูศรีธีราภรณ์ซึ่งเดินทางกำลังเดินทางมาตอนนี้ถึงในวัดป่าจริยธรรมแล้วให้ท่านได้พักสักนิดหนึ่งนะท่านก็ไปแสดงธรรมเพิ่งมาแล้วก็ท่านพระอาจารย์สุพิษเนี่ยเอาไว้ตอนยิ้มรับตะวันแล้วกันนะอาจารย์สุพิษยิ้มรับตะวันนะแล้วก็ช่วงตีสองเดี๋ยวนิมนต์อาจารย์ตอนนี้ไปครึ่งหนึ่งแล้วเนาะนิมนต์ท่านอาจารย์ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับประมาณ1 ชั่วโมงแล้วก็ตีสามก็พบกับท่านพระอาจารย์มหาลำพันธ์ปุญญามโนนะเจ้าคณะอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีเจ้าอาวาสวัดภูจวงตำบลทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีแล้วก็ช่วงเช้าเดี๋ยวรายการอาตมาเดี๋ยวอาตมาจะให้อาจารย์ธรรมวลีได้มาพบกับพวกเรานะยังมีอาจารย์ธรรมวลีสีแช่มอีกเพราะฉะนั้นฟังกันให้ชุ่มใจไปเลยโยมนะ